สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเพื่อนๆกลับเข้าสู่ช่อง Pink Cat Tarot เจอกันกับแก้วอีกแล้วนะคะสำหรับหัวข้อในวันนี้นะคะคือหัวข้อที่เพื่อนๆรีเควสให้ทำอีกครั้งเยอะมากนะคะเนื้อคู่ของเพื่อนๆจะเป็นคนยังไงนะคะเรามาดูกันแบบละเอียดนะคะและใช่แล้วนะคะคลิปนี้ก็จะมีแบบเพิ่มพิเศษ extended ขึ้นมานะคะแบบปกติที่แก้วจะอ่านใน YouTube นี้ก็จะเป็นการมาดูกันนะคะว่าลักษณะภายนอกเนื้อคู่เพื่อนๆเป็นคนยังไงและมาดูกันว่านิสัยเขาเป็นยังไงแล้วมาดูกันอีกว่าจุดเด่นที่เป็นสัญญาณบอกว่าคนคนนี้คือเนื้อคู่ของเพื่อนๆคืออะไรนะคะแต่แบบ extended เพิ่มพิเศษนะคะจะเป็นการมาดูเพิ่มขึ้นว่าเมื่อเพื่อนๆกับเนื้อคู่อยู่ด้วยกันแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะจะมาเช็คทั้งพลังงานของเพื่อนๆพลังงานเนื้อคู่และพลังงานตอนอยู่ด้วยกันเลยแล้วจะมาดูว่าสถานการณ์ที่เพื่อนๆได้เจอกับเนื้อคู่เนี่ยจะเป็นสถานการณ์ยังไงมาดูกันว่าเนื้อคู่ชอบอะไรในตัวเพื่อนๆมาดูกันอีกว่าเนื้อคู่จะดึงดูดอะไรเข้ามาในชีวิตของเพื่อนๆจะกลายเป็นคนแบบไหนตอนอยู่กับเนื้อคู่และสุดท้ายเทวดามีอะไรอยากจะแนะนำเพื่อนๆบ้างอันนี้จะเป็นหัวข้อเพิ่มเติมในแบบ extended นะคะหากเพื่อนๆสนใจดูแบบ extended ก็สามารถ Line ID มาได้นะคะใน @Kingdom of Pink Cat สามารถแจ้งมาได้เลยนะคะว่าอยากดูคลิปหัวข้อนี้ไพ่กองนี้หลังชำระค่าวิดีโอไพ่กองนั้นๆแล้วแก้วจะส่งลิงก์ให้ดูนะคะและถ้าหากเพื่อนๆสนใจดูดวงส่วนตัวกับแก้วนะคะไม่ว่าจะเป็นแบบพิมพ์คำถามมาและให้แก้วพิมพ์คำตอบส่งกลับไปให้แบบความละเอียดปกติหรือเป็นแบบความละเอียดเพิ่มมากขึ้นนะคะเพราะว่าเป็นการใช้ไพ่จำนวนเพิ่มมากขึ้นแพ็กเกจนี้หากเพื่อนๆถามครบ3คำถามนะคะจะเป็นราคาพิเศษให้และมีกำไรหินมงคลให้1เส้นสามารถเลือกได้นะคะส่วนแพ็กเกจที่3นะคะจะเป็นแบบความละเอียดสูงสุดเลยก็คือเป็นแบบวิดีโอนะคะรูปแบบจะเป็นเหมือนกันใน YouTube นี้เลยนะคะคือใช้ทั้ง Tarot Oracle และลูกเต๋าหรือหากต้องการติดต่องานอื่นๆนะคะสามารถติดต่อมาได้ผ่านทาง Line ID @Kingdom of Pink Cat จะมีแอดไซน์ข้างหน้าด้วยนะคะและก็จะมี Line ID อันนี้แค่อันเดียวค่ะหากสะดวกส่งทางอีเมลก็จะเป็น samantha.jillauthor@gmail.com นะคะขอบคุณเพื่อนๆมากค่ะที่สนับสนุนกันมาโดยตลอดก่อนที่จะเข้าสู่การพิจารณาเรามาดูมินิ reading กันดีกว่าว่าไพ่มีอะไรอยากจะบอกเพื่อนๆที่ผ่านเข้ามาดูคลิปในวันนี้บ้างเพื่อนๆได้ Two of Swords The High Priestess แล้วก็ได้ King of Swords ออกมานะคะเริ่มแรกนะคะดูแล้วเพื่อนๆที่ผ่านเข้ามาดูคลิปในวันนี้กำลังมุ่งมั่นอยากจะเป็น King of Swords อยู่หรือเปล่าคือกำลังมุ่งมั่นอยากจะทำโปรเจกต์อะไรบางอย่างที่เหมือนเราต้องเป็นเฮดด้วยตัวเองเราต้องเริ่มต้องเป็นผู้นำด้วยตัวเองอาจจะมีทีมแล้วเราต้องเป็นหัวหน้าก็ได้นะคะแต่ถ้าไม่ใช่ก็คือตามนั้นนะคะเราต้องแบบลุยและเริ่มด้วยตัวเองเลยแต่ว่ามันมีพลังงาน Two of Swords ออกมาเพื่อนๆอาจจะมีช่วงเวลาลังเลนะคะก่อนหน้านี้ลังเลว่าแบบจะทำโปรเจกต์ที่เป็นเฮดตรงนี้ดีไหมมีความกังวลว่าเราจะบริหารจัดการออกคำสั่งดูภาพรวมได้ดีไหมเหมือนมีความรู้สึกว่าเราไหวไหมนี่คือคีย์เวิร์ดนะคะดูแล้วนะคะช่วงนี้คือช่วงที่ไพ่แนะนำว่าให้มั่นใจและตัดสินใจให้เด็ดขาดนะคะว่าจะทำหรือไม่ทำ Two of Swords นะคะเป็นพลังงานของการที่ถ้าลังเลไปนานๆมันจะเสียเรื่องนะคะไพ่เลยแนะนำว่า Two of Swords นะคะให้ตัดสินใจในช่วงเวลานี้แหละว่าจะไปต่อเป็นกษัตริย์ถือดาบหรือจะไม่ทำอย่าปล่อยให้ตัวเองคาราคาซังนานไปกว่านี้นะคะเลข2ดูออกมาเยอะนะคะจาก Two of Swords แล้วก็ The High Priestess เป็นไปได้ว่าไพ่แนะนำว่าให้ตัดสินใจภายในแบบวันที่2เช่นก่อนวันที่2เดือนหน้าอย่างเงี้ยหรือก่อนวันที่22ภายใน2วัน2สัปดาห์เนี่ยดูแล้ว2มันมีคีย์เวิร์ดสำคัญนะคะดูแล้วให้พิจารณารายละเอียดให้ดีแล้วตัดสินใจนะคะมีพลังงานของ High Priestess ออกมาไพ่แนะนำด้วยว่าให้เชื่อในสัญชาตญาณตัวเองนะคะไม่ว่าเพื่อนๆจะตัดสินใจเป็น King of Swords หรือไม่ก็ตามเชื่อสัญชาตญาณตัวเองตัดสินใจบนพื้นฐานว่าเราฟังตัวเองไม่ใช่ว่าตัดสินใจบนพื้นฐานของคำสั่งคนอื่นหรือคำพูดคำวิจารณ์ความเห็นของคนอื่นนะคะโฟกัสที่ตัวเองเป็นหลักแล้วเพื่อนๆจะได้คำตอบนะคะได้พลังงาน High Priestess ออกมาไพ่แนะนำว่าให้ตัดสินใจเงียบๆนะคะไม่ต้องแบบปรึกษาคนนอกไม่ต้องแบบกระโตกกระตากในโซเชียลมีเดียนะคะ คือให้อยู่เงียบๆคิดเงียบๆคนเดียวแล้วตัดสินใจจะดีกว่ามันเหมือนกับถ้าเราปล่อยให้คนนอกไปเอาโซเชียลมีเดียเข้ามายุ่งเราจะตัดสินใจยากกว่าเดิมนะคะนี่คือคีย์เวิร์ดและถ้าหากกรณีเพื่อนๆตัดสินใจจะเดินหน้าเป็นกษัตริย์ถือดาบดูแล้วไพ่แนะนำว่าให้เป็น High Priestess ในแง่ที่เงียบๆทำโปรเจกต์อะไรเป็นเฮดอะไรเป็นไปแบบเงียบๆนะคะไม่ต้องแบบบอกให้โลกรู้อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันจะกลายเป็นเสียเรื่องนะคะทำเงียบๆมีโอกาสสำเร็จสูงกว่านี่คือคีย์เวิร์ดนะคะตู้มีมาให้เลือกด้วยกันทั้งหมด3กล่องนะคะน่ารักนะคะเซรามิกที่เอามาให้เลือกวันนี้นะคะมีคาปูชิโน่ขนมปังปิ้งแล้วก็เค้กนะคะ3อันเนี้ยนอกเรื่องนะคะเป็นตัวตนแก้วเลย คือแก้วชอบกาแฟแก้วชอบขนมปังแล้วแก้วชอบเค้กเบเกอรี่มากต่อให้กินแล้วน้ำหนักจะขึ้นหรือสิวขึ้นแก้วก็ตัดออกไปจากชีวิตไม่ได้นะคะ
และแก้วขอบคุณโลกยุคใหม่ยุคศิวิไลมากที่ มีแบบขนมปังเบเกอรี่กาแฟทางเลือกให้แบบสิวไม่ขึ้นนะคะเช่นแบบนมโอ๊ตอะไรอย่างเงี้ยอัลมอนด์ขนมปังที่แบบไม่มีเนยขาวไม่มีตัวกระตุ้นให้สิวเราขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแกแบบแกมีความสุขเนาะเข้าเรื่องนะคะวันนี้ก็เข้าธีมนะคะเรามาเรื่องความรักแล้วก็เสิร์ฟของหวานให้เพื่อนๆเลือกเพื่อนๆสามารถทำสมาธิได้เลยนะคะแล้วดูว่าไพ่หรือว่ากาแฟขนมปังเค้กอันไหนดึงดูดเพื่อนๆมากที่สุดนะคะสามารถดูเวลาข้างล่างแล้วก็เลื่อนไปดูคำทำนายของไพ่กองนั้นๆได้เลยนะคะและใช่แล้วนะคะใช่อะไรแก้วมีเพลงมาให้เพื่อนๆเลือกเนาะเนื่องจากเลนี่วงที่แก้วชอบนะคะเขาปล่อยเพลงใหม่เนาะแก้วก็จะเอาเพลงเลนี่มาให้เลือกนะคะเพลงใหม่นะคะ No You Naked เต้นแบบไม่หยุดไม่หย่อนนะคะแก้วรู้สึกว่าพอนักร้องนำคือยิ่งอยู่เขายิ่งเต้นเนาะ แก้วก็เลยแบบดีเอาอะไรที่แบบมีจังหวะเต้นมาให้เพื่อนๆเลือกให้เพื่อนๆสดใสดีกว่าเพราะฉะนั้นกลุ่มหนึ่งนะคะแก้วขอนำเสนอเพลงให้เพื่อนๆเลือกเพลงใหม่เนี่ยแหละ No You Naked นะคะ Cause I'm the one that gets to know you naked I hope it's okay for me to say it ขอโทษวงเลนี่นะคะที่เอาเพลงใหม่มาทำให้เสื่อมเสียแต่เดี๋ยวแก้วแปะลิงก์เอาไว้ให้นะคะส่วนเพื่อนๆกลุ่มที่2นะคะเป็นเพลงที่เต้นเหมือนกันนะคะแต่เป็นเพลงอัลบั้มเก่านะคะ Dancing in the kitchen เดี๋ยวแปะลิงก์เอาไว้ให้นะคะเต้นทั้งเพลงนะคะเพลงนี้ Dancing in the kitchen ส่วนกลุ่ม3นะคะกลุ่ม K แก้วขอนำเสนอเพลงเลนี่ที่เก่าไปกว่านั้นนะคะเพลง Super Far นะคะ Waking up to nothing when you super far from home and I watch you fall asleep at night and I lay that on my own ไล่จากใหม่ไปเก่านะคะแกจะแปะลิงก์ทั้ง3เพลงเอาไว้ให้ข้างล่างเพื่อนๆลองไปฟังแล้วดูได้นะคะว่าเฮ้ยเพลงไหนดูดึงดูดเรามากที่สุดไพ่กองนั้นก็อาจจะมีข้อความอยากบอกเพื่อนๆเพิ่มเติมก็ได้นะคะแต่ถ้าจนถึงตอนนี้เพื่อนๆรู้สึกรำคาญนะคะอยากจะเลือกจากหน้าไพ่และเซรามิกมากกว่าเดี๋ยวแกจะซูมให้ดูค่ะ หากเพื่อนๆเลือกไพ่กลุ่มที่1นี่คือคำทำนายของเพื่อนๆค่ะและหากเพื่อนๆสนใจดูแบบ extended เพื่อมาดูหัวข้อเพิ่มเติมนะคะว่าเมื่อเพื่อนๆกับเนื้อคู่อยู่ด้วยกันแล้วจะเป็นยังไงสถานการณ์ที่เพื่อนๆกับเนื้อคู่มาเจอกันจะเป็นยังไงเนื้อคู่ชอบอะไรในตัวเพื่อนๆเนื้อคู่จะดึงดูดอะไรเข้ามาในชีวิตเพื่อนๆบ้างเพื่อนๆจะเป็นยังไงต่อไปในอนาคตเมื่ออยู่กับเนื้อคู่และเทวดามีอะไรอยากจะแนะนำเพื่อนๆบ้างสามารถแอดไลน์ ID มาแจ้งได้นะคะว่าอยากดูไพ่หัวข้อนี้ไพ่กองนี้หลังชำระค่าวิดีโอแล้วก็จะส่งลิงก์ให้ดูนะคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปดูกันเลยเพื่อนๆได้ Armadillo Elephant แล้วก็ได้ Groundhog นะคะ3ใบนี้นะคะคือพลังงาน ติ่งดังนะคะดูแล้วไพ่คอนเฟิร์มนะคะว่าเนื้อคู่เพื่อนๆรูปลักษณ์ภายนอกเหมือน3ใบนี้แหละตันมาดูกันเลยนะคะเริ่มแรกนะคะ Armadillo แล้วก็ Elephant เนี่ยแกรู้สึกสะดุดตากับ accessory เครื่องประดับการแต่งตัวองค์ทรงเครื่องนะคะเพราะฉะนั้นเป็นไปได้ว่าภายนอกเนื้อคู่ของเพื่อนๆอาจจะเป็นคนที่ชอบแบบพวกจิวเวลรี่เครื่องประดับนะคะชอบแบบใส่ตุ้มหูเจาะหูเจาะจมูกกำไลสร้อยเนี่ยคือเหมือนจะเป็นคนวิบวับเรื่องเครื่องประดับนะคะจะไม่ได้เป็นสายมินิมอลเท่าไหร่ด้วยคือชัดมองไปปุ๊บคือรู้สึกว่าเครื่องประดับเขาเยอะเราจะรู้สึกอย่างนี้นะคะจะไม่ได้มีการแบบใส่ตุ้มหูเล็กๆซ่อนเอาไว้ที่แบบติ่งหูแล้วก็เอาผมปิดไม่นะคะเหมือนกับเขาจะชัดเจนว่าเขาเจาะแบบตุ้มหูเยอะอะไรอย่างนี้เครื่องประดับเยอะนะคะใส่ตุ้มหูอย่างเดียวไม่ได้ต้องสร้อยด้วยแหวนด้วยแหวนใส่วงเดียวไหมไม่คนเรามี5นิ้วในมือข้างหนึ่งบรรเลงไป5นิ้วเลยอะไรอย่างเงี้ยมันจะเด่นนะคะมีพลังงานของ Armadillo Spirit นะคะดูแล้วเป็นไปได้ว่าคนนี้เนี่ยมีบุคลิกภายนอกที่แข็งแกร่งขอทักคำนี้ก่อนนะคะภายนอกเขาดูเป็นคนแข็งแกร่งเป็นคนเหมือนกับไม่แบบนุ่มนวลไม่มาร์ชเมลโล่นะคะ คือเหมือนเราจะรู้สึกว่าไม่ค่อยกล้าเข้าใกล้เขาเท่าไหร่นะคะเพราะเขารู้สึกเป็นคนเหมือนกับขีดเส้นกั้นตั้งกำแพงใส่ผู้คนรอบตัวอยู่เสมอเป็นคนที่ใครล้ำเส้นด้วยไม่ได้นะคะล้ำเส้นแล้วเขาเหมือนเอาเรื่องว่าแบบเฮ้ยมันไม่แฟร์กับเขางี้ได้ไงมาล้ำเส้นเขาได้ไงพลังงานออร่าเขาเลยดูแข็งๆนะคะเพื่อนๆเลยอาจจะรู้สึกกลัวเขานิดนึงแล้วArmadilloแวบนึงแกรู้สึกว่ามันมีพลังงานของแบบความรอ ความดิบ
เจ้าตัวอาจจะมีบุคลิกภายนอกดูดิบๆนิดนึงนะคะเช่นเหมือนกับให้นึกภาพนะคะจะไม่ได้แบบแต่งตัวเนี้ยบไม่มีรูขุมขนเหมือนหลุดออกมาจากการ์ตูนแบบปิ้ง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 ตลอดเวลาจะไม่ใช่ออร่านี้นะคะคนเนี้ยเขาจะติดดิบๆติดธรรมชาติติดเหมือนจริงนิดนึงจะเหมือนกับเสื้อยืดเกงยีนขาดอย่างเงี้ยมอเตอร์ไซค์นะคะมีการโต้ลมอะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้นผิวก็อาจจะแบบมีค้ำแดดบ้างมันจะของจริงนะคะเหมือนเจอแดดเจอฝนเจอชีวิตมาเขาจะมีความดิบอยู่ในตัวนะคะแล้วบวกกับเป็นคนคาแรคเตอร์ดูแข็งแกร่งไม่ให้ใครล้ำเส้นอีกเนี่ยผนึกกำลังกันเขาเลยดูแบบไม่มีใครกล้าไปหือไปอืมกับเขาเยอะนะคะแวบแรกเพื่อนๆอาจจะคิดด้วยว่าไม่กล้าเข้าใกล้คนนี้เท่าไหร่นะคะมีพลังงานของ3ออกมาตรงนี้นะคะดูแล้วคนนี้ภายนอกดูแล้วเขาชัดเจนด้วยนะคะว่าเขาเป็นคนที่มีไอเดียจินตนาการความคิดสร้างสรรค์โดดเด่นคือเห็นปุ๊บเรารู้เลยเขาเหมือนเป็นคนที่มีนิสัยชอบเรียนรู้เปิดกว้างใช้ไอเดียตัวเองให้เติบโตต่อยอดไปเรื่อยๆนะคะเช่นเดินทางไปที่นั่นเรียนรู้วัฒนธรรมที่นี่ไอเดียแบบอยากต่อยอดทำสิ่งนี้อยากเรียนรู้ให้ตัวเองเป็นหลายๆทักษะมากขึ้นก็เลยจะเซอร์ไพรส์นิดนึงคนนี้เหมือนมีความสามารถเยอะนะคะขับรถได้หลายแบบทำงานศิลปะได้หลายแบบพูดได้หลายภาษารู้จักคนเยอะหลายถิ่นหลายวัฒนธรรมเนี่ยดูแล้วมีพลังงานของการที่เขาเปิดโลกกว้างเยอะนะคะนี่คืออีก1คีย์เวิร์ดมีพลังงานของตาเด่นออกมานะคะจากอามาดิโลตาจะเป็นคนตานิ่งๆตาสีเข้มนะคะแล้วดูแล้วเป็นคนที่ชอบมองเงียบๆนิสัยเขานะคะเหมือนกับแอบมองแล้วเงียบๆแอบสังเกตสถานการณ์โดยรวมเงียบๆคาแรคเตอร์แบบนี้นะคะได้พลังงานของ Elephant Spirit ออกมา Learn from the past ดูแล้วนะคะภายนอกเขามีความเป็นผู้ใหญ่สูงมากจากช้างนะคะดูแล้วใครหลายคนแอบเคารพแอบนับถือเขาเยอะมี25ออกมา25นะคะบวกกันได้7เป็นตัวเลขของการตื่นรู้นะคะตื่นรู้ทางสัจธรรมชีวิตตัวตนที่แท้จริงของตัวเองเจ้าตัวดูแล้วไปเปิดโลกกว้างอะไรบางอย่างมานะคะแล้วก็ไปตื่นรู้สัจธรรมเข้าเพราะฉะนั้นบุคลิกภายนอกเขาจะมีออร่าของคนที่ตื่นรู้เชิงสัจธรรมชีวิตด้วยจะเป็นคนที่เหมือนภายนอกดูแล้วไม่ดราม่าไม่ท็อกซิกกับอะไรที่ไร้สาระเป็นคนที่มีบุคลิกดูเอาจริงเอาจังนะคะแล้วอาจจะเป็นคนที่ขึ้นชื่อเรื่องความรู้ด้วยอาจจะเป็นความรู้ที่จบจากสถาบันนี้เรียนต่ออันนี้ได้ใบรับรองอันนี้หรือเป็นการเรียนรู้เชิงชีวิตประสบการณ์ชีวิตก็ได้เจ้าตัวความรู้เยอะนะคะจากอามาดิโลและเอเลเฟนเนี่ยผนึกกำลังกันดูแล้วเขาผ่านประสบการณ์ชีวิตล้มลุกคลุกคลานมาเยอะนะคะก็มีการเติบโตเชิงแบบจิตวิญญาณเยอะคนนี้เพื่อนๆอาจจะเซอร์ไพรส์ว่าเขาเป็นผู้ใหญ่กว่าวัยนะคะได้พลังงานของ Groundhog Spirit ออกมา Time to Let Go นะคะน่าสนใจนะคะดูแล้วนะคะภายนอกเขาดูผู้ใหญ่ดูดิบดูแข็งยังไงเนี่ยเดี๋ยวรู้จักกันไปสักพักจากคนพบว่าเขามีความอ่อนโยนมีความน่ารักนุ่มนิ่มมากกว่าที่คิดเห็นแข็งๆอย่างนี้แต่ข้างในมีความเป็นนุ่มนวลมัชเมลโล่อยู่นะคะตามภาพเลยนะคะมีความนุ่มนิ่มน่ากอดอยู่ในตัวเขาบอกแล้วอยู่กับคนนี้เพื่อนๆจะเซอร์ไพรส์นะคะ Time to Let Go นะคะดูแล้วเจ้าตัวมีบุคลิกที่ดูดิบๆเป็นผู้ใหญ่จริงจังอย่างที่บอกก็จริงแต่จะเป็นคนปล่อยวางอะไรง่ายเพราะฉะนั้นบุคลิกภายนอกเขาจะไม่ได้เป็นคนเคร่งเครียดเก็บกดจะไม่ได้มีออร่าตรงนั้นนะคะจะมีเหมือนกับจริงจังแต่เรียนรู้ที่จะปล่อยวางอะไรได้ง่ายไม่ยึดติดอะไรง่ายๆเนี่ยเพราะอย่างที่บอกเขาไปตื่นรู้เชิงชีวิตมาด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเพื่อนๆอาจจะประทับใจเขาในเรื่องนี้ก็ได้เหมือนดูแบบคนนี้เขาไม่ดราม่าเนาะเขาปล่อยวางอะไรง่ายแต่เป็นคนจริงจังเป็นคนแข็งแกร่งจะเป็นคาแรคเตอร์นี้เนาะได้สกอร์ปิโอได้ไฟร์แล้วก็ได้วีนัสออกมานะคะลัคนาพิจิกลัคนาธาตุไฟนะคะเมษสิงห์ธนูหรือพฤษภตุลนะคะอาจจะมีนัยสำคัญอะไรบางอย่างก็ได้นะคะ3ใบนี้แกพูดก่อนเลยนะคะว่านิสัยเนื้อคู่ของเพื่อนๆเนี่ยเป็นคนที่รักแรงแมงกะพรุนไฟแรงไฟลุกพรึบสกอร์ปิโอนะคะเป็นคนที่ขึ้นชื่อมากเรื่องไฟแรงในเรื่องของความรัก intense นะคะเป็นคนแสดงความรักแบบรุนแรงเข้มข้นโลกส่วนตัวสูงนะคะเพราะฉะนั้นต่อหน้าคนอื่นเขาอาจจะไม่ได้แบบไฟแรงอะไรเท่าไหร่แต่นะคะแต่พออยู่กับเพื่อนๆ2คนกลางค่ำกลางคืน2 ต่อ 2อะไรอย่างเงี้ยแมงกะพรุนไฟมากแล้วจะเหมือนกับรุนแรงด้วยความแบบแสดงออกทางความรักเขาจะไม่ได้มีความรักแบบผิวเผินนี่คือคีย์เวิร์ดนะคะเนื้อคู่ของเพื่อนๆคือเขาจะชัดเจนมากว่าเขารักเพื่อนๆไปถึงขั้วจิตวิญญาณมันจะลึกซึ้งอย่างนั้นจะไม่ได้มีการแบบลองคบกันเล่นๆไหมไม่ใช่ก็โบกมือบายบายไม่นะคะคือเขาอาจจะสังเกตเพื่อนๆแล้วพอเขาหมายมั่นปั้นมือว่าเพื่อนๆเนี่ยแหละเนื้อคู่เขาจะคบกับเพื่อนๆความหมายของเขาคือเขาจะคบไปตลอดกาลละนานและต
ลอดกาลนานที่ว่าไฟจะแบบลุกพรึบแมงกะพรุนไฟจะอยู่ตลอดกาลเหมือนกันนะคะ จะเข้มข้นรุนแรงไปตลอดทางไม่มีเบื่อนะคะสกอร์ปิโอนะคะขึ้นชื่อในเรื่องของความซื่อสัตย์อีกด้วยเพราะฉะนั้นเป็นไปได้ว่าเนื้อคู่เพื่อนๆจะมีนิสัยความซื่อสัตย์สูงรักจริงหวังแต่งรักเดียวใจเดียวแล้วอาจจะขี้หึงขี้หวงไปด้วยนะคะเหมือนกับรู้สึกไม่อยากให้เธอไปมองคนอื่นไม่อยากให้คนอื่นมามองเธออะไรเงี้ยมันจะมีมุมนี้เข้ามานะคะ ด้วยพลังงานของไฟเนี่ยเห็นไหมมันเป็นการคอนเฟิร์มบอกว่านิสัยเนื้อคู่ของเพื่อนๆคือแสดงออกทางความรักแบบแมงกะพรุนไฟมากไม่มีเบื่อนะคะคนนี้ไม่มีเบื่อและต้องพูดนะคะเขามีพลังงานของความดิบความรออยู่อย่างที่บอกไปตอนแรกเพราะฉะนั้นการแสดงออกทางความรักของเขานะคะอาจจะมีความดิบๆเข้ามาด้วยช่องเราสีชมพูแกจะพูดแค่นี้นะคะมาต่อที่วีนัสนะคะเนี่ยวีนัสเป็นพลังงานความรักอย่างเงี้ยดูแล้วนะคะเต็มไปด้วยความรักความโรแมนติกเนื้อคู่ของเพื่อนๆนะคะภายนอกดูนิ่งดูแข็งยังไงบอกแล้วพอรู้จักจริงๆเซอร์ไพรส์นอกจากจะมีมุมนุ่มนิ่มเป็นมาร์ชเมลโล่แล้วเขาแสดงออกทางความรักได้แบบโรแมนติกและลึกซึ้งเข้มข้นรุนแรงและสวยงามไปถึงขั้วจิตวิญญาณใช้คำว่าสวยงามด้วยนะคะเพราะมีวีนัสหมายความว่าเขามีศาสตร์และศิลป์การแสดงออกทางความรักของเขาแบบชั้นเชิงดีนะคะเพื่อนๆเลยอาจจะมีเขินมีรู้สึกโอยหัวใจหวั่นไหวผีเสื้อบินในท้องอะไรอย่างเงี้ยมีอะไรที่แบบรู้สึกไม่เบื่อกับคนนี้ตลอดเวลานะคะนี่เป็นไงล่ะเนื้อคู่เพื่อนๆไม่ธรรมดานะคะได้พลังงานของสกอร์ปิโอออกมานะคะดูแล้วเป็นการคอนเฟิร์มอีกด้วยนะคะว่าเนื้อคู่ของเพื่อนๆเคยไปผ่านประสบการณ์ล้มลุกคลุกคลานอะไรมาก่อนเมื่อในอดีตนะคะสกอร์ปิโอเป็นพลังงานของการเปลี่ยนแปลงแปลงกายแปลงร่าง transformation ต้องไปเจออะไรที่ดำมืดเจ็บปวดและยากที่สุดมาก่อนที่จะเรียนรู้เยียวยาบาดแผลนั้นให้ตัวเองแข็งแกร่งมากขึ้นรีเบิร์ธเกิดใหม่เหมือนนกฟีนิกซ์กลายเป็นคนใหม่ที่ดีกว่าเดิมมีชีวิตใหม่ที่ดีกว่าเดิมตื่นรู้เชิงชีวิตเนี่ยเนื้อคู่เพื่อนๆจะมีนิสัยตื่นรู้ในเชิงนี้นะคะแล้วได้สกอร์ปิโอออกมาเป็นไปได้ว่าเจ้าตัวเป็นคนที่โลกส่วนตัวสูงชอบเก็บความลับไว้กับตัวไม่ชอบให้ใครมายุ่งเรื่องตัวเองมันเลยมีอามาดิโลออกมานะคะคือใครล้ำเส้นมายุ่งกับเขาเยอะๆนี่คือเขาจะพ่นไฟใส่นะคะเขาไม่ชอบให้ใครมายุ่งกับเขาเยอะๆใครมายุ่งกับเขาได้นี่คือหมายความว่าต้องเป็นคนที่เขาไว้วางใจเชื่อใจและรักหมดใจแล้วถึงให้เข้ามาเพราะฉะนั้นกลุ่มหนึ่งนะคะเพื่อนๆอาจจะต้องมีช่วงใช้เวลานานนิดนึงกว่าเนื้อคู่เปิดใจรับเพื่อนๆเข้ามาในชีวิตแต่ตามนั้นนะคะพอรับเข้ามาแล้วไฟลุกพรึบนะคะได้สกอร์ปิโอออกมาเป็นไปได้ว่าเจ้าตัวอาจจะมีมุมชอบอะไรโทนเข้มๆก็ได้นะคะเสื้อหนังเสื้อโทนดำแนวแบบเจาะสักอะไรอย่างเงี้ยโทนเข้มอาจจะมีมุมนี้นะคะได้ไฟออกมานะคะธาตุไฟตารางเกิดเขาอาจจะมีธาตุไฟโผล่เข้ามาเยอะนะคะเจ้าตัวเป็นคนมีไอเดียจินตนาการโลดแล่นมีความกล้ามีไฟแพชชั่นแรงมั่นใจในตัวเองสูงเป็นคนที่ไม่เคยหลีแสงตัวเองเพื่อใครมีเป้าหมายอยากทำอะไรแล้วจะพิชิตจนกว่าจะชนะจะมีไฟไปตลอดทางเพื่อนๆจะไม่เคยเห็นเนื้อคู่แบบเบิร์นเอาท์ไฟมอดซึมเศร้านานเท่าไหร่นะคะเดี๋ยวสักพักก็ไฟลุกพรึบกลับไปลุยงานต่อเป็นคนไอเดียโลดแล่นตลอดเวลาเป็นคนที่ไม่ยอมคนด้วยนะคะเหมือนกับใครมาไร้สาระอะไรกับเขามากๆคนนี้จะกล้าหาญกล้าสู้กล้าปกป้องคนรักของตัวเองนะคะดูแล้วเป็นคนที่กล้าแสดงออกอีกด้วยนะคะโลกส่วนตัวสูงยังไงก็ตามแต่จะเป็นคนกล้าแสดงออกเหมือนเวลาต้องเข้าสังคมขึ้นเวทีอยู่หน้ากล้องหน้าสื่ออะไรจะทำได้ดีมากแต่พอจบหน้าที่ตรงนั้นคือหายตัวไปเลยนะคะได้พลังงานของวีนัสออกมานะคะต้องทักนะคะเนื้อคู่เพื่อนๆรูปโฉมงามเป็นคนรูปโฉมงามแล้วเผลอๆแบบเป็นคนผิวพรรณดีคือเขามีความดิบอะไรในตัวก็ตามแต่เราจะรู้สึกว่าเฮ้ยเขาก็ผิวดีนะเหมือนมีอะไรบางอย่างในการประทินโฉมเขาอะที่แบบเวิร์กมากผิวดีนะคะเป็นคนที่เหมือนกับจะไปแบบดิบๆเถื่อนๆอะไรก็ตามแต่ว่ามีกลิ่นหอมแสดงว่าเป็นคนแบบ DNA ดีอะ DNA ความงามดีนะคะเพราะฉะนั้นเพื่อนๆจะรู้สึกว่ารูปโฉมเขางามเพราะฉะนั้นผนึกกำลังจากที่อ่านมาทั้งหมดแล้วเป็นไปได้ว่าคนนี้เนื้อหอมแต่คนไม่กล้าเข้าใกล้อะเหมือนจะชอบคนนี้สนใจคนนี้ละสายตาจากคนนี้ไม่ได้แต่ไม่มีใครกล้าเข้าไปจีบเขามันจะไปอินเนอร์นี้นะคะอาจจะเป็นคนที่แบบมีรูปโฉมงามสวยหล่อแต่มีโทนดุเพราะมีสกอร์ปิโอตาเด่นขอทักนะคะตาเด่นตาจะดุตาจะคมอะไรแบบเนี้ยดูแล้วเป็นคนมีเซนส์แฟชั่นดีด้วยนะคะอาจจะเป็นคนที่แบบแต่งองค์ทรงเครื่องเป็นโดดเด่นในกลุ่มสังคมนะคะได้กวนอินบาบายากาแล้วก็ได้อพอลโลนะคะขอมาที่อพอลโลก่อนนะคะพุชพองนะคะเป็นการคอนเฟิร์มว่าเนื้อคู่ของเพื่อนๆเป็นคนเด่นในกลุ่มผู้คนมากเผลอๆมีชื่อเสียงนะคะ
เป็นคนแบบออร่าปิ๊งแวบมากนะคะเป็นคนที่ผิวดี DNA ดีอะนะคะคือหน้าอะไรคือเหมือนแบบพระเจ้าประทานมาให้แบบเป็นคนแบบเนี้ยเป็นคนสวยหล่อนะคะเป็นคนที่อาจจะเก่งในเรื่องของการสื่อสารด้วยนะคะพอได้อพอลโลออกมาสื่อสารเป็นได้ทั้งพูดเขียนวาดการใช้เสียงเรื่องของโลกออนไลน์โซเชียลมีเดียก็ได้นะคะคือเจ้าตัวดูแล้วเก่งในเรื่องทางนี้มากแล้วเป็นไปได้ว่าเจ้าตัวเป็นคนที่คิดเร็วทำเร็วนะคะก่อนหน้านี้มีธาตุไฟเยอะแล้วมาได้อพอลโลเป็นคนเหมือนถ้ามีเป้าหมายแล้วต้องพุ่งชนจะคิดเร็วทำเร็วลุยเลยกล้าไปเลยอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นคนที่เหมือนไม่ค่อยลังเลอะไรนานเท่าไหร่นะคะลังเลอะไรก็จะทำตัวเหมือนสกอร์ปิโออะนะคะคิดเงียบๆคนเดียวแต่คิดเงียบๆแป๊บนึงก็ได้ละได้คำตอบแล้วก็ลุยเลยนะคะไม่รับคำสั่งจากใครแล้วไม่ให้ใครมาขัดตัวเองเหมือนกับคิดเองทำเองเยอะสำหรับบางคนเนื้อคู่เพื่อนๆอาจจะมีความสามารถในเรื่องของการบำบัดรักษาเยียวยาอีกด้วยนะคะอาจจะทางกายทางใจจิตวิญญาณก็ได้อพอลโลออกมามีคีย์เวิร์ดหนึ่งนะคะดูแล้วเขาเป็นสีสันในงานสังคมอ่ะงานปาร์ตี้หรืองานเลี้ยงอะไรก็ตามคนเนี้ยจะเป็นคนที่แบบเรียกแขกได้ เป็นสีสันในงานได้นะคะเหมือนถ้ามีเขาแล้วงานจะสนุกขึ้นอ่ะคือเจ้าตัวจะโลกส่วนตัวสูงดูอะไรยังไงก็ตามแต่คนจะอยากให้เขาไปอยู่ในกลุ่มสังคมอ่ะเป็นคนแบบนี้นะคะเหมือนถ้าขาดเขาไปเรารู้สึกแบบมันไม่ผุดผ่องอ่ะมันน่าเบื่อเนาะได้กวนอินออกมาตรงนี้น่ารักบอกแล้วนะคะเนื้อคู่เพื่อนๆเป็นคนที่มีจิตใจอ่อนนุ่มมัชเมลโล่เดี๋ยวพอรู้จักกันไปถึงจุดหนึ่งเพื่อนๆจะเซอร์ไพรส์ว่าเขาเป็นคนที่อ่อนโยนใจดีสายเทคแคร์มากกว่าที่คิดจะใจดีเข้าอกเข้าใจเพื่อนๆและเหมือนมีพลังงานความเมตตาสูงด้วยเพราะฉะนั้นอยู่กับเนื้อคู่เพื่อนๆจะรู้สึกว่าเขาเข้าใจเพื่อนๆทุกอย่างเขาเมตตาเพื่อนๆทุกอย่างคือการเป็นคนรักมันต้องมีเรื่องเมตตาด้วยนะคะคือบางครั้งแค่พูดเมตตาแล้วเหมือนคนจะเข้าใจว่าเหมือนกับเป็นการทำบุญอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เป็นเรื่องโรแมนติกแต่จริงๆมันอยู่ในส่วนของโรแมนติกด้วยนะคะความเมตตาเนี่ยเพื่อนๆคืออย่างนั้นเลยเป็นคู่รักที่ได้รับความเมตตามาจากเนื้อคู่นะคะน่ารักแล้วแกต้องย้ำนะคะว่ามีอะไรบางอย่างกับผิวเนื้อคู่เพื่อนๆที่ผ่องคือเขาอาจจะผิวแทนก็ได้หรือผิวขาวก็ได้แต่เพื่อนๆจะรู้สึกว่าเขาผิวดีผิวผ่องได้บาบายาก้าออกมานะคะ patience อันนี้นอกเรื่องนะคะสำหรับบางคนย้ำนะคะสำหรับบางคนมีโอกาสที่จะมีเบบีกับเนื้อคู่ด้วยอันนี้เหมือนเป็นข้อความเพิ่มเติมที่ไพ่บอกนะคะถ้าตอนนี้เพื่อนๆรู้สึกว่าแบบเราแบบไม่คิดจะมีลูกเนี่ยอยู่กับเนื้อคู่เผลอๆได้เบบีออกมานะคะได้พลังงานบาบายาก้า patience ออกมาดูแล้วเนื้อคู่เพื่อนๆมีจุดเด่นในเรื่องของเป็นคนที่มีความอดทนคือเจ้าตัวมีเป้าหมายอยากจะทำอะไรให้สำเร็จเจ้าตัวจะกล้าพุ่งไปที่เป้าหมายคิดเร็วทำเร็วแต่จะไม่หุนหันพลันแล่นจะเป็นคนที่มีความอดทนไปตลอดทางนะคะเหมือนเขามีความเป็นผู้ใหญ่มีประสบการณ์ชีวิตเยอะจนทำอะไรก็จะรอบคอบนี่คือคีย์เวิร์ดนะคะแล้วแวบนึงแก้วรู้สึกว่าเนื้อคู่เพื่อนๆอาจจะทำอะไรบางอย่างเกี่ยวกับการรักษาบำบัดเยอะด้วยขอย้ำนะคะจากบาบายาก้าและอพอลโลการแพทย์กายภาพยาอาหารเสริมหรือทำสมุนไพรอะไรบางอย่างเนี่ยก็ได้เหมือนกันนะคะหรือสปาก็ได้นะคะเดี๋ยวต่อมาดูลูกเต๋าเพื่อดูข้อมูลเพิ่มเติมกันได้ดาวอังคารได้ลีบ้าแล้วก็ได้เรือนที่6นะคะลัคนาเมษพิจิกตูนกันอาจจะมีนัยสำคัญอะไรบางอย่างนะคะดูแล้วนะคะเนื้อคู่ของเพื่อนๆมีนิสัยที่เป๊ะนะคะขอทักคำนี้ก่อนเพราะได้เรือนที่6มันเป็นพลังงานกันคือเป็นคนเป๊ะในเรื่องของการวางแผนชีวิตวางแผนตารางงานตารางเวลาบัญชีเป็นคนที่เนียบนะคะทำความสะอาดอะไรเป๊ะจัดเอกสารเป๊ะเป็นคนที่เหมือนมีปัญหาอะไรแล้วต้องแก้ให้มันถูกต้องไม่คาราคาซังเนี่ยเจ้าตัวจะมีนิสัยแบบเป๊ะแบบนี้นะคะเพื่อนๆจะอยู่กับคนนี้แล้วรู้สึกเองว่าชีวิตเรามันเข้าที่เข้าทางมากขึ้นเพราะเขาจัดการทุกอย่างเป๊ะมากนะคะอาจจะเป็นคนที่รักสะอาดอีกด้วยนะคะเหมือนซีเรียสเรื่องสุขอนามัยซีเรียสเรื่องสุขภาพกายใจต้องมีแบบตารางกินที่ถูกต้องตารางออกเวลาที่ถูกต้องเฮลตี้เพื่อนๆจะได้รับอิทธิพลตรงนี้มาจากเขานะคะอยู่ดีๆก็แบบกินผักออร์แกนิกก็ได้ออกกำลังกายหน่อยก็ได้มีมุมนี้นะคะและได้เรือนที่6ย้ำนะคะเขาอาจจะทำงานอะไรบางอย่างเกี่ยวกับการบำบัดรักษาเยียวยานะคะอาจจะทางกายใจจิตวิญญาณก็ได้นะคะมีพลังงานดาวอังคารแล้วก็ลัคนาตุลออกมาดูแล้วนะคะเนื้อคู่ของเพื่อนๆเป็นคนแสดงออกทางความรักแบบ
อืมทั้งไฟลุกและทั้งโรแมนติกในเวลาเดียวกันแล้วเป็นคนที่ไม่ได้แค่พูดปากเปล่าไม่ได้แค่พูดคำหวานโรแมนติกแต่เน้นเรื่องของการ take action แสดงออกทางความรักกับเพื่อนๆด้วยปรบมือบอกแล้วนะคะคนนี้ความรักไม่ธรรมดานะคะเนื้อคู่เพื่อนๆคือแสดงออกทางความรักแบบไม่เบื่อเอางี้แล้วกันไม่เบื่อแมงกะพรุนไฟเยอะนะคะแล้วดูแล้วเป็นไปได้ว่าการคบหาของเพื่อนๆกับเนื้อคู่เนี่ยเหมือนมีความจริงจังอะจะไม่ได้แค่ฉาบฉวยนะคะเพราะว่ามีพลังงานจริงจังออกมาเยอะอาจจะแบบคบไปคบมาก็เริ่มแบบวางแผนอนาคตร่วมกันอะไรแบบนี้นะคะมาดูทาโร่เพื่อดูเพิ่มเติมกันนะคะว่านิสัยเนื้อคู่เพื่อนๆจะเป็นยังไงนะคะดูหลังไพ่ก่อนนะคะเพื่อนๆได้ Eight of Coins ออกมาตรงนี้คอนเฟิร์มนะคะว่าเนื้อคู่เพื่อนๆเป็นคนมีนิสัยความอดทนสูงมากเหมือนเจ้าตัวทำโปรเจกต์ทำงานอะไรบางอย่างที่มันต้องใช้เรื่องความอดทนต้องทำซ้ำไปซ้ำมาเยอะต้องใช้ทักษะที่พัฒนาไปเรื่อยๆให้เก่งยิ่งขึ้นเรื่อยๆสะสมชื่อเสียงทักษะประสบการณ์ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยถึงจะมีมูลค่าถึงจะมีชื่อเสียงถึงจะมั่นคงงานเขาอาจจะมีลักษณะนี้นะคะแล้วเจ้าตัวเหมือนกับได้ฝึกปรือความอดทนจากการทำงานตรงเนี้ยแล้วสำเร็จได้ในท้ายที่สุดสร้างรายได้มีมูลค่าได้ในท้ายที่สุดนะคะไพ่สำรับนี้ดูแล้วแบบโอ้หลั่นล้ากับหม้อมากนะคะมันเป็นพลังงานของการที่เขาอาจจะสร้างอะไรบางอย่างด้วยมือของเขานะคะก็อาจจะทำอะไรบางอย่างที่ต้องใช้ทักษะมือนะคะทำอาหารหรือแบบต้องใช้มือขยับทำนู่นทำนี่เยอะอะปั้นสลักผ่าตัดเขียนออกแบบเนี่ยได้หมดเลยนะคะลองคิดถึงเรื่องทำนองนี้ดูแบบต้องใช้ทักษะทำด้วยมือเยอะนะคะแล้วเหมือนทักษะเขาจะแบบโดดเด่นอะเพราะว่ามันเอามือทำอยู่ตลอดเวลาจะโดดเด่นนะคะหยิบจับอะไรจะคล่องกว่าคนอื่นๆงานฝีมือจะเก่งกว่าคนอื่นๆอย่างเงี้ยเราสร้างรายได้ได้สำเร็จนะคะเดี๋ยวต่อมาดูหลังไพ่ Eight of Coins บ้างได้ Judgment ออกมานะคะJudgment นะคะเป็นพลังงานพลูเตอร์นะคะเป็นพลังงานพิจิกดูแล้วเนื้อคู่ของเพื่อนมีพลังงานพิจิกในตัวเยอะนะคะไพ่ใบนี้แกอ่านวันนี้มันเป็นพลังงานของการที่เนื้อคู่เพื่อนมีนิสัยที่อยากจะสำเร็จในอะไรไม่เคยยอมแพ้นี่เป็นจุดเด่นเขานะคะไม่เคยยอมแพ้และสำเร็จตามเป้าหมายตัวเองอยู่เสมอมันไม่มีพลาดเลยมันเป็นคีย์เวิร์ดนี้นะคะคือเขาไม่เคยพลาดเลยอยากจะได้ผลลัพธ์อะไรได้ฟีดแบ็กยังไงไปถึงเป้าหมายแบบไหนได้เสมอไปลองดูประวัติเจ้าตัวได้นะคะคือเจ้าตัวอาจจะล้มลุกคลุกคลานเจอเรื่องเจ็บปวดอะไรเยอะแต่ไม่เคยพลาดในเรื่องของการไปถึงเป้าหมายความถึกทนทานเจ้าตัวเลยสูงมากนี่คือคีย์เวิร์ดนะคะเดี๋ยวต่อมาดูหลังไพ่ Judgment บ้างนะคะได้ Three of Cups ดูแล้วนะคะเจ้าตัวเป็นที่รักของผู้คนนะคะไม่ว่าเจ้าตัวจะดูแบบดิบๆดูนิ่งๆดูโลกส่วนตัวสูงยังไงเป็นที่รักของผู้คนนะคะแล้วจาก Three of Cups นะคะดูแล้วเป็นไปได้ว่าเจ้าตัวเป็นคนมีชื่อเสียงนะคะวันนี้แกอ่านไพ่ใบนี้เหมือนพูดชื่อมาใครๆก็รู้จักเขาแล้วจาก Three of Cups ดูแล้วเป็นไปได้ว่าเจ้าตัวเป็นคนที่ประสบความสำเร็จมาหลายครั้งได้รับรางวัลได้รับคำชื่นชมการยอมรับมาหลายครั้งนะคะดูแล้วนะคู่เพื่อนๆเป็นคนที่สำเร็จเรื่องการงานดีชื่อเสียงดีนี่คือจุดเด่นนะคะแล้วมีออร่าของการที่เจ้าตัวมักจะไปโผล่ในงานเลี้ยงงานสังคมเยอะสายงานเขาอาจจะต้องไปวนเวียนกับเรื่องอย่างนี้เยอะนะคะแบบอยากอยู่บ้านแต่ก็ไม่ค่อยได้อยู่นะคะโดนตามไปออกงานออกตัวอะไรแบบเนี้ย เดี๋ยวต่อมาดูหน้าไพ่นะคะได้เด็กถือดาบเด็กถือถ้วยได้ Knight of Swords ได้ Hierophant ได้ Ten of Cups แล้วก็ได้ The Star ออกมานะคะจากเด็กถือดาบนะคะดูแล้วเนื้อคู่ของเพื่อนๆมีนิสัยใฝ่เรียนรู้นี่คือจุดเด่นนะคะเหมือนก่อนหน้านี้เราอ่านอามาดิโลที่มีเลข3เราก็ได้พลังงานของการที่เขาชอบขยายขอบฟ้านะคะเรียนรู้อะไรใหม่ๆเดินทางไปในที่ใหม่ๆก็เลยกลายเป็นว่าเป็นคนมีทักษะเยอะความรู้เยอะอยู่ในตัวเพราะเขามีพลังงานใฝ่รู้เหมือนเด็กถือดาบเด็กถือดาบจะเป็นคนที่กล้าเรียนรู้กล้าผจญภัยนะคะเปิดประสบการณ์ลองผิดลองถูกเจอคนใหม่ๆวู้ฮู้เขาจะมีนิสัยแบบนี้นะคะเหมือนสนุกไปกับการเรียนอะไรใหม่ๆนะคะได้พลังงานของเด็กถือถ้วยออกมาดูแล้วเจ้าตัวมีความเป็นเด็กอยู่ในตัวเยอะนะคะในแง่ของการที่เป็นคนที่มองโลกในแง่ดีคือเห็นเจ้าตัวมีความเป็นผู้ใหญ่อย่างเงี้ยแต่จะมีมุมเหมือนเด็กที่มองโลกแง่ดีอยู่เสมอเป็นคนที่ไม่บั่นทอนจิตใจตัวเองถ้ามีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นเจ้าตัวจะเชื่อว่าเรื่องดีๆต้องอยู่ในเรื่องร้ายมองในมุมสว่างมากกว่ามุมมืดจะมีคาแรคเตอร์แบบนี้นะคะแล้วมีพลังงานของเด็กถือถ้วยวันนี้ออกมาแก้วรู้สึกว่าเจ้าตัวมีนิสัยเหมือนกับรู้ว่าความสุขสามารถเกิดได้จากเรื่องเล็กๆน้อยๆมีคีย์เวิร์ดนี้ออกมานะคะเช่นถ้ามีวันที่แย่ยังไงขึ้นมาเจ้าตัวอย่างน้อยต้องมีกาแฟที่อร่อยอยู่ในมือตัวเองวันนี้รู้สึกเซ็งยังไงป่วยยังไง
อย่างน้อยจิบชาร้อนๆให้อุ่นคอก็มีความสุขแล้วเราทำอะไรผิดพลาดไม่เป็นไรอย่างน้อยเรามีความสุขที่เราได้เป็นถือดาบได้มีโอกาสเรียนรู้อะไรใหม่ๆเนี่ยอันนี้เป็นคีย์เวิร์ดนะคะเหมือนเขาเป็นคนที่ใส่ใจสิ่งเล็กๆน้อยๆสิ่งดีๆต่อให้มันจะเล็กแค่ไหนก็ตามในชีวิตประจำวันเขาจะสังเกตแล้วพลังงานเล็กๆน้อยๆดีๆตรงนั้นมันทำให้เขามองโลกแง่ดีแล้วใช้ชีวิตอยู่บนเส้นทางที่ถูกต้องมันมีคีย์เวิร์ดนี้ออกมานะคะได้พลังงานของ Knight of Swords ออกมานะคะแกรู้สึกได้ลิงก์กับเด็กถือดาบในแง่ที่ว่าเขาเป็นคนเรียนรู้ไวพัฒนาตัวเองไวนี่คือนิสัยของเขานะคะเช่นนะคะเรียนรู้ทักษะอะไรใหม่ๆตอนแรกก็แบบเป็นสกิลเหมือนเด็กเพิ่งเริ่มแต่ผ่านไปแค่แป๊บหนึ่งคือจะเก่งผิดหูผิดตาคือมันเห็นการรุดหน้าเร็วมากนะคะพูดภาษานี้ไม่ได้เดี๋ยวสักพักเอาพูดได้หลายภาษาแล้วเฮ้ยคล่องแล้วสื่อสารกับคนท้องถิ่นได้แล้วอย่างเงี้ยหัดเขียนแรกๆเขียนดูแบบงงๆมากต่อมาเฮ้ยเขียนเก่งมากนี่ยกตัวอย่างให้เห็นภาพนะคะว่าเจ้าตัวเป็นคนเรียนรู้ไวมากมันเด่นเลยแสดงว่าสติปัญญาเขาเลิศนะคะคอนเฟิร์มด้วยพลังงานของสังฆราชาไฮโรแฟนเจ้าตัวดูแล้วเป็นคนที่มีนิสัยใฝ่เรียนรู้เรียนไปเรื่อยๆนะคะลงสถาบันเรียนออนไลน์เรียนด้วยตัวเองเรียนกับผู้รู้ผู้มีประสบการณ์เรียนรู้อยู่ตลอดเวลาก็เลยกลายเป็นคนที่มีความรู้เยอะทักษะประสบการณ์เยอะนะคะหลายคนอาจจะเคารพนับถือเขาเยอะมีพลังงานของไฮโรแฟนออกมาดูแล้วเจ้าตัวซีเรียสในเรื่องของธรรมะศาสนาหรือเส้นทางสีขาวนะคะเพราะฉะนั้นเจ้าตัวจะเป็นคนที่ไม่ไปในทางสีเทาสีดำอยู่ในสายขาวเท่านั้นเชื่อในพลังงานบริสุทธิ์นะคะแล้วเวลาจะทำอะไรแอบเป็นคนที่เคารพกฎเกณฑ์เคารพกฎเกณฑ์สังคมกฎเกณฑ์การแข่งขันมารยาทพื้นฐานอะไรเงี้ยประเพณีวัฒนธรรมจะซีเรียสเรื่องแบบนี้นะคะเหมือนรู้สึกว่าชีวิตต้องเคารพกฎเกณฑ์เขามีคติแบบนี้นะคะอาจจะเป็นคนที่แบบเคารพผู้หลักผู้ใหญ่เหมือนมีมุมแบบนี้ในตัวเยอะนะคะเพราะฉะนั้นความรักความสัมพันธ์เพื่อนๆก็อาจจะแบบมีความเคารพกฎเกณฑ์อย่างนี้ตามไปด้วย เช่นจะขอคบนี่คือต้องแบบขออนุญาตคุณพ่อคุณแม่ก่อนอะไรแบบนี้จะชวนไปเที่ยวอะไรกันก็แบบต้องแบบแคร์ประเพณีวัฒนธรรมนิดนึงว่าแบบเขาถือไหมอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นคนเหมือนกับซีเรียสเรื่องกฎเกณฑ์นะคะมีพลังงานของ Ten of Cups ออกมานะคะดูแล้วเนื้อคู่ของเพื่อนๆมีนิสัยรักบ้านและรักครอบครัวของตัวเองถ้าเลี้ยงสัตว์ก็คือจะแบบรักสัตว์ของตัวเองสุดๆเหมือนเป็นสมาชิกในครอบครัวของจริงนะคะเป็นคนที่ติดบ้านอาจจะเดินทางเยอะอะไรเยอะแต่จะติดบ้านเหมือนกับชอบอยู่บ้านมากกว่าไปปาร์ตี้ถ้าไม่ทำงานแล้วอยากกลับบ้านเดินทางเสร็จกลับบ้านอย่างเงี้ยมีคาแรคเตอร์อย่างนี้นะคะแล้วเป็นไปได้ว่าเจ้าตัวอาจจะมีความใฝ่ฝันว่าอยากสร้างครอบครัวนะคะแล้วกลุ่มหนึ่งบอกแล้วมีโอกาสได้มีเบบีกันนะคะเพราะเจ้าตัวใฝ่ฝันอยากมีครอบครัวนะคะแต่ติดกับไฮโรแฟนดูแล้วจะใช้เวลานิดนึงเพราะเจ้าตัวซีเรียสเรื่องแบบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมอะไรอย่างเงี้ยเหมือนคบกัน1 สัปดาห์แล้วแบบแต่งงานแล้วแบบวางแผนมีลูกเลยอาจจะไม่ใช่ทางนะคะ เขาอาจจะแบบค่อยๆคบค่อยๆให้ผู้ใหญ่แบบโอเคก่อนอะไรอย่างนี้ประเพณีวัฒนธรรมเขาทำกันมายังไงเราต้องทำกันอย่างนั้นแล้วก็ค่อยๆสร้างครอบครัวค่อยๆมีเบบีเนี่ยจะเป็นคนตามกฎเกณฑ์อย่างนี้นะคะได้พลังงานเดอะสตาร์ออกมานะคะตรงนี้จะย้ำนะคะเนื้อคู่เพื่อนๆเขาเหมือนเป็นดาวเด่นอะไรบางอย่างมีชื่อเสียงนะคะคือใครๆก็สังเกตเห็นเขารู้จักเขาแล้วเขาทำอะไรก็มักจะสำเร็จอยู่เสมออย่างที่บอกเพราะฉะนั้นเป็นคนที่แบบเป็นดาวเด่นอยู่เสมอนะคะเราได้เดอะสตาร์มีพลังงานของกลุ่มออกมานะคะเจ้าตัวอาจจะมีนิสัยแบบไม่แคร์ใครเหมือนแคร์แค่ตัวเองรู้ว่าตัวเองทำอะไรอยู่มีเป้าหมายมีความรู้พร้อมก็ลุยเลยจะไม่แคร์กระแสวิจารณ์คนอื่นไม่แคร์ว่าเราจะต้องไปแกะดำไหมอะไรอย่างเงี้ยไม่แคร์นะคะนี่คือจุดเด่นของเขาเลยแล้วอีกหนึ่งนิสัยก็คือเป็นไปได้ว่าเวลาเจ้าตัวไม่แคร์นะคะหรือมุ่งมั่นทำอะไรเป็นพิเศษชอบหายตัวไปคือเวลาอยู่กับเราแล้วอินเลิฟนี่คือไฟลุกพรึบเป็นแมงกะพรุนไฟแต่เมื่อไหร่เจ้าตัวโฟกัสที่งานหรือเรื่องส่วนตัวหายไปเลยจนเพื่อนๆต้องปรับตัวเขานิดนึงนะคะว่าแบบเฮ้ยหมายถึงอะไรเนี่ยอยู่ดีๆวาร์ปหายเหมือนเขาจะมีมุมแบบนี้ในตัวนะคะต้องการพื้นที่ส่วนตัวเวลาคิดเวลาทำอะไรบางอย่างแชทไปก็จะไม่ตอบโทรไปก็จะไม่รับเนี่ยจะมีมุมนี้นะคะได้ creativity ออกมาเนอะดูแล้วเป็นการคอนเฟิร์มนะคะว่าเนื้อคู่ของเพื่อนเป็นคนที่เหมือนมีนิสัยโดดเด่นในเรื่องของไอเดียจินตนาการความคิดสร้างสรรค์และไอเดียเขามักจะไม่เหมือนคนอื่นมันเลยมีพลังงานของความเป็นเอกลักษณ์และโดดเด่นนะคะเป็นไปได้ว่าเจ้าตัวอาจจะเป็นคนที่อย่างที่บอกนะคะเรียนรู้เยอะเดินทางเยอะเปิดโลกกว้างมาเยอะก็เลยเหมือนยิ่งทำให้ไอเดียมันกว้างแบบไม่มีที่สิ้นสุดก็เลยมักจะคิดอะไรที่แบบไม่เหมือนคนอื่นไอเดียแปลกใหม่ไม่เหมือนคนอื่นได้เป็นคนที่เหมือนไอเดียความคิดความรู้
ขยายใหญ่มากไม่หยุดอยู่ในที่แคบนะคะได้3 ออกมานี่คือคอนเฟิร์มนะคะเจ้าตัวไอเดียเด่นมากคือขยายต่อยอดไปได้เรื่อยๆเลยเดี๋ยวต่อมาดูลูกเต๋าเพื่อดูข้อมูลเพิ่มเติมกันได้เนปจูนได้พฤษภได้เรือนที่5นะคะลัคนามีนพฤษภสิงห์อาจจะมีนัยสำคัญอะไรบางอย่างนะคะคอนเฟิร์มจากเรือนที่5นิสัยเนื้อคู่เพื่อนๆคือเด่นเรื่องไอเดียจินตนาการมากเด่นในเรื่องของเป็นคนที่มั่นใจอยู่ในแสงสปอตไลท์อยู่ตลอดเวลาไม่รีแสงตัวเองเพื่อใครแล้วมีพลังงานเนปจูนกับพฤษภมาอันนี้เสริมนะคะว่าเนื้อคู่ของเพื่อนๆเหมือนมีเซนส์เรื่องความสวยความงามเหมือนแบบ DNA ดีไม่พอแต่มีเซนส์เรื่องการแต่งหน้าแต่งตัวอีกบุคลิกดีบุคลิกเด่นนะคะเหมือนมีคลาสอะไรบางอย่างมีพลังงานอย่างนี้นะคะเป็นคน popular แล้วดูแล้วไอเดียจินตนาการเจ้าตัวนะคะอาจจะเอามาสร้างอะไรบางอย่างที่สร้างการเงินได้คือการงานการเงินเขามั่นคงได้จากไอเดียของตัวเองนี่คือคีย์เวิร์ดนะคะและย้ำนะคะเผลอๆมีชื่อเสียงในสื่อด้วยสื่อออนไลน์สื่อมีเดียทำงานในวงการบันเทิงอะไรเงี้ยได้เหมือนกันนะคะแต่ถ้าไม่ใช่ก็ตามนะคะผลงานเขาเหมือนแบบมีชื่อเสียงแล้วทำเงินได้มีเนปจูนออกมานี่คือคอนเฟิร์มนะคะว่านิสัยเขาไอเดียนี่คือแบบมันจะติดเหมือนฝันนิดนึงนะคะก็อาจจะทำผลงานอะไรที่เหมือนกับดีเหมือนฝันชวนเคลิ้มฝันทำให้คนเคลิ้มได้เหมือนหลุดไปอีกโลกหนึ่งไอเดียเขามันดีถึงขนาดนั้นนี่คือคีย์เวิร์ดนะคะก็เลยทำเงินได้ดีนะคะเช่นแบบไซไฟได้สุดยอดมากแฟนตาซีสุดยอดมากทำงานอะไรที่สวยงามเหมือนฝันเลยเนี่ยเป็นอินเนอร์นี้นะคะแล้วมีพลังงานของความเป็นเด็กออกมาสูงด้วยนะคะก็เป็นไปได้ว่าเจ้าตัวอาจจะเป็นคนที่เหมือนเด็กถือดาบและเด็กถือถ้วยนะคะคือกล้าคิดกล้าทำกล้าเรียนรู้เหมือนเด็กคือสนุกกับการเรียนรู้แล้วไปเลยไม่คิดอะไรอย่างอื่นเป็นเด็กถือถ้วยนะคะเป็นเด็กที่เหมือนกับมีความสุขกับสิ่งดีๆเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นอย่างที่บอกไปอันนี้ดูแล้วลูกเต่าคอนเฟิร์มนะคะต่อมาดูกันนะคะว่าจุดเด่นที่เป็นสัญญาณบอกว่าคนนี้คือเนื้อคู่ของเพื่อนๆคืออะไรนะคะเพื่อนๆได้ the only thing that is real is love that spend quality time together appreciate this moment นะคะมาใบแรกก่อนนะคะ the only thing that is real is love ดูแล้วสัญญาณที่บอกว่าคนนี้คือเนื้อคู่ของเพื่อนๆนะคะคือมันมีพลังงานของการที่เพื่อนๆอาจจะเคยเจอคนเนี้ยแล้วมันมีเหตุอะไรบางอย่างที่เหมือนต้องแยกกันไปห่างเหินกันไปแวบนึงแกรู้สึกอย่างนี้นะคะมีรูปโลกออกมานะคะอาจจะมีเรื่องเดินทางต่างชาติต่างภาษาเกิดขึ้นเหมือนต้องมีช่วงที่เหมือนอยู่กันคนละโลกแป๊บนึงแต่จะโคจรกลับมาเจอกันตอนกลับมาเจอกันจะมีพลังงานเลข7คือเป็นพลังงานของการตื่นรู้สัจธรรมชีวิตตัวตนที่แท้จริงของตัวเองอย่างที่บอกนะคะมันเหมือนมีพลังงานของการที่เพื่อนๆกับคนนี้อาจจะเจอกันตอนวัยเด็กวัยเยาว์เมื่อในอดีตเราแยกกันไปแต่ตอนแยกไปเติบโตชีวิตประสบการณ์ความเป็นคนแล้วกลับมาเจอกันใหม่ตอนที่ต่างฝ่ายต่างเป็นมนุษย์ที่มีการตื่นรู้เชิงชีวิตมากขึ้นเชิงสัจธรรมมากขึ้นเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นพลังงานจูนกันติดมากขึ้นพอมาอยู่ด้วยกันในตอนนั้นมันเลยเหมือนกับได้กลับมาสู่โลกใบเดียวกันแล้วแต่เราสองคนสามารถสร้างโลกใบใหม่ที่ดีกว่าเดิมได้เนี่ยมันมีอินเนอร์เนี่ยนะคะแล้วเพื่อนๆจะรู้สึกเองว่ามันเป็นรักแท้เพราะมันเป็นคนที่แบบห่างกันเราไปแล้วเนี่ยโคจรกลับมาเจอกันอีกแล้วพอกลับมาเจอกันรอบนี้มันไม่ได้ถอยหลังเข้าคลองมันไม่มีใครฉุดหลังกันแต่มันเข้าใจกันมันเป็นมนุษย์ที่ดีขึ้นกว่าเดิม2คนมาเจอกันแล้วอินเลิฟกันมากกว่าเดิมนี่คือคีย์เวิร์ดนะคะแล้วเผลอๆย้ำนะคะสร้างครอบครัวด้วยกันด้วยรอบนี้เพราะฉะนั้นสัญญาณที่บอกว่าคนนี้คือเนื้อคู่เพื่อนๆคือเขาจะอยู่ในความทรงจำเพื่อนๆตลอดต่อให้ห่างเหินกันไม่รู้ทำไมลืมไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวจะกลับมาเจอกันใหม่นะคะพอเจอกันใหม่นี่มันดีกว่าเดิมนี่คือคีย์เวิร์ดได้ spend quality time together สัญญาณที่บอกว่าคนนี้คือเนื้อคู่คือตามนั้นนะคะกลุ่มหนึ่งน่าอิจฉาจังเลยได้มีช่วงเวลาโรแมนติกด้วยกันแมงกะพรุนไฟแล้วเป็นไปได้ว่าเพื่อนๆกับเนื้อคู่อาจจะได้แบบเกี่ยวข้องกับแหล่งน้ำเช่นแบบไปทริปพายเรือด้วยกันล่องเรือด้วยกันไปเดทในสถานที่ที่แบบมีแหล่งน้ำมีเรืออยู่แถวนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะกลางคืนออกมาอย่างนี้เป็นไปได้ว่าเพื่อนๆกับเนื้อคู่อาจจะได้แบบสวีทกันตอนกลางคืนเยอะหรือเดทแรกกันตอนกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยได้พลังงาน appreciation the moment นะคะดูแล้วสัญญาณที่บอกว่าคนนี้คือเนื้อคู่ของเพื่อนๆคือเพื่อนๆจะรู้สึกสนุกมีความสุขอยากจดจำทุกรายละเอียดในตลอดเวลาที่เราอยู่กับคนนี้มันจะไม่มีช่วงเวลาให้เพื่อนๆเบื่อนะคะว่าแบบ
เมื่อไหร่จะแบบหยุดพูดสักทีเมื่อไหร่เราจะได้แบบแยกย้ายกันสักทีฉันอยากปลีกวิเวกไปแบบนอนแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่มีโมเมนต์อย่างนั้นอะเหมือนเพื่อนๆมีเลข33ออกมานะคะ3ออกมาเยอะมากกลุ่มหนึ่งดูแล้วเนื้อคู่เพื่อนๆอย่างที่บอกเป็นคนที่ชอบเรียนรู้อะไรใหม่ๆไอเดียเยอะเติบโตต่อยอดแบบขยายขอบฟ้าไม่สุดไม่สิ้นมันเลยมีพลังงานของการที่เพื่อนๆจะได้เจออะไรใหม่ๆเรียนรู้อะไรใหม่ๆเปิดมุมมองอะไรใหม่ๆเพราะเนื้อคู่เยอะเพื่อนๆก็เลยไม่เบื่อจะมีความสุขกับทุกโมเมนต์ที่มีเนื้อคู่อยู่ในชีวิตเนี่ยแล้วเพื่อนๆจะรู้สึกว่าเรามีความทรงจำดีๆกับคนคนนี้มากขึ้นเรื่อยๆมันสะสมขึ้นเรื่อยๆเลยอะดูแล้วเป็นความรักที่เฮลตี้มากนะคะดีได้ I'm so in love ได้ฉาจังแล้วก็ได้ I'm so funny แล้วก็ได้ I'm so scared ออกมานะคะเอานี้ก่อน I'm so in love ถ้าเพื่อนๆสงสัยใช่แล้วนะคะแก้วทำไพ่สำหรับนี้ขึ้นมาเพื่อเอามาใช้เป็นการส่วนตัวนะคะ ดูแล้วตามนั้นเลยนะคะสัญญาณที่บอกว่าคนคนนี้คือเนื้อคู่เพื่อนๆ in love รู้สึกอิจฉานะคะเราจะย้ำไปกว่านี้ไม่ได้นะคะแล้วก็ได้ I'm so funny นะคะดูแล้วเหตุผลหนึ่งที่เพื่อนๆกับเนื้อคู่ไม่เบื่อกันคือมีความตลกอยู่ในความสัมพันธ์เนี่ย เพื่อนๆจะเซอร์ไพรส์ว่าเนื้อคู่ของเพื่อนๆเฮ้ยเป็นคนตลกอ่ะ เหมือนกับเฮ้ยเขาไม่ได้จริงจังแล้วน่าเบื่อนี่เป็นคนเหมือนถ้าพูดหรือเล่าเรื่องอะไรเหมือนเขาเป็นคนมีเซนส์อะตลกอะไม่ตลกฝืดไม่แป๊กไม่อะไรอย่างเงี้ยเหมือนจะมีเซนส์ให้ขำอะเพื่อนๆอยู่กับคนคนนี้จะขำไพ่ใบนี้ก็เลยออกนะคะ appreciate this moment คือไม่เบื่อ ได้พลังงานของ I'm so scared ออกมานะคะใบเนี้ยดูแล้วสัญญาณที่บอกว่าคนคนนี้คือเนื้อคู่ของเพื่อนๆคือแวบแรกเพื่อนๆอาจจะกลัวเขาหรือกลัวที่จะเริ่มความสัมพันธ์จริงจังกับคนคนนี้มีอะไรบางอย่างในตัวเนื้อคู่เพื่อนๆที่มันทำให้เพื่อนๆรู้สึกว่าเขาดูน่ากลัวตอนแรกอะนะคะอาจจะเพราะเขามีพลังงานพิจิกในตอนแรกดูดิบๆดูแบบมีโทนเข้มๆตอนแรกอยู่แล้วรู้สึกว่าแบบอุ๊ยเราโดนข่มเรากลัวเขาจังจ้องตาแล้วตาดุตาคมอีกอุ๊ยอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกกลัวนะคะหรือพอจะพัฒนาความสัมพันธ์แล้วเขาดูจริงจังไงไปถึงขั้วจิตวิญญาณเนี่ย intense ไงเริ่มกลัวว่าแบบดีไหมเนี่ยเราจะพัฒนาความสัมพันธ์กับคนคนนี้ดีไหมอะไรอย่างงี้นะคะความกลัวนี่แหละคือสัญญาณที่บอกว่าใช่เขาคือคนของเรานะคะเดี๋ยวต่อมาดูลูกเต๋าเพื่อดูข้อมูลเพิ่มเติมกันได้เนปจูนได้ลัคนากุมแล้วก็ได้เรือนที่6ออกมานะคะดูแล้วสัญญาณที่บอกว่าคนคนนี้คือเนื้อคู่ของเพื่อนคือเรือนที่6ออกมาอีกครั้งนะคะเขาจะเข้ามาทำให้ชีวิตของเพื่อนเป็นระบบทั้งตารางงานตารางเวลาตารางบัญชีบริหารตัวเองวางแผนตารางงานล่วงหน้าการดูแลสุขภาพอาหารการกินเนี่ยทุกอย่างที่พูดมามันจะเป็นระบบมากขึ้นเพื่อนๆจะรู้สึกว่าเราเฮลตี้ขึ้นทั้งกายทั้งใจการกินการใช้ชีวิตมุมมองการดำเนินชีวิตมันเฮลตี้ขึ้นชีวิตเราจะดีขึ้นนะคะแล้วเหมือนกับมันมีความมั่นคงมากขึ้นมันไม่สเปะสปะเราอยากทำอะไรเราสามารถทำได้วางแผนได้มีปัญหาก็แก้ได้เขาจะเข้ามาช่วยวางแผนเข้ามาเป็นที่ปรึกษาให้เราได้อย่างเงี้ยเพื่อนๆจะรู้สึกชีวิตเราแบบมันไปได้แบบมั่นคงทีละสเต็ปอย่างเงี้ยนะคะได้พลังงานเนปจูนและลัคนากุมออกมานะคะดูแล้วเนื้อคู่เพื่อนๆเป็นคนที่มีไอเดียอะไรบางอย่างที่มีพลังงานกลุ่มอะนะคะเหมือนเดอะสตาร์ที่เราอ่านคือบุกเบิกนอกกรอบไม่เหมือนใครแล้วเขาจะมั่นใจในตัวเองไม่แคร์สื่อหาว่าเราเป็นแกะดำก็ไม่แคร์เป็นไปได้ว่านี่คือสัญญาณว่าคือเนื้อคู่เพื่อนๆนะคะถ้าเขามีนิสัยอย่างนี้และย้ำนะคะเวลาเขาจะไปมุ่งมั่นทำงานอะไรบางอย่างเขาอาจจะแบบปรีวิเวกชัตดาวน์ไปเลยพูดอะไรก็ไม่ตอบพูดอะไรก็เหมือนกับไม่ได้ยินเราอะ คือเขาอยู่ในโลกส่วนตัวของเขาไปแล้วนะคะแล้วเขามีจุดเด่นตรงที่เขาสามารถเอาไอเดียที่มันล้ำตรงนี้ของเขาจินตนาการโดดเด่นของเขาตรงนี้มาสร้างเป็นความสำเร็จได้อยู่เสมอนี่คือจุดที่เด่นมากนะคะแล้วเป็นไปได้ว่าอยู่กับคนคนนี้เพื่อนๆจะได้รับอิทธิพลตรงนี้มาด้วยเรามีไอเดียอยากจะเริ่มทำอะไรเราจะกล้าทำให้มันเป็นจริงไม่ใช่จบอยู่แค่ในความฝันของเราอะมันจะเอามาทำเป็นรูปธรรมได้เขาจะมีอิทธิพลให้เพื่อนๆสำเร็จในเรื่องของการสร้างงานตรงนี้ด้วยนะคะเดี๋ยวต่อมาดูตัวเลขนำโชคกันได้442นะคะ442อาจจะเป็นตัวเลขที่มีนัยสำคัญอะไรบางอย่างนะคะตัวเลขวันที่เบอร์โทรอายุได้หมดเลยกลุ่ม1เนาะ4เป็นพลังงานของ Foundation รากฐานที่มั่นคงการงานการเงินบ้านครอบครัวดูแล้วคอนเฟิร์มนะคะว่าเพื่อนๆกับเนื้อคู่จะเป็นความรักความสัมพันธ์ที่มั่นคงระยะยาวส่งเสริมกันและกันได้ดีในเรื่องความมั่นคงไม่ใช่แค่แมงกะพรุนไฟและโรแมนติกเฉยๆแต่จะมั่นคงไปด้วยกันสร้างงานสร้างบ้านวางแผนครอบครัวเงินอะไรอย่างเงี้ยจะมั่นคงนะคะและได้2ออกมา2เป็นพลังงานของความเป็นคู่เพื่อนๆกับเนื้อคู่เหมือนเป็นคู่ที่หากันจนเจอก่อนหน้านี้อาจจะแยกย้ายกันไปนะคะอย่างที่บอก
แต่พอแยกย้ายแล้วกลับมาปุ๊บมันจะเป็นเลข4อ่ะจะเป็นคนที่แบบอยู่ด้วยกันแล้วส่งเสริมกันเรื่องความมั่นคงได้ดีมากขึ้นเป็นคู่ที่พลังงานตรงกันแล้วอ่ะเป็นอินเนอร์นี้นะคะขอแสดงความยินดีด้วยและนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดที่แกอ่านได้จากไพ่ค่ะหากเพื่อนสนใจดูแบบ extended เพื่อดูข้อมูลเพิ่มเติมกันนะคะว่าพลังงานของเพื่อนๆกับเนื้อคู่ตอนอยู่ด้วยกันจะเป็นยังไงเพื่อนๆกับเนื้อคู่จะเจอกันในสถานการณ์แบบไหนเนื้อคู่ของเพื่อนๆชอบอะไรในตัวเพื่อนๆจะดึงดูดอะไรเข้ามาในชีวิตเพื่อนๆบ้างเพื่อนๆจะกลายเป็นคนแบบไหนในภายภาคหน้าและเทวดาอยากแนะนำอะไรสามารถแอดไลน์ ID แจ้งมาได้นะคะว่าอยากดูไพ่หัวข้อนี้ไพ่กองนี้หลังชำระค่าวิดีโอแล้วแกจะส่งลิงก์ให้ดูนะคะห้ามหาเพื่อนสนใจสั่งซื้อนิยายทำมือของแกนะคะ Original Creature สิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าฆาตกรเราหรือกำไรหินมงคลนะคะสามารถสั่งซื้อได้ในลิงก์ข้างล่างนี้นะคะและหากเพื่อนๆสนใจสมัครสมาชิกเพื่อดูคลิปพิเศษที่แกจะอัพทุกวันที่1และ16ของทุกเดือนสามารถสมัครสมาชิกในลิงก์ข้างล่างได้เช่นเดียวกันนะคะขอบคุณมากค่ะที่แวะมาอ่านไพ่กับแก้วในวันนี้มีอะไรเกิดขึ้นก็แวะมาบอกกันได้นะคะแล้วเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะขอบคุณมากค่ะบายหากเพื่อนๆเลือกไพ่กลุ่มที่2นี่คือคำทำนายของเพื่อนๆค่ะและหากเพื่อนๆสนใจดูแบบ extended เพิ่มพิเศษเพิ่มมาดูหัวข้อเพิ่มเติมนะคะว่าพลังงานของเพื่อนๆเนื้อคู่แล้วตอนที่เพื่อนๆอยู่กับเนื้อคู่จะเป็นยังไงเพื่อนๆจะได้เจอกับเนื้อคู่ในสถานการณ์แบบไหนเนื้อคู่ชอบอะไรในตัวเพื่อนๆความรักที่มีกับเนื้อคู่และตัวเนื้อคู่จะดึงดูดอะไรเข้ามาในชีวิตของเพื่อนๆบ้างพลังงานในตัวเพื่อนๆในอนาคตจะกลายเป็นคนยังไงเป็นคนแบบไหนเทวดาคุ้มครองประจำตัวเพื่อนๆมีอะไรอยากจะแนะนำหรือบอกเพิ่มเติมบ้างสามารถแอดไลน์ ID แจ้งมาได้นะคะว่าอยากดูไพ่หัวข้อนี้ไพ่กองนี้หลังชำระค่าวิดีโอแล้วแกจะส่งลิงก์ให้ดูนะคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปดูกันเลยแล้วก็จะมาดูรูปลักษณ์ภายนอกนิสัยเนื้อคู่เพื่อนๆกันก่อนเลยนะคะว่าแบบไหนเป็นคนยังไงนะคะเพื่อนๆได้สไปเดอร์ได้โคอาล่าแล้วก็ได้ไนทิงเกลออกมานะคะเริ่มแรกนะคะจากโคอาล่าและไนติงเกลเนี่ยแก้วรู้สึกว่าเนื้อคู่ของเพื่อนๆเป็นคนที่ช่วงแผงอกเด่น พูดปากเปล่ามันฟังดูแปลกนิดนึงแต่ว่าแก้วรู้สึกมันเป็นพลังงานที่เด่นนะคะไม่ว่าเขาจะหญิงหรือชายนะคะช่วงแผงอกเขาเด่นให้นึกภาพนะคะเหมือนเป็นคนอกผายไหล่ผึ่งอะเป็นคนบ่ากว้างเป็นคนแบบเล่นกล้ามฟิตหุ่นแล้วแบบมีกล้ามหน้าอกอะไรอย่างเงี้ยหรือชอบแต่งตัวอะไรบางอย่างที่ทำให้ช่วงอกหรือว่าช่วงตัวนะคะช่วงบ่ากลางตัวตรงนี้มันเด่นนี่คือคีย์เวิร์ดนะคะดูแล้วนะคะจากพลังงานสไปเดอร์แก้วรู้สึกว่าเนื้อคู่เพื่อนๆอาจจะเป็นคนที่แขนขายาวหรืออย่างน้อยเป็นคนแขนขาเด่นวิธีการแต่งตัวเขาอะแขนขาจะเด่นนะคะโดยยกตัวอย่างนะคะคือเจ้าตัวอาจจะเป็นคนแขนขายาวสูงชะลูดจริงๆก็ได้นะคะแต่ถ้าไม่ใช่ก็คือเหมือนเขามีทริคการแต่งตัวกางเกงทรงพลิ้วๆอย่างเงี้ยใส่เสื้อแขนกุดให้แขนเด่นอะไรอย่างเงี้ยขาดูยาวขึ้นอย่างเงี้ยเพื่อนๆเลยจะมีความทรงจำกับเนื้อคู่ในแง่ที่ว่าแขนขาเขาเด่นแขนขาเขายืดนี่คือคีย์เวิร์ดนะคะหรืออีกในหนึ่งถ้าเพื่อนๆลองไปวัดสัดส่วนเนื้อคู่ดีๆจะค้นพบว่าเขาไม่ว่าจะตัวเล็กหรือตัวใหญ่ก็ตามนะคะแต่สัดส่วนแขนขาเขาจะเยอะกว่าลำตัว แปลกมากกลุ่ม2คือแก้วเปิดมาแก้วรู้สึกทำไมแบบได้เรื่องหุ่นออกมาแบบเป็นทรงแบบแผงอกแล้วแขนขาเนาะได้พลังงานของ Spider Spirit ออกมา Make Your Dreams Real แล้วมีพลังงานสีม่วงเด่นนะคะแวบนึงแก้วนึกถึงคราวจักระนะคะเป็นพลังงานของการตื่นรู้เป็นพลังงานของการที่เนื้อคู่เพื่อนๆเขาแอบเป็นคนมีสัญชาตญาณดีแล้วเป็นคนที่มีพลังงานตื่นรู้เกิดขึ้นนะคะตื่นรู้สัจธรรมชีวิตตื่นรู้ว่าเราคือใครเราอยากสำเร็จในสิ่งใดอยากมีชีวิตในแบบไหนเนี่ยมีการตื่นรู้เชิงเนี่ยเหมือนลืมตาตื่นไม่ใช้ชีวิตตัวเองไปตามกระแสนิยมกระแสวิจารณ์ของผู้คนแต่จะใช้ชีวิตในแบบที่มีความสุขและใช่ที่สุดอย่างที่ตัวเองลืมตาตื่นขึ้นมีคีย์เวิร์ดนี้ออกมานะคะเพราะฉะนั้นเจ้าตัวเป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นคนที่มีชีวิตในแบบที่ตัวเองฝันอยู่เขามีเป้าหมายยังไงฝันอยากมีชีวิตยังไงเขาแบบทำได้สำเร็จแล้วใช้ชีวิตตามฝันของตัวเองแบบนั้นเลยอยากเที่ยวรอบโลกก็จะตอนนี้ก็มีไลฟ์สไตล์อย่างนั้นเลยนะคะคือเที่ยวรอบโลกอยากจะทำกิจการตัวเองให้เติบโตก็จะมาทุ่มเทกับกิจการตัวเองอยากจะได้เลื่อนตำแหน่งอันนี้ก็จะทุ่มเทให้เลื่อนตำแหน่งตรงนี้อยู่เนี่ยคือเขาเหมือนมีพลังงานของการที่ใช้ชีวิตอยู่บนเส้นทางที่ตรงตามจิตวิญญาณของตัวเองนี่คือคีย์เวิร์ดนะคะและเนื่องจากมีพลังงานสัญชาตญาณออกมาเยอะจากสไปเดอร์ย้ำนะคะเนื้อคู่ของเพื่อนๆอาจจะเป็นคนมีเซนส์เป็นคนสัมผัสอะไรที่แบบตาเปล่ามองไม่เห็นหรือเป็นคนสัญชาตญาณดีเป็นคนที่เผลอๆเก่งทาโร่โหราศาสตร์ดาราศาสตร์ด้วยนะคะนี่แล้วก็สไปเดอร์นะคะใยแมงมุมจริงๆมันเป็นพลังงานของครีเอทีฟนักสร้างนะคะสร้างจากทักษะ
ให้นึกถึงใยแมงมุมเวลาสร้างคือจะเอาสัตว์อื่นมาสร้างใยแมงมุมมันไม่ได้ต้องเป็นแมงมุมเพราะว่ามีคุณสมบัติมีพรสวรรค์มีทักษะตรงนี้ตามนั้นเลยนะคะเนื้อคู่เพื่อนๆเป็นคนมีทักษะอะไรบางอย่างที่สร้างอะไรบางอย่างเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวได้มีพลังงานของการเป็นนักสร้างนะคะเช่นสร้างงานศิลปะชิ้นนี้สร้างออกแบบโครงสร้างนี้อะไรอย่างเงี้ยมันต้องเป็นเขาทำอ่ะถึงจะได้แบบนี้อาจจะเป็นทักษะที่โดดเด่นในตัวเขานะคะและเนื่องจากมีคำว่า make your dreams real ดูแล้วไพ่บอกตรงไปตรงมานะคะว่าไม่ว่าเพื่อนๆมีฝันอะว่าอยากจะให้ลูกช้างได้ครองคู่กับเนื้อคู่แบบไหนโตมโกโก้ครันมีโอกาสได้จริง เพราะฉะนั้นคิดให้ดีนะคะถ้าเป็นไปได้ให้เขียนเป็นลายลักษณ์อักษรถ้าเป็นไปได้กว่านั้นให้ลองวาดนะคะถ้าวาดออกมาแล้วแบบเราเขียนจากความศรัทธาวาดด้วยความศรัทธาจริงๆอะมีโอกาสได้จริงมีโอกาสดึงดูดเขาเข้ามานะคะแล้วอันนี้แปลกนิดนึงนะคะคือแวบนึงแก้วเห็นลูกคริสตัลลูกบอลตรงเนี้ยลูกบอลลูกคริสตัลลูกดิสโก้อาจจะมีนัยสำคัญอะไรบางอย่างหรือให้นึกถึงแสงไฟหลอดไฟบนเวทีนะคะเหมือนแสงส่องมาที่เขาอะไรอย่างเงี้ยหลอดไฟหรือแสงที่ส่องหรือสถานที่แนวเนี้ยอาจจะมีนัยสำคัญอะไรบางอย่างนะคะเช่นอาจจะไปเจอเขาในสถานที่ที่แบบมีลูกบอลดิสโก้หรือเจอช่วงคริสต์มาสที่แบบมีหลอดไฟบนต้นคริสต์มาสหรือเขาอาจจะเป็นคนที่มีนิสัยอาชีพอยู่บนเวทีเยอะอะนะคะหลอดไฟแสงไฟเลยส่องมาที่เขาเยอะอาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้นะคะสไปเดอร์วันนี้มันมีพลังงานของความโดดเด่นเยอะนะคะเขาอาจจะเป็นคนที่โดดเด่นในกลุ่มคนก็ได้แสดงทักษะความสามารถอะไรแล้วแบบมันตรึงความสนใจผู้คนได้นี่คือคีย์เวิร์ดนะคะแล้วอันนี้เป็นคีย์เวิร์ดที่แปลกแต่แกจะพูดนะคะเผลอๆเขาเป็นคนตัวอ่อน คือแวบหนึ่งอะสไปเดอร์ห้อยหัวแกนึกถึงเป็นคนยืดหยุ่นอะตัวอ่อนนะคะก็เขาอาจจะมีความสามารถอย่างเงี้ยแบบพิลาทิสโยคะท่าแบบตีลังกาได้อะไรได้อย่างเงี้ยเป็นคนตัวอ่อนนี่คือคีย์เวิร์ดนะคะแล้วได้มีพลังงาน5-6ออกมาในสไปเดอร์นะคะบวกกันจะได้11มันเป็นพลังงานของไพ่ Justice ในทาโร่เป็นไปได้ว่าคนนี้มีทักษะพรสวรรค์เรื่องการสื่อสารนะคะเรื่องเจรจาต่อรองวาทศิลป์โน้มน้าวผู้คนการใช้เสน่ห์บริหารไม่ใช่เสน่ห์บริหารเขาเรียกว่าการบริหารเสน่ห์สลับกันเหมือนเนื้อคู่เพื่อนๆเป็นคนมีเสน่ห์นะคะเสน่ห์ในเรื่องการใช้คำในเรื่องการเขียนการพูดการใช้น้ำเสียงโน้มน้าวคนเนี่ยคือเขาจะมีเสน่ห์เรื่องนี้มากและเขารู้ตัวนะคะ ก็เลยอาจจะใช้ทักษะนี้แบบบริหารดีนะคะอาจจะมีกิตติศัพท์ดีเรื่องนี้สำหรับบางคนเจ้าตัวอาจจะเก่งเรื่องกฎหมายอีกด้วยนะคะหรืออาจจะเก่งเรื่องแบบปณีประนอมเป็นการทูตนะคะอยู่ตรงกลางแล้วทำยังไงให้แบบคนแบบตกลงกันได้เห็นตรงกันไม่ทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ยดูแล้วเก่งเรื่องนี้นะคะแล้วมีการชักใยเกิดขึ้นเผลอๆบริหารเสน่ห์เป็นเก่งเรื่องการสื่อสารวาทศิลป์เจรจาอย่างนี้เผลอๆเป็นคนเก่งเรื่องการ manipulate บงการชักใยอยู่เบื้องหลังภายนอกตาเปล่าดูนี่คือไม่รู้นะคะเหมือนกับจะดูเขาแบบก็ดูมนุษยสัมพันธ์ดีอะไรอย่างเงี้ยดูมีทักษะโดดเด่นแต่ดูไม่ออกว่าแบบจริงๆมันสมองเขามันล้ำลึกกว่านั้นเหมือนกับมีการชักใยบงการวางแผนอะไรที่มันซับซ้อนเป็นโครงสร้างเป็นภาพรวมได้อยู่ในหัวเขานะคะเพราะฉะนั้นเนื้อคู่เพื่อนๆดูแล้วเป็นคนฉลาดเป็นคนแบบบงการควบคุมได้วางแผนภาพรวมได้รู้นะคะว่าจะทำสิ่งนี้ให้สำเร็จต้องแบบติดต่อใครต้องพูดยังไงคอนเน็กชันยังไงใช้ใยแมงมุมโยงคนนั้นคนนี้มายังไงนี่คือคีย์เวิร์ดแล้วอันนี้แกพูดออกไปอาจจะฟังดูติงตองนิดนึงแต่แกจะพูดนะคะเขาอาจจะเป็นแฟนคลับสไปเดอร์แมน ก็ช่วยไม่ได้มันมีสไปเดอร์ออกมาหรือสำหรับบางคนแมงมุมสไปเดอร์อาจจะมีนัยสำคัญอะไรบางอย่างคือยกตัวอย่างนะคะเขาอาจจะไม่ชอบสไปเดอร์แมนแต่เขาอาจจะกลัวแมงมุมก็ได้หรืออาจจะตรงกันข้ามชอบแมงมุมมากเลี้ยงแมงมุมอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะคะKoala Spirit นะคะ Spirit has a plan ดูแล้วแวบนึงแกอ่านมันย้ำนะคะมันเป็นพลังงานของสัญชาตญาณสูงปรี๊ดมากเนื้อคู่เพื่อนๆดูแล้วเป็นคนเซนส์ดีสัญชาตญาณดีผนึกกำลังกับการที่เป็นคนชักใยแมงมุมบงการได้มันเลยเหมือนเขาเป็นคนฉลาดเงียบให้นึกถึงคนที่แบบเซนส์ดีไม่พอแล้วมันสมองดันแบบทำงานซับซ้อนได้อีกวางแผนเก่งอีกจะฉลาดมากฉลาดเงียบๆเซนส์ดีแบบเงียบๆจะเป็นคนที่โดนหลอกยากโดนโกงยาก มีอินเนอร์นี้ออกมานะคะแล้วย้ำนะคะอาจจะเป็นคนเก่งในเรื่องของทาโร่โหราศาสตร์ดาราศาสตร์อีกด้วยนี่สำหรับบางคนโคอาล่าอาจจะมีนัยสำคัญอะไรบางอย่างนะคะหรือแบบออสเตรเลียอาจจะมีนัยสำคัญอะไรบางอย่างนี่ออสเตรเลียจริงๆก็เป็นประเทศที่ครบเลยนะคะแบบแมงมุมและโคอาล่า ออสเตรเลียอาจจะมีนัยสำคัญอะไรก็ได้นะคะแล้วแวบนึงแกอ่านโคอาล่ามันเป็นพลังงานของการ
ที่เซอร์ไพรส์อ่ะเพื่อนๆกับเนื้อคู่อาจจะมาเจอกันแบบเซอร์ไพรส์อันนี้เป็นข้อมูลเพิ่มเติมที่ทาโร่อยากจะบอกนะคะมีพลังงานของความลับออกมาเยอะด้วยนะคะจากโควาล่าเป็นไปได้ว่าเนื้อคู่เพื่อนๆเป็นคนเก็บความลับเก่งความลับอยู่กับตัวเยอะความลับทั้งของตัวเองกับของคนอื่นเนี่ยแหละเหมือนเป็นคลังสมบัติเก็บความลับเยอะก็เลยอาจจะแบบตามนั้นนะคะmanipulate วงการชักใยเก่งเพราะแบบมีความลับของทุกคนอยู่ในมือตัวเอง แล้วดูแล้วเป็นคนเปิดใจยากนะคะคือต้องแบบสนิทกันระดับหนึ่งต้องแบบเชื่อใจได้จริงๆเขาถึงจะเปิดเผยความลับของเขาให้ฟังมีคีย์เวิร์ดนี้ออกมาเนาะได้พลังงานของ Nightingale Spirit Love is all around นะคะตรงนี้คอนเฟิร์มมากว่าเนื้อคู่ของเพื่อนๆเป็นคนที่บริหารเสน่ห์เก่งมากโดยเฉพาะในเรื่องของการใช้เสียงเนื้อเสียงคำพูดการเขียนดนตรีอะไรอย่างเงี้ยเก่งมากเหมือนเป็นคนที่แบบบริหารเสน่ห์ให้คนเคลิ้มได้จากทักษะเหล่านี้ร้องเพลงเพราะเนื้อเสียงดีจ้าจ๋าเจราจาเป็นวัฒนศิลป์ดีอย่างเงี้ยเก่งมากแล้วอ่าน3ใบนี้บุคลิกเขานะคะจะเป็นคนที่สง่าแมงมุมโคอาล่าไนติงเกลนี่คือไม่มีพลังงานของความแบบแบ๊วอ่ะมีพลังงานของความอกผายไหลผึ่งความแบบสง่าอยู่ในตัวบุคลิกเขาจะเป็นแบบนี้นะคะไนติงเกลไม่ธรรมดาด้วยนะคะมีมงกุฎมันมีพลังงานของการที่เนื้อคู่เพื่อนๆอาจจะใช้เสียงหรือดนตรีหรือการเขียนสื่อสารตัวเองมาแบบทำให้ตัวเองมีอำนาจเหนือคนอื่นได้อะเขาอาจจะอยู่ในตำแหน่งหัวหน้าแล้วออกคำสั่งคนอื่นอย่างเงี้ยหรือใช้ทักษะนี้ทำให้ตัวเองแบบมีพลังในการแบบควบคุมวงการคนอื่นก็ได้ ได้ซันได้เอิร์ธได้หยางออกมานะคะว้าวขอทักก่อนนะคะลัคนาสิงห์อาจจะมีนัยสำคัญอะไรบางอย่างเพราะตาแก้สะดุดกับเดอะซันแล้วก็หยางพระอาทิตย์ลัคนาสิงห์อาจจะมีแบบพลังงานนี้ในตารางเกิดเขาเยอะหรือเดือนสิงหาคมก็ได้นะคะแล้วก็พลังงานธาตุดินนะคะพฤษภกันมังกรอาจจะอยู่ในตารางเกิดเขาเยอะหรือเป็นเดือนที่มีนัยสำคัญอะไรบางอย่างก็ได้จากเดอะซันนะคะดูแล้วเนื้อคู่ของเพื่อนๆเป็นคนที่รูปโฉมงามนะคะเป็นคนที่โดดเด่นในกลุ่มคนนะคะซึ่งเราอ่านจากสไปเดอร์ไปก็ตามนะคะเจ้าตัวเหมือนมีแสงสปอตไลท์ส่องมาที่เขาอยู่เสมอโดดเด่นนะคะคนจะแบบรู้หน้ารู้ชื่อเขาเยอะเป็นคนป๊อปปูล่าในโลกความเป็นจริงหรือโลกออนไลน์ก็ได้นะคะเป็นคนมีเซนส์การแต่งตัวดีนะคะเพราะเดอะซันมันเป็นพลังงานสิงห์จะมีพลังงานแต่งตัวเก่งแล้วติดงามสง่าขอย้ำคำว่าสง่านะคะคืออย่าไปคิดถึงในแง่แบบแต่งตัวแฟชั่นเก่งแล้วแบบออกแนวแบบวัยรุ่นเทเลทับบี้อะไรอย่างเงี้ยคนนี้ดูมีออร่าสง่าอยู่ในตัวมากกว่าเป็นรสนิยมแบบนั้นนะคะแล้วเป็นไปได้ว่าเจ้าตัวดูแลรูปร่างตัวเองดีนะคะเหมือนเป็นคนแบบคาร์ดิโอเป็นคนแบบแอคทีฟอะนะคะออกกำลังกายจะชอบออกโทนแบบต้องฟิตอะจะไม่ได้ออกเพื่อแบบยืดเส้นยืดสายเท่านั้นอะแต่จะต้องเป็นแนวแบบปั้นกล้ามเนื้ออะไรอย่างเงี้ยมันถึงมีพลังงานอกผายไหลผึ่งออกมาตอนแรก คือต้องแบบมีกล้ามต้องมีความฟิตนะคะเหมือนออกกำลังกายยืดเส้นแค่ให้หายง่วงเขาไม่ชอบมันต้องแบบเหงื่อต้องออกอะไรอย่างเงี้ยเป็นอินเนอร์นี้ดูแล้วเป็นคนมั่นใจในตัวเองนะคะอันนี้เป็นอีกหนึ่งคีย์เวิร์ดจะไม่ค่อยอายเท่าไหร่นะคะเวลาทำอะไรก็คือจะมั่นใจไปเลยมีพลังงานของเอิร์ธออกมานะคะดูแล้วเนื้อคู่ของเพื่อนเป็นคนที่มีความมั่นคงสูงมากเป็นคนการงานการเงินมั่นคงเป็นคนใช้ชีวิตไม่ประมาทอย่างที่บอกนะคะเจ้าตัวเป็นแบบใยแมงมุมอะทำอะไรก็แบบมี บริหารภาพรวมบงการวางแผนเก่งนะคะเซนส์ดีอีกฉลาดเงียบอีกชีวิตก็เลยจะอยู่บนเส้นทางไม่ประมาทมั่นคงวางแผนดีจะทำอะไรนี่คือต้องแบบคิดเป็นใยแมงมุมในหัวเรียบร้อยแล้วอะถึงจะค่อยลงมือทำนี่คือคีย์เวิร์ดนะคะดูแล้วเป็นคนหนักแน่นในตัวเองนะคะเพราะว่าตาแก้สะดุดกับหัวใจในเดอะซันแล้วก็หัวใจในไพเอิร์ธที่ออกดอกออกผลมาเป็นกุหลาบหัวใจอะเด่นเจ้าตัวเป็นคนที่ใจใหญ่ใจหนักแน่นใจมั่นคงแน่วแน่มั่นคงแบบตัดสินใจอะไรเราไม่เปลี่ยนใจนะคะเจอปัญหาอะไรแล้วใจจะไม่หวั่นไหวใจสู้ใจราชสีห์ใจลัคนาสิงห์นะคะเป็นธาตุดินนะคะหนักแน่นแบบพายุจะโหมกระหน่ำเข้ามาก็จะสู้ต่อไปอันนี้เป็นจุดเด่นเขานะคะเหมือนเราจะไม่ค่อยเห็นคนนี้กระโตกกระตากตกใจหวั่นไหวอะไรง่ายๆเดี๋ยวยกตัวอย่างนะคะเช่นลงทุนทำธุรกิจอะไรไปอย่างเงี้ยมาดีตลอดเลยแล้วอยู่ดีๆเศรษฐกิจโลกเปลี่ยนกระทันหันตูมเขาก็จะไม่กระโตกกระตากเหมือนออกแนวแบบเป็นแมงมุมที่แบบพยายามวางแผนว่าเราจะทำยังไงให้แบบรอดจากสถานการณ์เศรษฐกิจตรงนี้ได้เนี่ยจะนิ่งๆนะคะจะแบบเป็นคนค่อยๆคิดค่อยๆทำแล้วทำอย่างหนักแน่นมั่นคงรอบคอบแล้วทำแบบมั่นใจด้วยอ่านไปอ่านมาคนนี้มีพลังงานความเป็นผู้นำสูงมากนะคะหลายคนก็เลยอาจจะแบบเคารพคนนี้เยอะแล้วดูแล้วจากธาตุดินนะคะดูแล้วเจ้าตัวสร้างเนื้อสร้างตัวการงานการเงินที่มั่นคงได้จากการที่ทุ่มเทแรงกายแรงใจสร้างอะไรไปบางอย่าง
เช่นแบบเริ่มต้นนับหนึ่งด้วยตัวเองอย่างเงี้ยลงทุนด้วยตัวเองบุกเบิกที่ดินด้วยตัวเองทำกิจการบริษัทนี้แบบจากทุนส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยผ่านอุปสรรคมาเยอะกว่าจะเติบโตได้คือใช้แรงกายแรงใจไปเยอะมากแล้วออกดอกออกผลได้สำเร็จมีคีย์เวิร์ดนี้ออกมานะคะอาจจะเพราะอย่างนี้เจ้าตัวเลยเหมือนกับมีความอดทนมุ่งมานะสูงนะคะเหมือนไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆเหมือนผ่านด่านทดสอบยากๆมาแล้วอะนะคะได้พลังงานของหยางออกมาตรงนี้คอนเฟิร์มว่าเจ้าตัวเป็นคนที่ไม่ค่อยอยู่นิ่งนะคะคือทำอะไรต้องแบบออกเหงื่อว่าง่ายๆนะคะออกกำลังกายก็ต้องออกเหงื่อจะลงทุนทำอะไรก็ต้องแบบทุ่มเทแรงกายแรงใจไม่อยู่เฉยนะคะเป็นคนทำอะไรก็มั่นใจในตัวเองมองไปข้างหน้านะคะไม่ถอยหลังกลับไม่ลังเลกล้าคิดกล้าตัดสินใจกล้านำกล้าลุยนะคะเป็นไปได้ว่าคนนี้เหมือนกับอยู่ในแสงสีเยอะอยู่ในสื่อเยอะมันมีคีย์เวิร์ดนี้ออกมานะคะก็ตามนั้นนะคะอาจจะเป็นคน popular มาดู oracle เพิ่มเติมกันนะคะขอมาที่ soul family ก่อนนะคะดูแล้วนะคะเนื้อคู่ของเพื่อนๆเป็นคนที่รักครอบครัวมากอันนี้เป็นคีย์เวิร์ดนะคะเหมือนเป็นคนที่มีคติว่าต้องดูแลคนรักครอบครัวบรรพบุรุษของตัวเองให้ดีนะคะอาจจะเป็นคนที่ผูกพันกับครอบครัวตัวเองสูงไม่ห่างเหินนะคะเหมือนใส่ใจเรื่องบรรพบุรุษเยอะหรืออาจจะทำงานทำกิจการอะไรที่สืบต่อทางครอบครัวทางบรรพบุรุษนะคะความผูกพันก็เลยสูงมีคีย์เวิร์ดนี้ออกมามีพลังงานของ Mother Mary นะคะ emotional healing ดูแล้วเป็นไปได้ว่าเนื้อคู่ของเพื่อนๆเนี่ยเป็นคน sensitive กว่าที่คิดนะคะอาจจะเป็นคนที่ผูกพันกับแม่หรือบุคคลเพศหญิงในครอบครัวตัวเองเยอะเช่นแบบอาม่าคุณย่าคุณยายพี่สาวน้องสาวแต่คีย์เวิร์ดคือเพศหญิงนะคะคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยก็ได้ผูกพันมากก็เลยเหมือนทำให้เขามีมุมผู้หญิงในตัวเยอะอ่อนไหวเซนซิทีฟเหมือนกับมีความเห็นใจคนอื่นเยอะมีความอ่อนโยนมีความเทคแคร์ใครเศร้าใครเจ็บปวดอะไรจะร้องไห้ให้กับคนนั้นได้ง่ายเห็นคนรักเจ็บเราจะเจ็บไปด้วยร้องไห้ได้อะไรอย่างเงี้ยเขามีมุมอย่างนี้ในตัวนะคะซึ่งมุมเนี้ยเพื่อนๆเซอร์ไพรส์ที่เขาแบบอ่อนโยนเซนซิทีฟและคีย์เวิร์ดนี้นะคะร้องไห้ง่ายกว่าที่คิดมันจะตรงกันข้ามตอนแรกเพื่อนๆแอบมองว่าเขาแบบอุ๊ยดูแบบเป็นใยแมงมุมบงการชริงสรุปร้องไห้ง่ายกว่าที่คิด หรืออีกในหนึ่งเจ้าตัวอาจจะเคยมีปมเรื่องบุคคลเพศหญิงในบ้านนะคะก็เลยแบบเป็นจุดที่แตะนิดแตะหน่อยเรื่องนี้เขาจะร้องไห้ง่ายนะคะเช่นแบบอาจจะสูญเสียผู้หญิงคนนี้ไปอย่างเงี้ยพอพูดถึงก็จะคิดถึงก็จะร้องไห้อย่างนี้ก็ได้นะคะไปดูประวัตินะคะเขาอาจจะมีเรื่องนี้เกิดขึ้นได้พลังงานของ Sacred Medicine ออกมานะคะซึ่งจริงๆมันติดกับ Emotional Healing 2 ใบนี้ได้อีกพลังงานหนึ่งคือเขาอาจจะทำงานอะไรบางอย่างเกี่ยวกับการบำบัดรักษาเยียวยานะคะร่างกายจิตใจจิตวิญญาณก็ได้อาจจะทำงานสายเกี่ยวกับยาเกี่ยวกับการแพทย์กายภาพบำบัดหรือทำอะไรบางอย่างเกี่ยวกับรักษาเชิงจิตวิทยาคนก็ได้ดูแล้วหนักไปเรื่องของการแพทย์การรักษาเยอะนะคะคนนี้แล้วมันมีพลังงานของการที่ประวัติครอบครัวเขาอาจจะสืบต่อส่งต่อเรื่องศาสตร์แห่งการรักษาตรงนี้ก็ได้นะคะเช่นแบบมีสูตรยารักษามีร้านยาส่งต่อมีอาหารเสริมเกี่ยวกับสุขภาพมีบริษัทเกี่ยวกับสุขภาพการแพทย์ส่งต่อมาหรือทั้งตระกูลเรียนหมอเหมือนกันอย่างเงี้ย เดี๋ยวต่อมาดูลูกเต๋าเพื่อดูข้อมูลเพิ่มเติมกันได้ South Node ลัคนาพฤษภแล้วก็ได้เรือนที่3ออกมานะคะดูแล้วลูกเต๋าคอนเฟิร์มมากว่าเนื้อคู่เพื่อนๆนี่คือเด่นเรื่องการสื่อสารนะคะสื่อสารเป็นได้ทั้งพูดเขียนภาษาการวาดโลกโซเชียลมีเดียออนไลน์การใช้เสียงนะคะใช้เสียงพูดใช้เสียงเจรจาต่อรองร้องเพลงเนี่ยก็ได้เหมือนกันเก่งเรื่องการสื่อสารและเรือนที่3มันเป็นพลังงานของการเรียนรู้นะคะดูแล้วเนื้อคู่เพื่อนๆเป็นคนโดดเด่นเรื่องสติปัญญาเรื่องเรียนรู้เป็นคนหัวไวไหวพริบเร็วนะคะแต่อย่างที่บอกนะคะเป็นคนฉลาดเงียบไหวพริบเร็วแบบเงียบๆไม่บอกใคร ว่าเรากำลังคิดบงการอะไรอยู่นะคะมีพลังงานของ South Node แล้วก็พฤษภออกมานะคะดูแล้วนะคะเจ้าตัวมีพรสวรรค์ในเรื่องของการที่ใช้ทักษะสื่อสารตรงเนี้ยมาสร้างการเงินการงานที่มั่นคงได้คือทักษะสื่อสารของเขาตรงเนี้ยมันเป็นพรสวรรค์ของเขาเลยและเจ้าตัวรู้ตัวดีด้วยมันถึงออกมาตั้งแต่แรกแล้วว่าเจ้าตัวบริหารเสน่ห์เป็นแล้วเหมือนใช้ทักษะตรงนี้เยอะแยงแมงมุมถึงออกมาตอนแรกบงการได้รู้ว่าต้องใช้ทักษะตรงนี้อะไรยังไงกับใครเหมือนมีพรสวรรค์เรื่องนี้เราใช้ได้ดีมากก็เลยสร้างการงานการเงินได้จากตรงนี้ก็ลองดูประวัตินะคะอาจจะเป็นคนแบบพูดโน้มน้าวเก่งมากเรียนรู้ไวมากแล้วเอาความรู้นี้แบบมาต่อยอดการงานการเงินดีมากเขียนเก่งพูดเก่งร้องเพลงเก่งอะไรอย่างเงี้ยโทนเนี่ยดูแล้วโดดเด่นนะคะแล้วดูแล้วนะคะเจ้าตัวอาจจะดูเก่งอย่างเงี้ยแต่จริงๆเมื่อตอนเด็กวัยเยาว์อาจจะเป็นคนมีประวัติมีปมในเรื่องของการเรียนรู้ช้า
เพื่อนๆจะเซอร์ไพรส์เรื่องนี้อีกเรื่องหนึ่งนะคะคือตอนนี้ดูเก่งดูหัวไวมากแต่ตอนเด็กอาจจะเหมือนเคยมีปมเรื่องการเรียนรู้อะเหมือนเขาเคยเหมือนกับช้ากว่าเพื่อนนะคะเพราะว่าเหมือนทั้งห้องเข้าใจแล้วแต่เขายังไม่เข้าใจอย่างเงี้ยทั้งห้องพูดได้แล้วแต่เขายังไม่ค่อยได้อะไรแบบนี้เหมือนเป็นคนเคยเจอช่วงที่เหมือนต้องใช้เวลานานกว่าจะเข้าใจอะแต่พอแบบผ่านช่วงที่ใช้เวลาแล้วเข้าใจปุ๊บตรงเนี้ยคือขอให้เข้าใจตรงเนี้ยจะเรียนรู้ได้ไวที่สุดในห้องมันต้องอดทนกับเขาในช่วงแรกอะเคยมีผ่านช่วงเวลาอย่างนี้มานะคะแต่เพื่อนๆอาจจะมาเจอกับเขาในช่วงที่เขาแบบติดสปีดแล้วอะเหมือนกับหัวแบบไวกับทุกอย่างแล้วนะคะลองดูประวัติได้นะคะอาจจะมีช่วงที่แบบเขาเคยช้าๆแล้วอาจจะมีช่วงที่โดนพูดจาไม่ดีใส่ตอนนั้นนะอาจจะเคยโดนสบประมาทโดนพูดไม่ดีว่าเป็นเด็กหัวไม่ดีเรียนช้าอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะหรือตอนเด็กเจ้าตัวอาจจะเคยมีแบบไม่กล้าพูดมีอะไรก็เก็บไว้ในใจไม่กล้าสื่อสารเป็นคนที่พูดไม่ทันคนอื่นคือมีปัญหาเรื่องพูดเรื่องเขียนนะคะจะช้าแต่เป็นไปได้ว่าในช่วงเวลาตรงนั้นมีใครบางคนเหมือนมาจี้ให้เขาแบบอดทนต้องอดทนเรื่องการเรียนรู้ให้ได้เป็นคำนี้นะคะต้องอดทนคือใจร้อนไม่ได้มันมีคนมาสอนให้เขาเรียนรู้คำว่าช้ากว่าคนอื่นก็ไม่เป็นไรนะคะต้องแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วเดี๋ยวก็ได้เองอะไรอย่างเงี้ยเราได้จริงทุกวันนี้คือแบบเป็นใยแมงมุมนะคะแบบโยงใยวงการคนอื่นได้อะไรอย่างงี้ดูแล้วณตอนนี้นะคะเจ้าตัวอาจจะมีนิสัยแบบสนุกกับการเรียนรู้ด้วยซ้ำนะคะคือเป็นคนที่สนุกกับการเปิดโลกกว้างเรียนรู้แบบไม่มีพรมแดนไม่มีขอบเขตการเรียนรู้ไม่ต้องจบแค่ในห้องเรียนก็เลยอาจจะสนุกกับการเดินทางไปเรียนรู้ต่างชาติต่างภาษาต่างถิ่นต่างแดนอะไรอย่างเงี้ยเรียนรู้แล้วแบบไม่ได้เรียนรู้ธรรมดานะคะแต่เรียนรู้แบบลึกซึ้งเผลอๆไปในทางของจิตวิญญาณเยอะคือไม่ได้เรียนรู้แค่แบบทฤษฎี A B C อะไรเงี้ยแต่ไปเชิงแบบชีวิตมนุษย์สัจธรรมมนุษย์จิตวิญญาณมนุษย์จิตวิทยาของมนุษย์มันมีพลังงานของความลึกซึ้งออกมานะคะเหตุผลที่แกพูดคำนี้เหมือนเขาไปเรียนอะไรบางอย่างที่ลึกซึ้งมากกว่าทั่วๆไปกระแสสังคมอาจจะบอกว่าเรียนอย่างนี้แล้วดีได้ทำงานได้เขาอาจจะไปเรียนอะไรที่เกินนั้นเกินสิ่งที่แบบเงินมาประเมินค่าไม่ได้มันมีคีย์เวิร์ดนี้ออกมานะคะเรียนเพื่อให้เป็นมนุษย์ที่ดีขึ้นเข้าใจมนุษย์เข้าใจจิตใจสมองจิตวิทยามนุษย์เชิงนี้นะคะเผลอๆไปเรียนรู้เรื่องสัจธรรมมาด้วยเรียนไปเรียนมาอาจจะเก่งหลายภาษานะคะมีประวัติเดินทางมาแบบหลายถิ่นหลายประเทศก็ได้นะคะแล้วมันก็เลยผนึกกำลังกลายเป็นว่าเจ้าตัวพรสวรรค์คือสุดยอดมากตอนนี้กลายเป็นคนฉลาดทั้งทางโลกและทางจิตวิญญาณสัญชาตญาณนะคะและอีกหนึ่งคีย์เวิร์ดในเรื่องลักษณะการแต่งตัวเขานะคะคือแกรู้สึกเฮเธอร์มาเธอร์แมรี่แล้วก็แซร์ครีเอทเมดิซีนเนี่ยเหมือนชอบแต่งตัวผ้าดูผิวๆดูยาวๆผ้าคลุมอาจจะมีลักษณะแต่งตัวอย่างนี้นะคะคือชอบมีผ้าคลุมชายยาวๆชายผิวๆเนี่ยไปอินเนอร์นี้เป็นคนที่มีสีผมสีตาโทนเข้มผิวคล้ำนะคะเพราะ3ใบนี้ดูแล้วคล้ำแดดเพราะไปออกกลางแจ้งเยอะหรือ DNA ทำให้เขาผิวคล้ำก็ได้นะคะแต่ดูแล้วผิวสวยแล้วดูแล้วเป็นคนที่โหนกแก้มเด่นนะคะเหมือนเป็นคนที่หน้ามีมิติเป็นคนมีสันกรามเป็นคนที่ผมหยักศกและยาวนะคะแต่ว่าถ้าเป็นผู้ชายก็ผมอาจจะอยู่ในระดับเหมือนกับ Secret Medicine ตรงนี้ก็ได้เป็นคนตา2ชั้นชัดเจนนะคะแล้วมันมีคำว่าแววตาเขาว่าอาจจะมีแววตาแบบนิ่งเหมือนกับอ่านจิตใจจิตวิญญาณเราได้เพราะเขาเป็นคนแบบสัญชาตญาณสูงเวลามองเราก็เลยเหมือนจะมองไปถึงจิตวิญญาณเราจะมีคีย์เวิร์ดนี้ออกมานะคะแวบหนึ่งเพื่อนๆอาจจะค่อนไปทางคิดว่าเขาเป็นคนไม่มีอารมณ์ความรู้สึกลึกซึ้งแต่จริงๆเขาเป็นคนลึกซึ้งนี่คือคีย์เวิร์ดนะคะต่อไปมาดูทาโร่เพื่อดูข้อมูลเพิ่มเติมถึงนิสัยเนื้อคู่เพื่อนๆนะคะแอบส่องหลังไพ่ก่อนว้าวได้ราชินีถือไม้เท้านะคะกลุ่ม2จะคอนเฟิร์มไปเรื่อยๆนะคะเนื้อคู่เพื่อนๆเป็นคนที่โดดเด่นในกลุ่มผู้คน popular มีแสงสปอตไลท์ส่องมาที่เขาอยู่เสมอเนื้อคู่เพื่อนๆเป็นคนมั่นใจในตัวเองนะคะจะทำอะไรก็มั่นใจอกผายไหลผึ่งไม่มีอายนะคะไม่มีการทำตัวรีบๆแล้วดูแล้วเป็นคนมีเซนส์แฟชั่นนะคะเหมือนเป็นคนแต่งหน้าแต่งตัวดีไม่มีการปล่อยให้ตัวเองโทรมเป็นคนขยันออกกำลังกายด้วยย้ำนะคะดูมาแล้วมันมีพลังงานสายคาร์ดิโอเยอะเพื่อนๆจะรู้สึกว่าคนนี้หุ่นเฟิร์มเนาะหุ่นมีกล้ามเดี๋ยวต่อมาดูหลังไพ่ราชินีถือไม้เท้าบ้างได้พลังงานของ2ดาบนะคะทูออฟสอร์ดเจ้าตัวจะมีนิสัยอย่างหนึ่งคือเป็นคนที่ชอบตั้งกำแพงใส่คนแปลกหน้าหรือคนที่ไม่สนิทนะคะตั้งกำแพงไว้ก่อนไม่มีการแบบเราเฟรนลี่นะเราวาทศิลป์ดีถ้างั้นเราจะ
เป็นคนแบบไม่มีกำแพงกั้นเราจะเปิดเผยทุกอย่างกับเธอเป็นเฟรนลี่กับทุกสรรพสิ่งใต้พระอาทิตย์ดวงนี้ไม่นะคะคนนี้คือเป็นคนวาทศิลป์ดีบริหารเสน่ห์เป็นยังไงก็ตามจะยังมีกำแพงกั้นอยู่เพื่อนๆจะรู้สึกได้เองว่าคนนี้เขาดูแอบกั้นเนาะเช่นไม่บอกเบอร์โทรอย่างเงี้ยไม่แลกไลน์อย่างเงี้ยดูแบบเข้าสังคมมากแต่ไม่บอกว่าโซเชียลมีเดียเราคืออะไรอย่างเงี้ย เหมือนดูจ้าจ๋าเจราจาแต่จะไม่แพรมเรื่องส่วนตัวเลยวันหยุดไปเที่ยวที่ไหนออกกำลังกายคาร์ดิโอที่ว่าชอบนี่คือออกแบบไหนยิมอะไรเทรนเนอร์อะไรไม่พูดนะคะ คือเป็นคนแบบตั้งกำแพงสูงเหมือนเขาจะมีปฏิกิริยาป้องกันตัวเองเป็นอันดับหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าเขาเหมือนกับเคยมีวัยเด็กที่เคยถูกคนมาพูดจาบั่นทอนอะไรบางอย่างนะคะหรืออาจจะมีมุมเสียใจเรื่องบุคคลเพศหญิงที่บ้านที่เคยพูดไปก่อนหน้านี้นะคะเขาเลยเหมือนกับอยากป้องกันตัวเองก่อนไม่อยากให้เปิดใจแล้วโดนคนอื่นมาทำร้ายความรู้สึกเพราะเขาเป็นคนร้องไห้ง่ายกว่าที่คิดนะคะอย่างที่บอกมาแตะเขามากยิ่งมาแตะเรื่องบุคคลเพศหญิงในบ้านหรือปมวัยเด็กอะไรอย่างเงี้ยมีเรื่องนะคะร้องไห้แบบเป็นเขื่อนพังทลายได้ แล้วเขาเหมือนมีมุมแอบอยากคิดลุกให้ตัวเองดูสวยดูหล่อดูสง่าอยู่ก็แบบอย่ามาทำให้ฉันร้องไห้ตั้งกำแพงก่อนดีกว่าไปอินเนอร์นี้นะคะแล้วอีกหนึ่งนิสัยที่เด่นของเขาคือมันมีราชินีถือไม้เท้าติดกับ2 ดาบเจ้าตัวเป็นคนทำอะไรไม่ลังเลมันจะชัดมากนะคะคือเป็นคนแบบตัดสินใจเร็วกล้าคิดกล้าทำไม่ยึกยักนะคะทำก็ทำชอบก็ชอบไม่ชอบก็ไม่ชอบมันจะชัดเจนมากเดี๋ยวต่อมาดูหลังไพ่2 ดาบบ้าง Elder Chariot นะคะตรงนี้คอนเฟิร์มนะคะเนื้อคู่เพื่อนๆเป็นคนที่รักบ้านและรักครอบครัวตัวเองมากถ้าเพื่อนๆอยู่ในตำแหน่งเนื้อคู่เขาเมื่อไหร่เขาจะดูแลเทคแคร์เพื่อนๆดีมากคือมันเป็นความสำคัญอันดับหนึ่งของเขาเรื่องบ้านเรื่องครอบครัวเรื่องคนรักเนี่ยเรื่องอื่นนี่คือไม่ค่อยแคร์นะคะแต่เรื่องเนี้ยจะแคร์มากเป็นพิเศษแล้วเป็นไปได้ว่ามีนิสัยติดบ้านให้ความสำคัญกับการแต่งบ้านทำยังไงก็ได้ให้บ้านปลอดภัยแข็งแรงสะดวกสบายสวยงามเนี่ยจะซีเรียสเรื่องนี้นะคะว่างๆกับบ้านรีโนเวทบ้านซื้อของเข้าบ้านทำสวนวนอยู่แถวเนี้ยถ้าเลี้ยงสัตว์ก็จะแบบตัดแต่งขนสัตว์ไปด้วยดูแล้วมีพลังงานเดินทางออกมาเยอะนะคะเพราะฉะนั้นเนื้อคู่เพื่อนๆอาจจะเป็นคนที่มีงานอดิเรกชอบขับรถชอบเดินทางก็ได้เพื่อไปเปิดหูเปิดตาเรื่องเรียนรู้นะคะเรียนรู้เสร็จก็กลับบ้านนะคะไม่ค่อยจ้อแจ๊กกับใครไปอินเนอร์นี้เราต้องย้ำนะคะคือ The Chariot มันเป็นพลังงานขุนศึกม้าทางซ้ายกับทางขวาเป็นพลังงานของการที่จะไปข้างหน้าได้ถ้าม้าวิ่งไปทางเดียวกันต้องไม่ลังเลแล้วก่อนหน้านี้ได้2 ดาบคือคอนเฟิร์มนะคะเนื้อคู่เพื่อนๆคือเป็นคนที่ทำอะไรไม่ลังเลคิดดีแล้วตัดสินใจแล้วไปเลยเหมือนม้าขุนศึกที่ไปในทิศทางเดียวกันไม่มีการแบบยึกยักเพราะฉะนั้นถ้าเขารู้สึกว่าเขาชอบเพื่อนๆ stand by นะคะเขาจะชัดเจนมากเพราะเขาถือว่าเขาคิดมาดีแล้วว่าเขาชอบเพื่อนๆเพราะฉะนั้นเรามา in love กันเถอะเรามาจีบเรามาพัฒนาความสัมพันธ์กันเถอะถ้าฉันบอกว่าฉันชอบเธอเฮ้ยฉันหมายถึงฉันชอบเธอจริงๆไม่มีการกลับคำอะไรอย่างเงี้ยจะชัดเจนเพื่อนๆจะเซอร์ไพรส์นิดนึงว่าแบบโอ้โหมันต้องตรงไปตรงมาขนาดนี้เลยเหรอ ตายมาดูหน้าไพ่กันบ้างนะคะได้8 เหรียญได้กษัตริย์ถุงเท้าชมพูนะคะกษัตริย์ถือถ้วยได้ The Hermit อัศวินถือเหรียญ Ace of Cups แล้วก็ได้เป็นอัศวินถือดาบตบท้ายนะคะเรามาดูใบแรกกันเลยนะคะ8 เหรียญดูแล้วนะคะเนื้อคู่ของเพื่อนๆเป็นคนที่มีความอดทนสูงและย้ำนะคะเป็นคนที่มีทักษะอะไรบางอย่างโดดเด่นจากที่เราอ่านไปในแมงมุมก่อนหน้านี้เป็นทักษะที่ต้องเป็นเขาทำถึงจะทำผลงานชิ้นนี้ได้ถึงจะสร้างสิ่งนี้ได้เพราะมันเป็นทักษะที่ไม่ใช่แค่เรียนรู้เท่านั้นนะคะแต่ต้องผ่านการฝึกฝนให้ทักษะโดดเด่นชำนาญเฉพาะทางมากขึ้นผ่านเวลาผ่านการทำซ้ำแล้วซ้ำเล่าอดทนนะคะเจ้าตัวผ่านช่วงเวลาตรงนั้นมาจนแบบมีทักษะเก่งเรื่องเนี้ยแล้วดูเหมือนจะทำรายได้การงานการเงินมีมูลค่าได้จากทักษะตรงนี้นะคะเพราะฉะนั้นเขาเลยอาจจะมีนิสัยอดทนการงานการเงินดีจากความมุ่งมานะของตัวเองนะคะแล้ว8 เหรียญนี่คือมันเป็นพลังงานธาตุดินมันเป็นการคอนเฟิร์มด้วยนะคะว่าเจ้าตัวนี่คืออาจจะเป็นคนระวังในเรื่องของการเริ่มต้นความสัมพันธ์แวบแรกเขาอาจจะไม่ได้แบบสปาร์กกับเพื่อนๆแล้วก็แบบลุกจีบเพื่อนๆแบบเจอกันวันนี้เดทกันวันนี้เลยไหมอะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่เร็วนะคะเขาเหมือนแอบตั้งกำแพงอย่างที่บอกเจอปุ๊บแล้วรู้สึกปิ๊งรู้สึกคลิกกับเพื่อนๆก็จะแอบแบบค่อยๆใช้เวลาพัฒนาความสัมพันธ์ค่อยๆสังเกตเพื่อนๆอย่างเงี้ยจนเขามั่นใจแล้วจริงๆเขาถึงจะแบบตรงไปตรงมากับเพื่อนๆเลยว่าเดทกันเถอะจีบกันเถอะ I love you อะไรอย่างเงี้ย มีพลังงานกษัตริย์ถือถ้วยกษัตริย์ถึงเท้าชมพูออกมานะคะดูแล้วเนื้อคู่ของเพื่อนๆมีอีกหนึ่งนิสัยที่เด่นคือเป็นคนใจเย็นนะคะเป็นคนที่ไม่กระโตกกระตากอันนี้คอนเฟิร์มนะคะคือเป็นคนที่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมีอะไรเหนือความคาดหมายใครมาแบบทำให้เขาโมโหกวนประสาทอะไรยังไง
เฉยนะคะถ้าไม้ตายเขาคือหน้าเฉยนิ่งดูไม่ออกว่าคืนนี้รู้สึกอะไรรู้สึกว่าแบบโกรธอยู่หรอโมโหอยู่ไหมนะเขานิ่งอะนะคะเป็นคนที่มาเอาชนะเขาด้วยการยั่วยุให้เขาแบบสติแตกอะไม่ได้ เป็นคนที่หัวใจหนักแน่นแข็งแกร่งอย่างนั้นเป็นคนอารมณ์นิ่งสงบอย่างนั้นเหมือนกับถ้าจะโค่นเนื้อคู่ของเพื่อนๆได้ต้องแบบไม่ใช่วิธีง่ายๆอย่างเงี้ยว่าแบบปั่นประสาทดีกว่าแย่ให้โมโหเล่นๆโค่นเนื้อคู่เพื่อนๆไม่ได้เนื้อคู่เพื่อนๆดูแล้วเป็นคนที่วุฒิภาวะสูงนะคะไม่ว่าเขาอายุเท่าไหร่ก็ตามคือจะดูอายุเยอะกว่าวัยเผลอๆโดนแซวอะว่าแบบเป็นคนแก่หรือเปล่าข้างในเขาเหมือนเป็นคนที่เผชิญโลกมาเยอะกว่าอายุจริงนี่คือคีย์เวิร์ดนะคะแล้วดูแล้วเป็นคนที่เป็นนักฟังที่ดีอีกด้วยนะคะเป็นคู่คิดคู่ปรึกษาที่ดีเพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆรู้สึกว่าเรามีปัญหาอะไรอยากจะปรึกษาเขาอะเขาจะตั้งใจฟังดีมากฟังจริงๆนะฮะไม่ใช่แบบว่าเข้าหูซ้ายทะลุหูขวาเขาจะเหมือนฟังอะแล้วไม่ตัดสินอะไรเพื่อนๆด้วยคือเล่ามาเถอะแล้วเดี๋ยวเขาฟังแล้วอยากได้คำปรึกษาเดี๋ยวเขาจะให้คำปรึกษาแบบเป็นกลางไปให้นี่คือนิสัยเขานะคะได้พลังงานของ The Hermit ออกมานะคะเป็นการคอนเฟิร์มว่าเนื้อคู่เพื่อนๆคือโดดเด่นเรื่องสติปัญญามากนะคะเป็นคนขยันเรียนรู้เป็นคนโดดเด่นเรื่องวิชาการอะไรอย่างเงี้ยอาจจะทำงานอะไรที่เกี่ยวข้องกับความรู้วิชาการก็ได้แต่ถ้าไม่ใช่ก็คือเจ้าตัวเหมือนแบบเป็นห้องสมุดเคลื่อนที่ได้อะรู้หมดนะคะรู้เรื่องทฤษฎีรู้เรื่องทางโลกทางธรรมทางสัจธรรมจิตวิญญาณอะไรอย่างเงี้ยเผลอๆว่างๆมานั่งเปิดไพ่ทาโร่ให้เพื่อนๆได้ เป็นคนรู้หมดนี่คือคีย์เวิร์ดนะคะได้เดอะเฮอร์มิตออกมามันเป็นพลังงานของคนที่โลกส่วนตัวสูงด้วยเพราะฉะนั้นต่อให้เขาจะแสงสีแสงสปอตไลท์ส่องมายังไงเขาบริหารเสน่ห์จ้าจ๋าเจรจากับใครดียังไงกลับบ้านโลกส่วนตัวสูงทันทีนะคะมันเลยมีพลังงานสองดาบแบบตั้งกำแพงออกมาเขาเหมือนหวงความเป็นส่วนตัวเขาอะเหมือนกับอย่ามายุ่งกับเขาเวลาเขาอยากจะพักอยากจะอยู่เงียบๆ เป็นอินเนอร์นี้นะคะแล้วมันมีพลังงานของกันออกมาใน The Hermit นะคะเพราะฉะนั้นเป็นไปได้ว่าเจ้าตัวเป็นคนเป๊ะนะคะเป็นคนเนี้ยบเป็นคนทำอะไรแบบตามแผนมีการคิดบริหารแล้วคิดบริหารเจ้าตัวไม่ธรรมดาอย่างที่บอกมาเป็นใยแมงมุมเป็นคนแบบวางแผนซับซ้อนอะแผน A ไม่ได้เอาก็ต้องแผน B แล้วไหมถ้าแผน B ไม่ได้ไม่ต้องเป็นห่วงเราวางแผนไปจนถึงแผนตัว Z อะไรอย่างเงี้ยเป็นคนแบบนี้คือรับมือกับทุกอย่างได้เพราะสมองของเราทำงานได้ซับซ้อนสุดยอดมากนี่คือเนื้อคู่ของเพื่อนๆนะคะดูแล้วเป็นคนที่จัดการทุกอย่างเป็นระบบนะคะบ้านห้องนอนที่ทำงานรถกระเป๋าหมด คือทำทุกอย่างระเบียบหมดเป็นคนเนี้ยบเป็นคนสะอาดนะคะแล้วดูแล้วมีพลังงานของการบำบัดรักษาเยียวยานะคะเพราะฉะนั้นงานที่เขาทำอ่ะมันอาจจะเกี่ยวข้องกับการบำบัดรักษาเยียวยาหรือช่วยเหลือผู้อื่นอ่ะส่งต่อพลังงานบวกผู้อื่นให้ผู้อื่นแบบแก้ปัญหาได้หลุดพ้นจากความทุกข์ได้มีสุขภาพกายใจดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยคีย์เวิร์ดคือเขาเหมือนไปช่วยคนอื่นได้นะคะเหมือนเป็นแสงตะเกียงชี้ทางสว่างให้คนอื่นได้หรืออาจจะตรงไปตรงมาคือทำหน้าที่สอนคนอื่นเป็นคุณครูอาจารย์อะไรก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นย้ำนะคะจากกษัตริย์ถือถ้วยและ The Hermit เนื้อคู่เพื่อนๆจะเป็นที่ปรึกษาเพื่อนๆได้ดีมากเพื่อนๆจะรู้สึกว่าความเห็นของคนนี้ความรู้ของคนนี้เพื่อนๆเชื่อถือเขาได้นะคะมีพลังงานของอัศวินถือเหรียญออกมานะคะดูแล้วเป็นการคอนเฟิร์มว่าคนนี้ใช้ชีวิตแบบหนักแน่นไม่ประมาทคือแบบเป็นคนวางแผนดีใช้ชีวิตแบบช้าๆแต่มั่นคงไปแบบเรื่อยๆไม่หุนหันพลันแล่นอะไรอย่างเงี้ยชีวิตเลยมีความมั่นคงสูงมากอาจจะทำงานอะไรที่มีความมั่นคงสูงนะคะก็คือถ้าไม่เป็นกิจการอะไรที่มั่นคงแบบระยะยาวส่งต่อกันมายาวนานก็อาจจะเป็นงานเกี่ยวข้องกับราชการหรือองค์กรที่มั่นคงจริงๆอาจจะมีพลังงานอย่างนี้ออกมานะคะหรือสำหรับบางคนเจ้าตัวอาจจะทำงานอะไรบางอย่างเกี่ยวกับการลงทุนแล้วเจ้าตัวลงทุนได้ดีไม่ประมาทก็เลยกลายเป็นว่ามั่นคงมากเช่นลงทุนที่ดินอสังหาริมทรัพย์อะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะมีพลังงานของ Ace of Cups ออกมานะคะดูแล้วนะคะถ้าอาจจะถึงตอนนี้เพื่อนๆคิดว่าแบบเธอฉันอยู่กับเนื้อคู่ฉันจะเบื่อไหม ไม่เบื่อนะคะได้ Ace of Cups ดูแล้วคนนี้เติมเต็มความสุขเพื่อนๆได้ดีมากเหมือนกับเติมน้ำให้เต็มแก้วอะน้ำนะคะในเชิงทาโร่จิตวิญญาณมันเป็นพลังงานของ emotion อารมณ์ความรู้สึกเพื่อนๆอยู่กับคนนี้จะรู้สึกว่าอารมณ์ของเรามันดีอะมันดีต่อใจอะคนนี้เรารู้สึกว่ามันไม่เศร้ามันไม่แห้งเหือดคนนี้มีพลังงานของการที่เขาเป็นที่ปรึกษาแล้วดูแลเทคแคร์เราดีความรักความสัมพันธ์อาจจะไม่ได้แบบพัฒนาแบบไฟเร็วไฟแลบก็จริงแต่มันช้าๆแต่มั่นคงแล้วเขาถนอมเราดีมากนี่คือคีย์เวิร์ดนะคะเขาจะถนอมเพื่อนๆดีมากเพื่อนๆจะรู้สึกว่าดีต่อใจคนเนี้ยปลอดภัยและไม่ทำร้ายความรู้สึกเรา
ถ้าเพื่อนๆเคยอยู่กับใครบางคนเรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเธอขยันทำร้ายจิตใจฉันจังคนเนี้ยจะตรงกันข้ามถนอมมากทำอะไรก็จะแคร์ความรู้สึกเราเขาอาจจะเป็นคนมีนิสัยขี้บ่นจุกจิกอยู่บ้างเพราะเป็นคนเป๊ะนะคะแต่เขาไม่เคยทิ้งเราอะมีอะไรช่วยแก้ไขปัญหาตลอดมีอะไรรับฟังตลอดพูดอะไรก็คือจะคิดให้ดีก่อนพูดกับเราอะไตร่ตรองให้ดีก่อนจะพูดมันเลยไม่ทำร้ายความรู้สึกเราเนี่ยเพื่อนๆจะรู้สึกแบบทำไมเธอน่ารักอย่างนี้เนาะได้พลังงานของอัศวินถือดาบออกมานะคะดูแล้วตรงนี้คอนเฟิร์มนะคะว่าคือถ้าเพื่อนๆอยู่ในตำแหน่งเนื้อคู่เป็นคนรักเขาเมื่อไหร่เขาที่เคยตั้งกำแพงอะเดี๋ยวจะไม่ตั้งกำแพงแล้วจะเป็นคนที่โอ้โหพูดอะไรแบบตรงไปตรงมามากไม่ต้องเดาอะนะคะว่านี่เธอจีบฉันหรือยังนี่เธอรักฉันจริงๆไหมนะอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องเดานะคะคือจะเป็นคนพูดจาตรงไปตรงมามากฉันรักเธออยากเดทกับเธอฉันชอบอะไรในตัวเธอบ้างอะไรเงี้ยตรงมากคือไม่มีอ้อมอะไม่มีการต้องมาแปลอีกรอบว่าที่เขาพูดอย่างนี้หมายความว่ายังไงนะนี่แอบด่าเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยหรือว่านี่คือการบอกรักไม่ต้องเดามันจะชัดเจนในคำพูดเขาเลยนะคะถ้าเขาไม่ชอบอะไรมันก็จะชัดเจนเหมือนกันทำไมเธอไม่เอาผ้าไปพับให้เรียบร้อยทำไมกินเสร็จไม่เอาจานไปไว้ในซิงค์อะไรอย่างเงี้ยจะพูดนะคะจะพูดตรงทุกอย่าง แล้วถ้าชอบอะไรก็จะพูดตรงเหมือนกันว่าแบบเฮ้ยสวยจังเฮ้ยตรงนี้แบบฉันชอบเธอแต่งตัวอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยดูแล้วดีนะคะmagical power ดูแล้วตรงเนี้ยคอนเฟิร์มนะคะว่าเนื้อคู่เพื่อนๆเป็นคนสัญชาตญาณไม่ธรรมดาเพราะฉะนั้นเป็นคนโดนหลอกยากและถ้ามันมีจุดที่เพื่อนๆคิดว่าแอบหลอกเขาหน่อยดีกว่าแอบโกหกแอบซ่อนอะไรเขาหน่อยดีกว่าไม่สำเร็จนะคะรู้ทัน มีพลังงานพิจิกออกมานะคะเพราะมันเป็นฟีนิกซ์พิจิกเป็นพลังงานของสัญชาตญาณสูงรู้ทันคนเก็บความลับเก่งก็นี่คือนิสัยเจ้าตัวเลยนะคะเซนส์ดีแล้วแบบรู้ความลับทุกอย่างภายใต้พระอาทิตย์ดวงนี้หลอกเขาไม่ได้นะคะมีพลังงานของฟีนิกซ์เกิดใหม่อย่างนี้นะคะดูแล้วเป็นไปได้ว่าเพื่อนๆถ้าก่อนหน้านี้เคยเจอความรักความสัมพันธ์ที่นี้อยากว่าโอ้โหมันแย่มากอะทำให้เราหมดสิ้นศรัทธาความหวังในความรักบนโลกใบนี้ไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยเจอคนนี้คือรีเบิร์ธเกิดใหม่เหมือนฟีนิกซ์นะคะจะรู้สึกว่าเป็นเอซอฟคัพเฮ้ยนี่คือความรักใหม่ที่ดีกว่าเดิมนะคะแล้วได้พลังงานของฟีนิกซ์ออกมานะคะแล้วมีคำว่า magical powers ย้ำนะคะเนื้อคู่เพื่อนๆจะมีพรสวรรค์อย่างหนึ่งคือเหมือนมีทักษะสร้างอะไรบางอย่างที่มีมูลค่าได้สร้างความเปลี่ยนแปลงสิ่งที่ไม่มีค่าให้มีค่าได้สิ่งที่เริ่มต้นจากศูนย์ให้มันกลายเป็นความมั่นคงมีมูลค่าได้สิ่งที่คนมองข้ามให้กลายเป็นสิ่งที่โดดเด่นได้เหมือนมีพรสวรรค์ใช้ทักษะนี้สร้างความเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างจากหน้ามือเป็นหลังมือได้ถ้าทำงานเชิงบำบัดรักษาเยียวยาก็คือจะสามารถบำบัดรักษาเยียวยาคนให้กลับมาสุขภาพดีได้อย่างเงี้ยเปลี่ยนโฉมให้สวยให้หล่อขึ้นได้สุขภาพกายใจจิตวิทยาดีขึ้นอย่างเงี้ยลงทุนอสังหาริมทรัพย์ก็เปลี่ยนที่ดินที่ไม่มีค่ารีโนเวทให้มันมีค่าอย่างเงี้ยนี่คือคีย์เวิร์ดนะคะสร้างความเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างให้มันดีขึ้นได้นี่คือพรสวรรค์เนื้อคู่เพื่อนๆเดี๋ยวต่อมาดูลูกเต๋าเพื่อดูข้อมูลเพิ่มเติมกันแล้วอันนี้เพิ่มเติมนะคะมันมีคีย์เวิร์ดคำว่าซ่อมเนื้อคู่เพื่อนๆอาจจะเป็นคนซ่อมเก่งซ่อมรถซ่อมของรีโนเวทอะไรอย่างเงี้ยแบบแปลนอาคารอะไรดูแล้วเก่งเรื่องคำว่าซ่อมนะคะแบบซ่อมแล้วเปลี่ยนให้มันดีกว่าเดิมมาดูลูกเต๋านะคะได้เซาโนดอีกแล้วก็ได้พฤษภเมื่อกี้ก็ได้เซาโนดกับพฤษภลูกเต๋าดูคอนเฟิร์มนะคะแล้วก็ได้เรือนที่11ออกมาดูแล้วเนื้อคู่ของเพื่อนๆนะคะเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูงนะคะเพราะเรือนที่11เป็นพลังงานกลุ่มเป็นคนที่ขยันเรียนรู้นะคะแล้วมักจะไปเรียนรู้ในเรื่องที่คนอื่นมองว่าแปลกด้วย แบบเป็นเฉพาะกลุ่มอะสิ่งที่เขาไปเรียนรู้นะคะแต่เจ้าตัวไม่แคร์นะคะคือแคร์แค่ตัวเองเป็นตัวของตัวเองสูงขนาดนั้นใครจะมองว่าเราแปลกแกะดำไม่ฟังนะคะอาจจะเป็นคนที่เก่งเรื่องคิดอะไรล้ำๆนอกกรอบนะคะไม่ตามกฎเกมเดิมๆทำสิ่งเดิมๆให้มันดีขึ้นเป็นสิ่งใหม่ที่ล้ำขึ้นเก่งเรื่องเทคโนโลยีเรื่องอะไรโมเดิร์นนะคะสมัยนี้ AI ก็ถือว่าใช่นะคะแบบในเรื่องหมวดของความล้ำความใหม่ดูแล้วเป็นคนหัวใหม่กล้าคิดกล้าบุกเบิกมันถึงมีฟีนิกซ์นะคะกล้าสร้างความเปลี่ยนแปลงให้อะไรมันดีขึ้นอย่างที่บอกแล้วมีคีย์เวิร์ดหนึ่งนะคะเนื้อคู่เพื่อนๆสร้างอะไรไปนอกจากมันจะใหม่จะล้ำแล้วดีขึ้นแล้วมันจะส่งต่อพลังงานบวกให้คนอื่นได้นะคะมีพลังงานของเซาโนดกับพฤษภออกมานะคะตรงนี้คอนเฟิร์มนะคะว่าเนื้อคู่ของเพื่อนๆมีพรสวรรค์ในเรื่องของการที่เอาความรู้ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยมาสร้างอะไรบางอย่างเป็นการเงินได้เพราะฉะนั้นการงานการเงินเขาจะมั่นคงมากจากการใช้พรสวรรค์ของตัวเองตรงเนี้ยเหมือนทำอะไรที่ไม่เหมือนใครมีพรสวรรค์เรื่องสื่อสารเรื่องคิดอะไรนอกกรอบเรื่องเทคโนโลยีเรื่องล้ำๆอย่างเงี้ย
แล้วเอามาสร้างเป็นมูลค่าได้นี่คือคีย์เวิร์ดนะคะมาดูกันนะคะสัญญาณที่บอกว่าคนคนนี้แหละคือเนื้อคู่ของเพื่อนๆนี่คือจุดเด่นเนื้อคู่เพื่อนๆคืออะไร that focus on love endures listen with your heart เอาอะไรก่อนดีอะเอา listen with your heart ก่อนดีกว่าเพราะน่ารักเนาะตรงนี้คอนเฟิร์มนะคะว่าสัญญาณหรือจุดเด่นที่บอกว่านี่คือเนื้อคู่ของเพื่อนๆคือเขาเป็นผู้ฟังที่ดีเขาเป็นเหมือนกับเนี่ยกษัตริย์ถือถ้วยถุงเท้าชมพูเป็นนักฟังที่ดีมากเพื่อนๆจะรู้สึกว่าเขาเป็นกลางเขารับฟังเพื่อนๆอย่างแท้จริงและเขาเข้าอกเข้าใจในสิ่งที่เพื่อนๆพยายามสื่อสารกับเขาจริงๆอ่ะเขาฟังด้วยใจอ่ะนะคะไม่ได้แบบเข้าหูซ้ายทะลุหูขวา ได้โฟกัส on love นะคะเวลาเขาฟังเพื่อนๆหรืออยู่กับเพื่อนๆมันมีคีย์เวิร์ดหนึ่งนะคะเขาจะทำให้เพื่อนๆรู้สึกว่าเขากำลังมองเพื่อนๆอยู่คนเดียวอ่ะเขาไม่มองคนอื่นเลยเวลาเขาฟังเพื่อนๆเหมือนเขาฟังแค่เพื่อนๆจริงๆอ่ะเสียงลมเสียงนกเสียงกาอะไรอย่างเขาไม่ฟังเขาได้ยินแค่เสียงเพื่อนๆแล้วเวลาเขารักเพื่อนๆเขาจะรักเหมือนกับว่ามีแค่เพื่อนๆคนเดียวในจักรวาลเนี่ยไม่มองคนอื่นเลยแสดงออกทางความรักกับเพื่อนๆยังไงบอกรักเพื่อนๆยังไงโฟกัสแค่เพื่อนๆเลยไม่แคร์คนอื่นว่าจะอายคนอื่นไหมคนอื่นจะแซวไหมไม่เขาโฟกัสที่เพื่อนๆจะรู้สึกว่าเราคือคนเดียวบนโลกใบเนี้ยสำหรับเขาอะเราคือคนสำคัญคนเดียวในชีวิตของเขาอะยี่ I am the one จะเป็นคนเดียวนั่นแหละนะคะได้เลิฟ endure ออกมานะคะดูแล้วนะคะเนื้อคู่เพื่อนๆมีจุดเด่นตรงที่เหมือนแอบชอบเดินทางชอบขับรถหรือแบบตีตั๋วไปต่างประเทศอะไรก็ได้เขาจะชวนเพื่อนๆเดินทางนะคะเนี่ยนั่งเรือไปด้วยกันแล้วดูแล้วมันเป็นการคอนเฟิร์มด้วยนะคะว่าถ้าเพื่อนๆเคยเหมือนยอมแพ้หมดศรัทธากับความรักไปแล้วอะคนคนนี้จะทำให้เพื่อนมีศรัทธากับความรักใหม่อีกครั้งถ้าอยู่กับเขาแล้วรู้สึกอย่างนี้นี่คือสัญญาณคือจุดเด่นนะคะว่าใช่นี่แหละคือเนื้อคู่ของเพื่อนๆเนาะสำหรับบางคนนะคะปีมังกรนะคะอาจจะมีนัยสำคัญอะไรบางอย่างนะคะได้ I'm so introvert I'm so king and queen และ I'm so curious ใช่นะคะใบสีชมพูนี้คือไพ่ที่แก้วดีไซน์แล้วทำขึ้นมาเองเพื่อใช้เป็นการส่วนตัวนะคะเผื่อเพื่อนๆสงสัยว่ามันคุ้นๆเนาะใช่ค่ะไพ่แก้วเอง มาดูกันนะคะ I'm so introvert เนี่ยคอนเฟิร์มมากว่าเนื้อคู่เพื่อนๆสัญญาณว่าเขาคือคนเนี่ยคือ introvert มากจะเข้าสังคมอะไรยังไงก็แล้วแต่นะคะนิสัยเขาอะชอบ introvert กล้าแสดงออกยังไงก็จะต้องวนกลับไปที่เป็นคน introvert MBTI ก็คือจะแบบเป็น introvert เผลอๆยิ่งทำแบบทดสอบเปอร์เซ็นต์ introvert ยิ่งเพิ่มเป็นคนแบบนี้นะคะแล้วเวลาอยู่บ้านเนี่ยคือชิลนะคะอยู่บ้านก็เนี่ยชงกาแฟเลี้ยงแมวอยู่กับตัวเองเป็นคนแบบนี้นะคะได้พลังงานของ I'm so king and queen ดูแล้วเจ้าตัวอาจจะเป็นคนที่อยู่ในตำแหน่งหัวหน้าเจ้าคนนายคนนะคะแล้วก็เป็นคนที่มั่นใจในตัวเองมากถ้าไม่ได้เป็นเจ้าคนในคนก็คืออย่างน้อยหัวหน้าจะไว้ใจเขาให้เป็นมือซ้ายมือขวาเพราะเขาเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองแล้วมีพลังงานของความเป็นผู้นำนะคะสำหรับบางคนเจ้าตัวอาจจะชอบใส่แว่นกันแดดหรือเป็นคนชอบสังเกตสภาพแวดล้อมแบบเงียบๆอาจจะมีนิสัยแบบนี้นะคะมีพลังงานของการที่หลายคนดูกลัวเกรงเขาถ้าเขามีคาแรคเตอร์หลายคนดูเกรงใจเขาอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นสัญญาณว่าเขาคือเนื้อคู่นะคะได้ I'm so curious ตูมเนื้อคู่เพื่อนๆคือขี้สงสัยมันเลยอาจจะเป็นที่มาว่าทำไมความลับเยอะหมายถึงความลับตัวเองและความลับคนอื่นทำไมเขารู้เยอะและทำไมเขาเป็นใยแมงมุมที่แบบ manipulate วงการภาพรวมได้ขี้สงสัยไงตอมทำงานบ่อยทำไมเป็นอย่างนี้ทำไมคนนั้นเป็นอย่างนั้นมันเกิดอะไรขึ้นเศรษฐกิจโลกเป็นยังไงเราต้องตามข่าวตรงนั้นไหมสายพอบ่อยก็จะเรียนรู้เก่งนะคะก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมเขาแบบความรู้เยอะเป็นคนเรียนรู้ไม่หยุดหย่อนนะคะเหมือนกับสงสัยว่าทำไมภาษานี้เป็นอย่างนี้ทำไมประเทศนั้นเป็นอย่างนั้นวัฒนธรรมอย่างนี้ประวัติศาสตร์เป็นอย่างนี้เขากับทุกอย่างนะคะก็เลยเรียนรู้ทุกอย่างและใช่ถ้าไม่ใช่เป็นเชิงเรียนรู้เป็นเรื่องของคนรอบตัวเขาก็บ่อยว่าเฮ้ยนี่โกหกเราหรือเปล่านี่หลอกเราไหมอะไรอย่างเงี้ยกลายเป็นว่าไปค้นหาความจริงแล้วมักจะรู้ความลับเยอะ ก็วนกลับไปที่เป็นสาย manipulate นะคะเดี๋ยวมาดูลูกเต๋าก็ดูข้อมูลเพิ่มเติมกันได้ดาวเสาร์ได้กรกฎแล้วก็ได้เรือนที่8ออกมานะคะดูแล้วนะคะจุดเด่นที่บอกว่านี่คือเนื้อคู่ของเพื่อนๆแก้จะย้ำนะคะเขาเป็นคนที่ดูโลกส่วนตัวสูงมากแล้วมีคาแรคเตอร์ดูติดน่ากลัวนิดหนึ่งนะคะจากพลังงานของดาวเสาร์แล้วก็เรือนที่8ที่เป็นพลังงานพิจิกดูนิ่งๆนะคะดูแบบเฮ้ยอย่ามาซ่ามีออร่าแบบเนี้ยหลายคนเลยกลัวเกรงเขาเป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่กว่าวัยนะคะย้ำนะคะอาจจะอยู่ในตำแหน่งหัวหน้าก็ได้ถ้าไม่ใช่ก็คือต้องเป็นมือซ้ายมือขวาของผู้หลักผู้ใหญ่ได้เป็นผู้ใหญ่กว่าวัยนะคะเป็นคนที่ตำแหน่งหน้าที่การงานสูงนะคะแล้วก็อาจจะเป็นคนที่เป็นเสาหลักของ
ของบ้านเป็นความหวังของบ้านและเป็นคนติดบ้านเป็นคนที่แบบดูแลเทคแคร์ความมั่นคงของบ้านเป็นความสำคัญอันดับหนึ่งนะคะแล้วดูแล้วเจ้าตัวอาจจะเป็นคนที่ทำงานอะไรบางอย่างเกี่ยวกับการลงทุนเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ก็ได้หรือสืบทอดกิจการมรดกของครอบครัวมันมีคีย์เวิร์ดนี้ออกมานะคะถ้ามีพลังงานอย่างนี้อาจจะเป็นสัญญาณว่าเขาคือเนื้อคู่เพื่อนๆเนาะแล้วรู้สึกต้องย้ำนะคะคนนี้สัญชาตญาณดีอีกหนึ่งอย่างที่เป็นไปได้ก็คือเจ้าตัวอาจจะทำงานเชิงสัญชาตญาณแล้วเอาพลังงานนี้มาบำบัดรักษาผู้คนทาโร่โหราศาสตร์ดาราศาสตร์จิตวิทยาอะไรเงี้ยที่ปรึกษาช่วยเหลือผู้คนแล้วเจ้าตัวเผลอๆทำงานลักษณะนี้ที่บ้านตัวเองสำหรับบางคนก็อาจจะเป็นอย่างนี้นะคะเดี๋ยวต่อมาดูลูกเต๋าเพื่อดูตัวเลขนำโชคกัน643นะคะ643อาจจะเป็นตัวเลขที่มีนัยสำคัญอะไรบางอย่างนะคะตัวเลขวันที่เบอร์โทรอายุได้หมดเลยและนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดที่แก้วอ่านได้จากไพ่ค่ะหากเพื่อนๆสนใจดูแบบ extended เพื่อดูข้อมูลพิเศษว่าพลังงานของเพื่อนๆเนื้อคู่ตอนที่อยู่ด้วยกันจะเป็นยังไงเพื่อนๆจะเจอกับเนื้อคู่ในสถานการณ์ยังไงเนื้อคู่ชอบอะไรในตัวเพื่อนๆจะดึงดูดอะไรเข้ามาในชีวิตเพื่อนๆบ้างในภายภาคหน้าความรักนี้และเนื้อคู่คนนี้จะส่งผลให้เพื่อนๆเป็นยังไงชีวิตเป็นยังไงเทวดาประจำตัวมีอะไรอยากจะแนะนำเพื่อนๆบ้างสามารถแอดไลน์ ID แจ้งได้นะคะว่าอยากดู extended ไพ่หัวข้อนี้และไพ่กองนี้หลังชำระค่าวิดีโอแล้วแกจะส่งลิงก์ให้ดูนะคะแฮมหางเพื่อสนใจสั่งซื้อนิยายทำมือของแกนะคะ Original Creature สิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าฆาตกรอาสเราหรือกำไลหินมงคลนะคะหรือเสื้อยืด Anime Studio ที่เป็นร้านของพี่แก้วสามารถสั่งซื้อได้ในลิงก์ข้างล่างนี้นะคะและหากเพื่อนๆสนใจสมัครสมาชิกเพื่อดูคลิปพิเศษที่แก้วจะอัพทุกวันที่1และ16ของทุกเดือนสามารถสมัครสมาชิกได้เช่นเดียวกันนะคะขอบคุณเพื่อนๆมากค่ะที่มาอ่านไพ่จากแก้วในวันนี้มีอะไรเกิดขึ้นเจอใครยังไงก็แวะมากระซิบบอกกันได้นะคะขอบคุณมากค่ะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะหากเพื่อนๆเลือกไพ่กลุ่มที่3นี่คือคำทำนายของเพื่อนๆค่ะและหากเพื่อนๆสนใจดูแบบ extended เพื่อดูหัวข้อเพิ่มพิเศษนะคะว่าพลังงานของตัวเพื่อนๆพลังงานเนื้อคู่และพลังงานของเพื่อนๆเนื้อคู่ตอนอยู่ด้วยกันจะเป็นยังไงสถานการณ์แบบใดที่เพื่อนๆจะได้เจอเนื้อคู่ชอบอะไรในตัวเพื่อนๆบ้างเนื้อคู่และความรักครั้งนี้จะดึงดูดอะไรเข้ามาในชีวิตของเพื่อนๆบ้างจะส่งผลให้ตัวของเพื่อนๆในอนาคตเป็นยังไงและเทวดาประจำตัวเพื่อนๆมีอะไรอยากจะแนะนำบอกเพื่อนๆเพิ่มเติมบ้างสามารถแอดไลน์ ID แจ้งมาได้นะคะว่าอยากดูไพ่หัวข้อนี้ไพ่กองนี้หลังชำระค่าวิดีโอแล้วแกจะส่งลิงก์ให้ดูนะคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปดูกันเลยเพื่อนๆได้ Moth Spirit ได้ Lion Spirit แล้วก็ได้ Rabbit Spirit นะคะเริ่มแรกนะคะ Moth Lion และ Rabbit อาจจะมีนัยสำคัญอะไรบางอย่างนะคะเช่นเนื้อคู่ของเพื่อนๆอาจจะมีพลังงานสีในตารางเกิดเป็นคนชอบผีเสื้อกลางคืนแบบมอสหรือเกิดปีกระต่ายก็ได้หรือเลี้ยงกระต่ายหรือสัตว์ตระกูลเสือก็ได้นะคะเช่นแมวอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ยกตัวอย่างให้เห็นภาพนะคะว่าสัตว์3ชนิดนี้อาจจะมีนัยสำคัญอะไรบางอย่างดูแล้วนะคะเนื้อคู่ของเพื่อนๆอาจจะเป็นคนที่ชอบสีโทนอุ่นโทนร้อนโทนแดงขอทักคำนี้ก่อนนะคะเพราะว่ามีพลังงานของมอสและไลออนออกมาแล้วก็กระต่ายสำรับนี้ดูแล้วมีโทนส้มอาจจะเป็นคนที่ชอบแต่งตัวแอ c เซสซอรี่เข้าของเครื่องใช้โทนส้มโทนแดงหรือเป็นคนชอบสีโทนนี้แต่ถ้าไม่ใช่ก็คืออย่างน้อยนะคะเจ้าตัวเป็นคนที่แต่งตัวสีโทนเนี่ยเราแต่งขึ้นเหมือนคนอื่นใส่กางเกงสีแดงแล้วมันจะดูแบบไม่สวยไม่หล่ออะไรอย่างเงี้ยแต่คนเนี่ยจับแบบกางเกงสีแดงมาใส่เฮ้ยจะดูเท่จะดูสวยดูหล่อทาปากสีแดงสีส้มโทนอุ่นนะคะเฮ้ยแล้วดูขึ้นดูบอกมากอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ยกตัวอย่างให้เห็นภาพนะคะว่าสีโทนนี้อาจจะมีนัยสำคัญอะไรบางอย่างได้พลังงานของมอสสปิริตออกมานะคะดูแล้วเป็นไปได้ว่าเนื้อคู่ของเพื่อนๆอาจจะชอบช่วงเวลากลางคืนมากเป็นพิเศษมีนิสัยแบบกลางค่ำกลางคืนไม่นอนนะคะต้องแบบลุกขึ้นมาทำงานทำนู่นทำนี่ตอนกลางคืนคนอื่นหลับแต่เจ้าตัวจะไม่หลับจะมีนิสัยแบบนี้นะคะแล้วดูแล้วพลังงานของมอสสปิริตเนี่ยแก้วนึกถึงเวลาเราดูมอสตอนกลางคืนนะคะปีกเขาเวลาอยู่ในแสงอะไรเงี้ยเราจะเห็นลายจะเห็นความสวยแต่จะเป็นสิ่งมีชีวิตที่ใครหลายคนเหมือนไม่ได้สังเกตเห็นว่าลายเขาสวยคือคล้ายๆผีเสื้อได้เลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเป็นไปได้ว่าเนื้อคู่เพื่อนๆจะมีพลังงานอย่างนี้อยู่เป็นคนที่มีความสวยงามอยู่ในตัวนะคะหรือเป็นคนที่มีไอเดียจินตนาการความคิดสร้างสรรค์ในตัวสูงแต่คนมักไม่ค่อยมองเห็นตรงเนี้ยของเขาไม่ได้ทันสังเกตว่าเฮ้ยจริงๆเนื้อคู่เพื่อนๆเป็นคนสวยคนหล่อนะไม่ทันสังเกตว่าแบบเฮ้ยคนนี้เขามีพรสวรรค์เรื่องไอเดียจินตนาการความคิดสร้างสรรค์ไม่รู้ว่าผลงานดีๆที่สร้างขึ้นมาตรงเนี้ยเป็นผลงานของเนื้อคู่เพื่อนๆนะเหมือนมอสสปิริตมันมีพลังงานกลางคืนออกมานะคะกลางคืนความสลัวมันทำให้คนไม่สังเกตเห็นความ
สวยงามหรือพรสวรรค์ของเขาเหมือนเขาซ่อนตัวตนที่สามารถเฉิดฉายได้อยู่ในเงามืดมันมีอินเนอร์นี้ออกมานะคะก็เป็นไปได้ว่าเจ้าตัวอาจจะ introvert เป็นคนแบบไม่ชอบกระโตกกระตากอะไรอย่างเงี้ยเหมือนไม่ชอบเป่าประกาศว่าแบบฉันสวยฉันหล่อนี่งานฉันนะอะไรอย่างเงี้ยไม่เป่าประกาศเหมือนเป็นคนทำให้ดีที่สุดแล้วให้ผลงานเป็นตัวตัดสินไปละกันจะไปอินเนอร์นี้นะคะพอไม่กระโตกกระตากมันก็เลยเหมือนกับไม่มีมาโปรโมทพอไม่มีโปรโมทคนก็ไม่ค่อยสังเกตไปอินเนอร์นี้นะคะแต่ Moss Spirit กับ Lion Spirit ให้พลังงานของการที่จริงๆเขาอยู่ในแสงสีสปอตไลท์เยอะงานเขาหรือไลฟ์สไตล์เขามันจะไปข้องเกี่ยวอะไรบางอย่างเกี่ยวกับการเจอผู้คนเยอะอยู่ในแสงสปอตไลท์หน้ากล้องหน้าสื่อนะคะหน้าสาธารณชนจะไปอินเนอร์นี้แต่ถึงอย่างนั้นก็ตามมันเหมือนมีความสามารถอะไรบางอย่างในตัวเนื้อคู่เพื่อนๆที่เหมือนจะกลมกลืนไปกับผู้คนได้ให้ตัวเองเหมือนกับไม่ได้เด่นเกินหน้าเกินตาคนอื่นมันมีอินเนอร์นี้ออกมานะคะได้ Lion Spirit ออกมานะคะดูแล้วไพ่บอกว่าเนื้อคู่เพื่อนๆจริงๆมีศักยภาพโดดเด่นเฉิดฉายได้เหนือใครๆสามารถเป็นเบอร์หนึ่งได้สามารถเป็นหัวหน้าเป็นผู้นำได้สามารถแบบเป็นจุดสนใจของผู้คนได้นะคะให้นึกถึงราชสีห์ไลออนมีพลังงานสิงห์ออกมานะคะคือหมายความว่าเขามีความโดดเด่นเรื่องรูปโฉมเรื่องรสนิยมแฟชั่นการแต่งตัวความกล้าแสดงออกความมั่นใจเป็นผู้นำอยู่หน้ากล้องหน้าสื่อไม่เขินอายเนี่ยจริงๆเนื้อคู่เพื่อนๆมีคาแรคเตอร์แบบนี้แต่พอดีได้ Moss Spirit ออกมามันเลยได้โทนของการที่เขาอาจจะกล้าแสดงออกกล้าทุกอย่างที่พูดมาแต่ยังมีมุมแอบทำตัวรีบๆอยู่ในเงามืดแสงสลัวเหมือน Moss Spirit เหมือนจะไม่ได้แบบเฉิดฉายเต็มที่ 100% ไปเลยให้ตัวเองได้แบบโด่งดังเต็มที่คนเดียวไปเลยไม่แคร์สื่อเขาเหมือนยั้งตัวเองเอาไว้อยู่พลังงานของราชสีห์คือพลังงานใจใหญ่ด้วยนะคะเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะไม่ปล่อยให้ตัวเองได้แบบเฉิดฉายเต็มที่สุดๆเพราะเหมือนเกรงใจใครบางคนเหมือนมีมุมแอบถ่อมตัวอะไรบางอย่างอยู่นะคะเจ้าตัวอาจจะมีนิสัยแบบนี้ตอนมาเจอเนื้อคู่เพื่อนๆอาจจะเซอร์ไพรส์ว่าแบบเฮ้ยจริงๆเธอแบบสามารถแบบเฉิดฉายได้มากเลยนะทำไมแบบดูแบบหลีแสงตัวเองถนอมเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยจะเซอร์ไพรส์นะคะได้พลังงานของ Rabbit Spirit ออกมานะคะดูแล้วเนื้อคู่เพื่อนๆเป็นคนที่ทำอะไรเร็วนะคะเพราะกระต่ายนี่คือแก้วรู้สึกได้พลังงานของกระต่ายกระโดดเร็วทำอะไรเร็วนะคะเป็นคนที่กล้าคิดกล้าทำกล้าลงมือทำมีอินเนอร์นี้ออกมานะคะแล้วดูแล้วอันนี้ฟังแปลกนิดนึงแต่แกจะพูดนะคะคือเนื้อคู่เพื่อนๆจริงๆจะมีคุณสมบัติเด่นอย่างหนึ่งคือเป็นคนที่ดึงดูดโชคดีมาไว้ที่ตัวเองได้และบิดnow is unlucky time คือมันจะมีคนแบบนี้อยู่บนโลกนะคะ คนที่เหมือนกับโชคเข้าข้างบ่อยต่อแถวยาวแค่ไหนพอตัดไปขึ้นแถวใหม่เขาจะได้เป็นคนแรกของแถวใหม่แล้วจะได้ทุกอย่างเร็วกว่าคนที่ต่อแถวเดิมมาเป็นชั่วโมงอย่างเงี้ยสินค้าอะไรหมดก็ตามจะเหลือชิ้นสุดท้ายแล้วเจ้าตัวจะได้ชิ้นสุดท้ายแบบแข่งขันชิงโชคอะไรเจ้าตัวจะได้มีอุปสรรคอะไรจะผ่านไปได้ราบรื่นมากกว่าที่คิดคือเขาเหมือนมีคุณสมบัติพิเศษในแง่แบบโชคดีดึงดูดโชคดีมาไว้กับตัวเยอะนี่คือคีย์เวิร์ดนะคะ3ใบนี้มีพลังงานของการที่ผู้หลักผู้ใหญ่หรือหัวหน้าหรือคนที่มีอำนาจเหนือเขาเหมือนจะชอบเนื้อคู่เพื่อนๆเหมือนตัวคนกลุ่มเนี้ยเขาก็รู้ว่าเนื้อคู่เพื่อนๆศักยภาพสูงเป็นราชสีห์ได้แต่จะไม่ยึดตำแหน่งราชสีห์จะถ่อมตัวเป็นมือซ้ายมือขวาได้แล้วนำโชคมาให้ได้ด้วยเพราะฉะนั้นเนื้อคู่เพื่อนๆอาจจะอยู่ในตำแหน่งที่แบบเป็นมือซ้ายมือขวาของใครบางคนนะคะแล้วได้รับการแบบเอ็นดูได้รับการส่งเสริมเหมือนผู้หลักผู้ใหญ่อยากให้เขาอยู่ข้างกายไปอินเนอร์นี้นะคะเป็นคนทำงานเก่งนำโชคได้ดี เป็นบุคคลทรงคุณค่านะคะแล้วจาก Lion Spirit นะคะแก้วรู้สึกว่าเนื้อคู่เพื่อนๆอาจจะเป็นคนที่เด่นเรื่องผมเป็นคนผมยาวนะคะไม่ว่าจะหญิงหรือชายก็ตามแล้วแบบผมมีความสลวยเพื่อนๆจะรู้สึกว่ามันเด่นในตัวเขาเวลาเขาเสยผมลมโต้ผมอะไรอย่างเงี้ยผมจะสลวยสวยเก๋นะคะ แล้วดูแล้วเป็นคนที่หน้านิ่งหน้าดุนะคะจาก Lion Spirit เหมือนเป็นคนที่มีอะไรก็เก็บไว้ในใจประมวลในใจไม่แสดงออกมานะคะบวกกับพลังงานของ Moss Spirit ที่ซ่อนตัวอยู่ในความสลัวเขาเหมือนเป็นคนเก็บอะไรเอาไว้กับตัวเยอะนะคะไม่ชอบเปิดเผยเท่าไหร่แล้วย้ำนะครับมันมีพลังงานของการที่เขารูปโฉมงามแต่เหมือนกับไม่ได้เปิดคู่มือใช้รูปโฉมตัวเองให้ได้แบบเต็มที่คือมีศักยภาพเป็นคนฮอตได้มากกว่านี้แต่แบบไม่พอใจกับการอยู่เงียบๆอย่างเงี้ยเพื่อนๆก็อาจจะรู้สึกว่าแบบตายแล้วดิฉันเป็นคนเดียวที่แบบถูกลอตเตอรี่เจอคนรูปโฉมงามอย่างนี้เหรอเนี่ย
ได้มูนได้คาร์ดินัลแล้วก็ได้เรือนที่6ออกมานะคะลัคนามีนกรกฎเมษตุลมังกรกันอาจจะมีนัยสำคัญอะไรบางอย่างนะคะเริ่มแรกของมาที่เดอะมูนก่อนเดอะมูนกับมอสเนี่ยแก้วรู้สึกพลังงานเหมือนกันคือมันเป็นพลังงานกลางคืนแสงสลัวนะคะเจ้าตัวอาจจะมีนิสัยแบบชอบทำงานอะไรอย่างเงี้ยไอเดียโลดแล่นตอนกลางคืนนะคะแล้วก็ไปนอนโต้รุ่งนอนดึกอะไรอย่างงี้ก็ว่าไปเดอะมูนเป็นพลังงานของอารมณ์ความรู้สึกได้นะคะเป็นไปได้ว่าเนื้อคู่เพื่อนๆอาจจะมีนิสัยแบบเซนซิทีฟมากกว่าที่คิดแต่ไม่แสดงออกนะคะคืออย่างที่บอกเก็บทุกอย่างเอาไว้ในใจเป็นคนเด่นเรื่องไอเดียจินตนาการความคิดสร้างสรรค์สูงมากเป็นคนทำอะไรที่แบบใช้อารมณ์ความรู้สึกเป็นตัวนำสร้างอะไรบางอย่างจากอินเนอร์จากอารมณ์ข้างในตัวเองถ่ายทอดออกมาในผลงานที่เขาสร้างนะคะงานที่เขาทำดูแล้วไม่ได้เป็นงานที่แบบตามทฤษฎีจ๋านะคะว่าแบบหัวหน้าสั่งก็ต้องทำอันนี้ทฤษฎี A B C ก็ต้อง A B C เขาเหมือนกับถ้าหัวหน้าสั่งเขาต้องเหมือนกับจะเริ่มงานได้ต้องแบบบิวว่าลมก่อนอย่างเงี้ยหรือจะสร้างงานอะไรได้ต้องแบบมีที่มาแรงบันดาลใจว่าเราสร้างสิ่งนี้มาจากอะไรอย่างเงี้ยจะมีอารมณ์เซนซิทีฟอารมณ์ศิลปินอินเนอร์ร่วมกับงานที่ทำสูงมากนี่คือนิสัยของเขานะคะแล้วเดอะมูนมันมีพลังงานของกรกฎออกมาเพราะฉะนั้นดูแล้วเนื้อคู่เพื่อนๆเป็นคนที่รักบ้านและรักครอบครัวมากมีพลังงานของเป็นคนที่อ่อนโยนดูแลเทคแคร์คนรอบตัวอยู่เสมอจะทำอะไรก็แบบแคร์ความรู้สึกของผู้คนเยอะมันมีอินเนอร์นี้ออกมานะคะคือจะเป็นคนในบ้านในครอบครัวหรือนอกบ้านนอกครอบครัวเขาใส่ใจหมดแต่แค่ว่าถ้าเป็นคนในบ้านกับครอบครัวก็จะรักเป็นพิเศษนะคะอาจจะเพราะอย่างนี้เจ้าตัวเลยไม่ใช้คู่มือการใช้รูปโฉมตัวเองให้เฉิดฉายได้เต็มที่ไม่เปล่งแสงเต็มที่อย่างที่เราอ่านไปในตอนแรกเพราะเขาเหมือนไปแคร์ความรู้สึกคนรอบตัวเยอะเกรงใจเยอะเหมือนจะทำอะไรทีนึงจะคิดเยอะนะคะว่าแบบถ้าเราทำอย่างนี้มันจะไปเกินหน้าเกินตาคนนั้นไหมคนนั้นจะเสียความรู้สึกไหมเราเกรงใจคนนี้จังเนี่ยเขาแคร์เยอะนะคะนี่คือนิสัยของเขาเพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆอยู่ในตำแหน่งเนื้อคู่นะคะคนนี้จะดูแลเทคแคร์ใส่ใจอารมณ์ความรู้สึกของเพื่อนๆมากจะไม่ได้ดูแลเทคแคร์แค่ทางภายนอกทางกายนะคะว่าแบบบาดเจ็บอะไรไหมเอาเบตาดีนไหมที่รักไม่ใช่นะคะคือเขาแคร์ไปถึงจิตใจจิตวิญญาณเพื่อนๆอารมณ์เพื่อนๆมันจะมีช่วงเวลาที่เขาแค่มองเพื่อนๆเขาก็รู้ว่าเพื่อนๆอารมณ์อะไรอยู่ตอนเนี้ยอารมณ์เศร้ามีปัญหาอะไรในใจมีเรื่องคิดมากอยู่ไหมแค่มองก็รู้คือเขาเป็นคนอารมณ์ความรู้สึกเด่นขอพูดคำนี้ก่อนนะคะเลยเป็นคนเซนส์เรื่องอารมณ์ความรู้สึกคนได้ง่ายมันเลยทำให้เขาเซนซิทีฟไปด้วยเพราะเขาเหมือนรับพลังงานตรงนี้ได้ดีมากก็จะรับพลังงานเพื่อนๆได้ดีด้วยเพื่อนๆจะรู้สึกว่าคนนี้เทคแคร์เพื่อนๆดีเข้าใจเพื่อนๆดีเราไม่ต้องพูดอะไรมากเขาก็เก็ตเราเป็นอินเนอร์นี้นะคะเนื้อคู่เพื่อนๆดูแล้วเป็นคนที่มีพลังงานความเป็นแม่สูงนะคะไม่ว่าหญิงหรือชายก็ตามความเป็นแม่ก็คือหมายความว่าตามนั้นนะคะเป็นสายดูแลเทคแคร์เป็นสายอ่อนโยนเป็นสายละมุนละไมนะคะไม่กระโชกโคกห้าเป็นคนที่เหมือนกับถ้ามีคนนี้อยู่ในบ้านเราการันตีได้เลยว่าบ้านจะปลอดภัยบ้านจะสะอาดบ้านจะแบบมีทุกอย่างสะดวกสบายเหมือนแม่ที่แบบทำบ้านเรียบร้อยและดีพร้อมต้อนรับลูกๆกลับบ้านเป็นอินเนอร์เนี่ยมีพลังงานของความอบอุ่นออกมาสูงมากนะคะเนื้อคู่เพื่อนๆจะรู้สึกว่ามันดีต่อใจนี่คือคีย์เวิร์ดเลยได้พลังงานของคาร์ดินัลออกมานะคะดูแล้วนะคะเราได้พลังงานความอบอุ่นความอ่อนโยนไปเยอะแต่เพื่อนๆอย่าประมาทหรือตัดสินว่าเนื้อคู่ของเราเป็นคนอ่อนแอนะคะคาร์ดินัลออกมานี่คือมันเป็นพลังงานของคนที่มีความกล้าหาญบุกเบิกและก่อนหน้านี้เราได้ราชสีห์ออกมานะคะเนื้อคู่เพื่อนๆนะคะเขามี2ร่างในตัวคือพอพ้นช่วงที่แบบทำตัวรีบๆอยู่ในแสงเงาใจดีอ่อนโยนแคร์คนอื่นเยอะอีกร่างหนึ่งของเขาคือเป็นราชสีห์คำรามกล้าคิดกล้าทำกล้าบุกเบิกไม่กลัวการล้มเหลวไม่กลัวกระแสวิจารณ์กล้านำเลยกล้าทำอะไรนอกกรอบเนี่ยเขาจะมีนิสัยแบบนี้อยู่ด้วยนะคะย้ำนะคะมันเลยอาจจะเป็นเหตุผลว่าทำไมแบบผู้หลักผู้ใหญ่ชอบเนื้อคู่เพื่อนๆเป็นเด็กที่แบบแคร์คนอื่นถ่อมตัวแต่เวลาแบบต้องลุยงานนี่คือแบบไม่ครึ่งๆกลางๆกล้ามากแล้วทำงานออกมาได้ดีด้วยเป็นอินเนอร์นี้นะคะเนื้อคู่เพื่อนๆต้องย้ำนะคะเป็นคนไอเดียเด่นมากคือไอเดียจินตนาการล้ำไม่พอเป็นคนที่คิดอะไรนอกกรอบบุกเบิกไม่เหมือนใครเยอะนี่คือคีย์เวิร์ดนะคะมีพลังงานของเรือนที่6ออกมานะคะดูแล้วเนื้อคู่เพื่อนๆเป็นคนที่ทำงานเก่งนะคะทำงานเป็นระบบจัดการอะไรได้เก่งมากตารางงานตารางเวลาบริหารอะไรวิเคราะห์อะไรศึกษารีเสิร์ชวางแผนคือเขาเป๊ะมากดูแล้วเป็นคนที่มีสติปัญญาความรู้สูงนะคะแล้วดูแล้วบุคลิกภายนอกมีอารมณ์เรียบร้อยอยู่นะคะเหมือนมีอารมณ์เป็นการเป็นงานอยู่ในตัวนะคะคือเป็นคนที่ต่อให้ใส่กางเกงสีแดง
เขาก็จะยังแบบดูไม่เฟี้ยวฟ้าวแบบดูแบบฉูดฉาดดูแบบเสียงดังจะเป็นคนที่ต่อให้ใส่กางเกงสีแดงแป๊ดอ่ะก็จะยังดูนิ่งๆดูเป็นคนคูลๆดูเป็นคนแบบทางการอะไรบางอย่างจะเป็นคนแบบนี้นะคะเป็นคนบุคลิกนิ่งอ่ะย้ำนะคะต่อให้ใส่กางเกงสีแดงก็ตามจะมีความนิ่งในหน้าในบุคลิกเขาอยู่เป็นคนเอาจริงอ่ะนะคะแล้วดูแล้วเป็นคนที่ใส่ใจในเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะทั้งสุขภาพกายใจอะไรแบบนี้อาจจะเป็นคนที่แบบจัดตารางชีวิตดีมากทำงานเยอะยังไงก็ต้องแบบกินดีออกกำลังกายได้อะไรแบบนี้นะคะดูแล้วมีพลังงานของการที่เขาชอบช่วยเหลือคนอื่นเยอะนะคะจากเรือนที่6อาจจะจับงานหรือมีนิสัยส่วนตัวชอบช่วยเหลือคนอื่นเป็นทุนเดิมนะคะชอบแก้ปัญหาให้คนอื่นบำบัดเยียวยาผู้อื่นได้หมดเลยได้เฮลได้ High Priest of Atlantis แล้วก็ได้ Amaterasu นะคะมาที่เฮลก่อนนะคะ End of a Cycle ดูแล้วนะคะเนื้อคู่เพื่อนๆตรงนี้คอนเฟิร์มว่าเขาเหมือนมี2ร่างในตัววันนี้แค่หันไพ่ใบนี้คือดูแล้วนะคะภายนอกเขาดูนิ่งไม่แสดงอารมณ์ความรู้สึกอะไรออกมานะคะแต่ข้างในจริงๆแล้วเป็นคนที่มีความคิดลึกลับซับซ้อนคิดบริหารวางแผนทุกอย่างได้เก่งมากแต่ไม่แสดงออกเนี่ยคือคนที่มาเห็นเขาภายนอกนึกว่าเขานิ่งแต่จริงๆข้างในเขาเป็นคนลึกซึ้งเป็นคนฉลาดเงียบอย่างเงี้ยภายนอกอาจจะดูแบบเป็นคนนุ่มนวลอ่อนโยนแคร์คนอื่นแต่ข้างในเวลาเขาตั้งมั่นจะทำอะไรให้สำเร็จอย่างที่บอกนะคะจะเป็นราชสีห์ไม่หยุดกลางคันกล้าคิดกล้าทำกล้านอกกรอบเป็นคนแบบนี้นะคะจากไพ่เฮลนะคะดูแล้วเป็นคนที่ตาเด่นนะคะเนื้อคู่เพื่อนๆอาจจะเป็นคนที่ตานิ่งตาดุตาเข้มนะคะหรือถ้าตาสีอ่อนก็คือโทนตาเขามันไม่ได้เป็นโทนตาอ่อนโยนมันจะติดแนวแบบคมๆนิดนึงนะคะเราต้องย้ำนะคะเนื้อคู่เพื่อนๆมีอะไรบางอย่างกับผมเพราะจาก3ใบนี้นะคะผมสลวยสวยเก๋ทุกคนเป็นคนผมยาวทุกคนนะคะไม่ว่าหญิงหรือชายก็ตามคีย์เวิร์ดคือเห็นปุ๊บเราจะนิยามว่าเขาเป็นคนผมยาวและผมสวยแล้วดูแล้วนะคะจาก3ใบนี้เนี่ยเนื้อคู่เพื่อนๆตาดุตาคมตาเด่นก็จริงแต่สำหรับบางคนอาจจะตาแบบไม่ได้มี2ชั้นชัดเจนคือไม่ได้เป็นตาฝรั่งตายุโรปอย่างนั้นเหมือนแอบติดตามีเอเชียอยู่ในตัวนะคะอาจจะเป็นลูกครึ่งลูกเซี่ยวอะไรก็ได้แก้วรู้สึก3ใบนี้มันมีพลังงานของการที่เชื้อชาติเขามีอะไรบางอย่างผสมอยู่ในตัวนะคะก็ลองดูบรรพบุรุษได้นะคะคือสัญชาติเขาอาจจะถือแบบสัญชาติเดียวอะไรอย่างเงี้ยพ่อแม่ก็แบบเหมือนจะมาจากประเทศเดียวกันนี่แต่ต้องย้อนไปดูบรรพบุรุษเขาเหนือพ่อแม่อาจจะเซอร์ไพรส์ว่าแบบอากงอาม่าทวดอะไรแบบอาจจะมากันคนละทิศคนละทางอะไรอย่างเงี้ยหน้าเขาเลยเหมือนจะติดแบบผสมอยู่จะว่าแบบเอเชียล้วนมันก็ไม่ใช่อะไรแบบนี้นะคะดูแล้วนะคะได้พลังงานของ High Priest of Atlantis จากกระ Healing ออกมาแล้วก่อนหน้านี้เพื่อนๆก็ได้เรือนที่6ออกมามันมีพลังงานของการบำบัดรักษาเยียวยานะคะไม่ว่าจะเป็นทางกายใจหรือจิตวิญญาณก็ตามดูแล้วเนื้อคู่เพื่อนๆทำอะไรบางอย่างเกี่ยวกับการบำบัดรักษาเยียวยานะคะอาจจะเป็นคนที่ทำงานทางการแพทย์ทางกายภาพเลยก็ได้นะคะหรือถ้าไม่ใช่ก็คือเขาเป็นคนที่ศึกษามีความรู้เรื่องแบบจักระเรื่องหินคริสตัลทำสมาธิสัจธรรมบำบัดเชิงจิตใจจิตวิญญาณจิตวิทยาอย่างเงี้ยได้นะคะอาจจะเพราะอย่างนี้เขาเลยมีพลังงานของการแบบสัมผัสได้ถึงอารมณ์ความรู้สึกผู้คนเยอะนะคะเพราะเขาเหมือนกับจับงานเชิงบำบัดรักษาอย่างนี้อยู่แล้วมันเหมือนมันเป็นพรสวรรค์เนื้อคู่เพื่อนๆด้วยที่บำบัดรักษาเยียวยาผู้คนได้ถึงอารมณ์จิตใจนะคะหรือถ้าไม่ได้ทำงานเชิงนี้อย่างน้อยผลงานเขามันก็ต้องมีพลังงานบำบัดเยียวยาผู้อื่นได้นะคะเช่นทำดนตรีทำสินค้านี้ทำงานศิลปะนี้แล้วมันไปบำบัดรักษาเยียวยาผู้คนได้จิตใจของผู้คนดีขึ้นตอนมาฟังเพลงนี้ตอนกินอาหารเมนูนี้ตอนใช้สินค้าตัวนี้เนี่ยนี่ยกตัวอย่างให้เห็นภาพนะคะแล้วต้องย้ำนะคะ High Priest กับ Hell เนี่ยมันมีพลังงานของการที่เนื้อคู่เพื่อนๆอาจจะมีรอยสัก แล้วดูเราไม่ได้สักน้อยด้วยต้องสักมากกว่า1จุดนะคะมันเด่นรอยสักเขาแล้วจาก Hell นะคะแก้วรู้สึกว่ามันมีพลังงานของแบบไวกิ้งโทนนั้นออกมานะคะนอร์เวย์สวีเดนโทนนั้นนะคะโทนแถวๆนั้นบัมพบุรุษเขานะคะอาจจะมีเชื้อมาจากโซนยุโรปตรงนั้นก็ได้นะคะแต่ตามนั้นนะคะเหมือนแบบอาจจะมีมาแบบผสมกับเชื้อชาติอื่นแล้วออกมาเป็นเขา แล้ว2ใบนี้นะคะมันมีพลังงานของการที่เนื้อคู่เพื่อนๆอาจจะเป็นคนที่เก่งในเรื่องของประวัติศาสตร์ภาษาหรือสถานที่โบราณเหมือนเขาอาจจะเป็นคนความรู้เยอะเรื่องเนี้ยรู้เรื่องแบบอะไรที่มันโบราณประวัติศาสตร์เก่าแก่มีอินเนอร์นี้ออกมานะคะหรืออาจจะมีประวัติแบบเดินทางไปในสถานที่ดังกล่าวก็ได้นะคะเดินทางไปนอร์เวย์สวีเดนบ่อยเดินทางไปท่องเที่ยวประเทศโซนนั้นบ่อยมีอินเนอร์นี้ออกมานะคะ
อามาเทราสุนะคะ no more hiding ดูแล้วตรงเนี้ยคอนเฟิร์มว่าเนื้อคู่เพื่อนๆก่อนนะเนี่ยชอบทำตัวเหมือนกับเป็นมอสสปิริตอะชอบทำตัวแบบอยู่ในถ้ำอยู่ในแสงสลัวอยู่ในกลางคืนไม่แบบเฉิดฉายแสงอะไรอย่างเงี้ยเหมือนมีความสุขกับการแบบอยู่เงียบๆนะคะเหมือนเขาอาจจะมองว่าถ้าเขาเฉิดฉายเต็มที่100%เรื่องมันเยอะไงเรื่องคนมันนู่นนี่นั่นเขาก็เลยอาจจะแบบอยู่ในถ้ำก็ได้จะมีนิสัยแบบนี้นะคะแล้วดูแล้วเป็นไปได้ว่าเป็นคนติดบ้านมาก คืออะไรอยู่ในถ้ำนี่คือคีย์เวิร์ดของเขานะคะและเนื่องจากอามาเทราสุเป็นไพ่ที่ดูแล้วมีการหลบอยู่ในถ้ำมาก่อนเป็นไปได้ว่าความเอเชียในตัวเขาอาจจะเป็นแบบซ่อนอยู่ในตัวเขาลึกมากหมายความว่าเห็นแวบแรกเพื่อนๆอาจจะไม่ทันคิดว่าเขามีเชื้อเอเชียก็ได้เหมือนความเป็นเอเชียมันหลบลึกเกินต้องอยู่ไปสักพักแล้วจะเริ่มว่าตาเขาก็มันก็ดูเอเชียได้นะหรือนิสัยอะไรบางอย่างเขาความเชื่ออะไรบางอย่างของเขาทำไมมันดูโทนเอเชียจังอะไรอย่างเงี้ย เหมือนความเป็นเอเชียคือจะซ่อนไว้ในตัวนี่คือคีย์เวิร์ดนะคะต้องอยู่ไปถึงจะเจอนะคะว่าเฮ้ยเธอมีเชื้อเอเชียนี่อะไรอย่างเงี้ยแล้วอามาเทราสุใส่เสื้อโทนอุ่นโทนร้อนนะคะชมพูแดงย้ำนะคะคนนี้อาจจะแบบแต่งตัวสีโทนนี้แล้วแบบเฮ้ยขึ้นมากนะคะหรืออีกในหนึ่งนะคะเป็นไปได้ว่าเนื้อคู่เพื่อนๆอาจจะเป็นคนเอเชียแต่แบบไปโตอะไรบางอย่างที่ต่างประเทศก็เลยเหมือนกับความเป็นเอเชียมันเลยซ่อนไว้ในตัวลึกมากคือไปโดนอิทธิพลต่างประเทศซะเยอะนะคะนิสัยความคิดอะไรมันก็เลยจะเป็นโทนต่างประเทศเยอะอย่างนี้ก็ได้นะคะสำหรับบางคนเพื่อนๆเห็นเขาก็เลยจะแอบแบบเธอไม่ใช่เอเชีย100%เธอแค่แบบภายนอกเอเชียแต่แบบแต่งองค์ทรงเครื่องอะไรมันจะแบบดูมีความต่างชาติผสมอยู่แล้วอะไรอย่างนี้นะคะเดี๋ยวต่อมาดูลูกเต๋าเพื่อดูข้อมูลเพิ่มเติมกันได้เนปจูนได้ลัคนาพิจิกแล้วก็ได้เรือนที่4ออกมานะคะลัคนามีนพิจิกกรกฎอาจจะมีนัยสำคัญอะไรบางอย่างนะคะพลังงานธาตุน้ำแรงมากกลุ่ม3เนื้อคู่เพื่อนๆอาจจะเป็นสายธาตุน้ำนะคะหรือธาตุน้ำในตารางเกิดเขาอาจจะเยอะมากไปดูสัดส่วนแล้วพลังงานน้ำนี่คือจะเป็นธาตุที่เด่นที่สุดในตัวเขาก็ได้นะคะคือธาตุถ้าเอาทางสากลนะคะไม่ใช่ทางจีนอะไรเงี้ยก็แบบดินน้ำลมไฟเจ้าตัวน้ำนี่คือน่าจะป่าเกินไปครึ่งหนึ่งพอน้ำเยอะมันก็เลยเป็นที่มานะคะว่าทำไมพลังงานอารมณ์ศิลปินอารมณ์อ่อนไหวเซนซิทีฟแคร์คนอื่นความคิดสร้างสรรค์อะไรเงี้ยเลยเยอะเพราะธาตุน้ำเยอะนะคะแล้วน้ำเยอะอย่างนี้ก็ต้องบอกนะคะเนื้อคู่เพื่อนๆดูแล้วมีนิสัยที่แบบสัญชาตญาณโดดเด่นนะคะจากไฮพรีสเฮลแล้วก็ลูกเต๋าเป็นคนสัญชาตญาณเด่นชอบเซนส์อะไรได้เพอเก่งแบบทาโร่โหราศาสตร์ดาราศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยหรือสัมผัสสิ่งที่ตาเปล่ามองไม่เห็นคนทั่วไปมองไม่เห็น แต่เจ้าตัวเห็นเนาะหรือเป็นคนที่ชอบฝันเห็นอะไรบางอย่างรู้จักกันไปสักพักเพื่อนๆจะเจอมุมนี้ของเขาฝันเห็นอะไรมีนัยสำคัญแล้วมักจะเซนส์แรงเซนส์แม่นฝันแม่นนี่คือคีย์เวิร์ดนะคะดูแล้วนะคะเจ้าตัวเป็นคนที่ทำอะไรบางอย่างเกี่ยวกับไอเดียจินตนาการความคิดสร้างสรรค์สัญชาตญาณบำบัดรักษาเยียวยาเชิงลึกซึ้งหมายความว่าอาจจะเกี่ยวกับการผ่าตัดเชิงลึกก็ได้นะคะหรือเกี่ยวกับจิตวิทยาคนก็ได้เพราะว่าสมองและความคิดของคนมันมีความลึกลับซับซ้อนนะคะหรือเกี่ยวกับทางจิตวิญญาณก็ได้มันเป็นอะไรที่แบบลึกซึ้งแบบเกินที่ตาเปล่าของมนุษย์จะมองเห็นเพราะว่าได้พลังงานพิจิกกับเนปจูนออกมา2อันนี้มันเป็นพลังงานความฝันสัญชาตญาณอารมณ์ความรู้สึกที่ลึกซึ้งดูแล้วเนื้อคู่เพื่อนๆทำงานลักษณะนี้อยู่และอย่างที่อ่านไปนะคะเจ้าตัวมีความสามารถด้านนี้อยู่แล้วเลยเหมือนทำงานสายนี้ได้ดีนะคะถ้าจับงานไอเดียจินตนาการความคิดสร้างสรรค์งานของเขาจะมีพลังงานลึกซึ้งอยู่นะคะคือไอเดียจะล้ำกว่าคนอื่นแล้วมีอารมณ์แสดงถ่ายทอดออกมาลึกซึ้งกว่าคนอื่นๆมันจะชัดมากนะคะเหมือนคนมาเห็นผลงานเขาแล้วมันจะสะเทือนไปถึงจิตวิญญาณจะมีความสุขร้องไห้อะไรไปกับผลงานของเขาได้เลยเจ้าตัวทำงานตรงนี้ได้ดีมากเดือนที่4ก็เลยออกมานะคะการงานการเงินชีวิตเขามั่นคงได้จากความสามารถตรงนี้นะคะก็ลองดูประวัติได้นะคะว่าเขาแบบเกี่ยวข้องกับงานลักษณะนี้ไหมดูแล้วแบบมีชื่อเสียงกับงานสายเนี่ยมาแอบดูทาโร่เพิ่มนะคะว่าเนื้อคู่ของเพื่อนจะนิสัยเป็นยังไงไพ่อยากบอกอะไรเพิ่มบ้างเดี๋ยวมาดูหลังไพ่ก่อนนะคะได้ Six of Swords ออกมานะคะดูแล้วเนื้อคู่ของเพื่อนมีนิสัยรักความสงบสูงมาก ไพ่เลยแบบบอกมาแต่แรกนะคะว่าเจ้าตัวเหมือนกับเฮ้ยจริงๆเป็นราชสีห์คำรามได้แต่แบบไม่คำรามเป็นมอสอยู่กลางค่ำกลางคืนทำตัวรีบๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะมีนิสัยรักสงบเหมือนเขามองว่าถ้ามันเฉิดฉายเกินไปอะไรอย่างเงี้ยเบอร์1สุด
เดี๋ยวเรื่องเยอะนะคะคนเยอะเรื่องเยอะอะไรอย่างเงี้ยอยู่ในแสงสว่างเยอะๆมันก็จะแบบมีนู่นนี่นั่นอยู่ในแสงเยอะคนอื่นก็สังเกตเห็นเราเยอะไม่เอาดีกว่างั้นทำตัวรีบๆเป็นคนมีนิสัยสุขสงบนะคะเพราะฉะนั้นจุดเด่นอย่างหนึ่งนะคะถ้าเพื่อนๆอยู่กับเนื้อคู่เพื่อนๆจะรู้สึกสุขสงบไปด้วยอ่ะไม่ดราม่าไม่ท็อกซิกอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวต่อมาดูหลังไพ่6 ดาบกันบ้างนะคะและโดยชาริออตนะคะมันเป็นพลังงานกรกฎเป็นการคอนเฟิร์มนะคะว่าเนื้อคู่เพื่อนๆดูแล้วเป็นคนติดบ้านรักครอบครัวเทคแคร์คนรักตัวเองดีมากเพื่อนๆเลยอาจจะรู้สึกดีต่อใจนะคะแล้วได้6 ดาบกับเดอะชาริออตต้องทักนะคะดูแล้วเขาเป็นคนที่เดินทางเยอะนะคะหรือขับรถเยอะเหมือนชอบไปในที่ที่สุขสงบอะไปเที่ยวทะเลแหล่งน้ำที่มันสุขสงบหรือไปในที่ที่ปลีกวิเวกเงียบๆคีย์เวิร์ดคือไปที่เงียบๆและสบายใจแล้วพอเป็นเนื้อคู่กันเพื่อนๆก็อาจจะโดนเขาลากให้แบบเดินทางไปด้วยนะคะดูแล้วเพื่อนๆเป็นฝ่ายโดนลากไปนะคะ แต่เพื่อนๆจะแฮปปี้เดี๋ยวต่อมาดูหลังไพ่ The Chariot กันบ้างเนี่ยได้ Ace of Wands ออกมานะคะใบเนี่ยมาเพื่อคอนเฟิร์มเนื้อคู่เพื่อนๆเขาเป็นคนที่ไอเดียจินตนาการอะไรเริ่มบุกเบิกไม่เหมือนคนอื่นล้ำลึกซึ้งไม่เหมือนคนอื่นคือมันเป็นจุดเด่นเขาเลยว่าคนเนี้ยไอเดียดีนี่คือคีย์เวิร์ดนะคะเป็นคนกล้าคิดกล้าทำเวลาจะตัดสินใจทำอะไรทีนึงคือไม่มีใครห้ามเขาได้นะคะคือบุกตะลุยไปข้างหน้าเท่านั้นเป็นคนที่มีนิสัยเหมือนกล้าคิดกล้าฝันด้วยนะคะเหมือนหลายคนอาจจะมองว่าแบบฝันใหญ่เกินเป็นไปไม่ได้แต่เจ้าตัวจะแบบเป็นไปได้ทำไมจะเป็นไปไม่ได้แล้วจะทำได้จริงๆด้วยนี่คือคีย์เวิร์ดนะคะเหมือนเขาฝันใหญ่แล้วไปถึงนี่คือแบบจุดเด่นเขานะคะมาดูหน้าไพ่กันบ้างนะคะได้พลังงานของ The Magician 10 ถ้วย9 ถ้วย10 ไม้เท้า The Tower แล้วก็ได้4 เหรียญออกมานะคะมาดูกันเลยได้ The Magician เนี่ยตรงเนี้ยคอนเฟิร์มนะคะเนื้อคู่เพื่อนๆจริงๆเขาเป็นคนที่มีทักษะรูปโฉมที่สามารถเป็นจุดสนใจของผู้คนได้เหมือนกับเป็นเด็กผู้ชายที่ถือกุหลาบตรงเนี้ยแล้วผู้คนมอง The Magician มันเป็นพลังงานของสกิลทักษะเนื้อคู่เพื่อนๆมีทักษะอะไรบางอย่างที่โดดเด่นมากชำนาญมากเก่งมากจนแบบเขาสร้างอะไรออกมานี่คือผู้คนจะสนใจจะมองสิ่งที่เขาสร้างนี่คือจุดเด่นของเขาเลยนะคะเนื้อคู่เพื่อนๆเป็นคนเก่งแต่เก่งยังไงก็จะมีจุดที่ยั้งตัวเองเอาไว้ไม่ให้เกินหน้าเกินตาใครบางคนอย่างที่บอกไปนะคะแล้วได้ The Magician ต้องพูดนะคะมันเป็นพลังงานของ Manifest ถ้าหากว่าเพื่อนๆมีคิดในใจว่าแบบลูกช้างอยากได้เนื้อคู่แบบไหนนะคะแนะนำนะคะให้เขียนออกมาหรือวาดออกมาให้มันแบบชัดเจนเป็นลายลักษณ์อักษรคิดและเขียนวาดออกมาให้เหมือนกับมันเกิดขึ้นจริงแล้วคิดแบบเวลาเรารักกันจะเป็นยังไงอยู่ด้วยกันจะเป็นยังไงชีวิตประจำวันจะเป็นยังไงแบบคิดให้มันเหมือนจริงนะคะทะเลาะกันจะเป็นยังไงอยากให้เขามีนิสัยแบบปณีประนอมมีเหตุมีผลอะไรยังไงไหมเนี่ยคิดให้มันของจริงนะคะตูมโกโก้ครันนะคะ Magician มีโอกาสได้จริงนะคะถัดมาเพื่อนๆได้พลังงานของ10 ถ้วยออกมาเนื้อคู่ของเพื่อนๆคือจะวนเวียนอยู่กับพลังงานครอบครัวเยอะนะคะเหมือนอาจจะมีนิสัยผูกพันกับครอบครัวบรรพบุรุษวัฒนธรรมของครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยสุดสัปดาห์ต้องไปเยี่ยมครอบครัวมีวัฒนธรรมเทศกาลตรุษจีนอะไรอย่างเงี้ยให้นึกถึงคำว่าครอบครัวเอาไว้นะคะไลฟ์สไตล์ชีวิตของเนื้อคู่เพื่อนๆจะวนเวียนอยู่กับครอบครัวเยอะมากเผลอๆมาจากครอบครัวใหญ่ก็ได้นะคะถ้าไม่ใช่ครอบครัวใหญ่ก็คือต้องมีความผูกพันสูงกับครอบครัวคือต่อให้อยู่กันแค่2 คนแม่ลูกก็จะซีปึกมากเพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆเป็นเนื้อคู่กับเขานะคะเขาอาจจะแบบลากเพื่อนๆไปรู้จักครอบครัวเขาด้วยเพื่อนๆจะได้เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเขานะคะมีพลังงานของความอบอุ่นออกมาสูงนะคะซึ่งเราก็อ่านเรื่องความอบอุ่นไปได้ตั้งแต่แรกแล้วอยู่กับเนื้อคู่เพื่อนๆจะรู้สึกว่าไม่โดดเดี่ยวไม่เหงาอบอุ่นนะคะเหมือนมีคนดูแลเทคแคร์เราหลายคนตั้งแต่แบบเรามาอยู่กับเนื้อคู่เนี่ยไม่ใช่แค่เนื้อคู่เขาดูแลเราดีแต่แบบแม่ของเนื้อคู่น้องของเนื้อคู่อากงอาม่าเนื้อคู่เทคแคร์เราดีนะคะแล้ววันนี้แก้วอ่าน Ten of Cups มันเป็นพลังงานของการที่เนื้อคู่เพื่อนๆเหมือนมีชื่อเสียงในกลุ่มสังคมเนี่ยยิ่งติดกับ The Magician ด้วยเหมือนถ้าเขาเข้าไปในงานเลี้ยงงานสังคมอะไรบางอย่างจะอยู่ในตำแหน่งคนดังจะมีแต่คนรู้จักเขานี่คือคีย์เวิร์ดนะคะแล้วจากไพ่ Ten of Cups นะคะดูแล้วเป็นไปได้ว่าเขาเหมือนมีความจริงจังเรื่องอาหารการกินมันฟังดูแปลกแต่แบบแกจะพูดนะคะเหมือนตัวเนื้อคู่เพื่อนๆเขาโตมาในครอบครัวหรือสภาพแวดล้อมที่ซีเรียสเรื่องอาหารนี่คือคีย์เวิร์ดครอบครัวเขาอาจจะทำงานสายอาหารก็ได้หรือชอบทำอาหารก็ได้หรือแบบเป็นเอเชียอิตาลีอะไรที่เหมือนจริงจังเรื่องกิน
จะเกิดปัญหาอะไรในชีวิตขึ้นไม่รู้แต่ลูกกินข้าวหรือยัง อ่านหนังสือสอบหนักแค่ไหนแต่เอาเค้กหน่อยไหมลูกอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยมันไม่เจอกันตั้งหลายเดือนหลายปีมาเจออีกทีเฮ้ยผอมอะไรนะไดเอทหรอไดเอทคืออะไรไม่ได้เอากินเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยเขามาจากอย่างนี้นะคะกลุ่มสังคมครอบครัวประเพณีที่แบบเรื่องกินเรื่องใหญ่ต้องกินก่อนเพราะแบบการมีอะไรใส่ท้องมีเนื้อมีหนังอุดมสมบูรณ์มันเป็นแบบสัญลักษณ์ว่าแบบมีชีวิตที่ดีไงเพราะฉะนั้นอาหารจะเป็นเรื่องใหญ่นะคะโยนเนื้อคู่สแตนบายเพื่อนๆอาจจะน้ำหนักตัวเพิ่มเนื้อคู่เพื่อนๆเลยซีเรียสเรื่องออกกำลังกายหรือเปล่าที่เราอ่านไปตอนแรกคืองานยุ่งยังไงต้องมีจัดตารางไปออกกำลังกายเพราะเนี่ยเลี้ยงดูปูเสือดีมากนะคะถัดมาได้พลังงานของ9ถ้วยออกมานะคะ9ถ้วยเป็นพลังงานของ make a wish ขอพรแล้วสมหวังดั่งใจฮัลโหลเพื่อนๆได้ The Magician และ9ถ้วยออกมานะคะก็ดูแล้วแบบไพ่คอนเฟิร์มมากเพื่อนๆอยากจะได้เนื้อคู่อยากมีชีวิตรักแบบไหนขอพรดีๆนะคะขอให้ดีเพราะเดี๋ยวได้จริงนะคะปรบมือแล้วจาก9ถ้วยนะคะเนี่ยถือตะกร้าปิกนิกมาแล้วติดกับ10ถ้วยแก้วจะย้ำเนื้อคู่เพื่อนๆซีเรียสเรื่องอาหารการกินคือถ้ามันมีจุดที่เพื่อนๆรู้สึกว่าโอ้โหชีวิตเรามันเฟลมากมันดำดิ่งมันเซ็งมากอะไรเงี้ยวิธีเทคแคร์ของเนื้อคู่เพื่อนๆคือเอาอาหารมาให้จะเลี้ยงดูปูเสือเพื่อนๆดีมากลากเพื่อนๆไปปิกนิกกินขนมปังไหมกินน้ำไหมกินผลไม้ไหมกินนู่นกินนี่ไหมคือจะแบบซีเรียสเรื่องกินอ่ะการกินคือการเยียวยาทุกอย่างนี่คือคอนเซปต์เนื้อคู่เพื่อนๆนะคะ แล้วเนื่องจากได้ The Magician แล้วก็9ถ้วยขนาบ10ถ้วยนะคะถ้าหากว่าเพื่อนๆมีความฝันว่าแบบอยากสร้างครอบครัวแบบไหนเดี๋ยวจะ manifest สร้างครอบครัวในฝันได้กับเนื้อคู่นะคะปรบมือมีโอกาสสร้างครอบครัวด้วยกันสูงนะคะได้พลังงานของ10ไม้เท้าออกมานะคะดูแล้วเนื้อคู่เพื่อนๆเขาอยู่ในตำแหน่งเป็นคนแบกรับความรับผิดชอบอะไรหลายๆอย่างงานเขาอาจจะอยู่ในตำแหน่งแบบอย่างที่บอกนะคะอาจจะต้องคิดต้องนำริเริ่มด้วยตัวเองเยอะเลยต้องรับผิดชอบเยอะหรือแบบเป็นที่ไว้ใจของผู้หลักผู้ใหญ่เป็นมือซ้ายมือขวาของหัวหน้าความรับผิดชอบก็เลยเยอะหรือเป็นเสาหลักของครอบครัวก็ต้องรับผิดชอบเยอะเหมือนกันนะคะเพื่อนๆจะรู้สึกว่าเนื้อคู่เราเป็นคนทำงานหนักทำงานเยอะแล้วเจ้าตัวเป็นคนที่อารมณ์เซนซิทีฟอย่างที่บอกไปนะคะคือต่อติดกับทุกคลื่นอารมณ์ของทุกสรรพสิ่งภายใต้พระอาทิตย์ดวงเนี่ยเห็ดสปอร่าหมาแมวกะทิมะพร้าวคือเข้าใจความรู้สึกของทุกอย่างก้อนหินก็เข้าใจเพราะฉะนั้นเจ้าตัวเลยอาจจะมีนิสัยไปแบกรับอารมณ์ความรู้สึกของสิ่งมีชีวิตอื่นๆไว้ในตัวเยอะอะ อุ้ยก้อนหินโดนเตะก้อนหินจะเจ็บไหมนะปลูกมันฝรั่งมันมีมันฝรั่งส่วนหนึ่งออกมาดีมากได้ขายแต่มันฝรั่งส่วนหนึ่งไม่ผ่านคุณภาพไม่มีใครให้ค่าอุ้ยสงสารมันฝรั่งจังพยายามแทบตายให้แบบเติบโตมาแต่ว่าเราแบบโตมาได้แค่นี้มนุษย์หาว่าเราต่ำกว่ามาตรฐานก็เลยไม่ได้ถูกส่งขายในราคางามอุ้ยสงสารหัวมันฝรั่งจังเนี่ยเป็นคนแบบเนี้ยคือแบกรับทุกคลื่นอารมณ์ความรู้สึก เขาเล่นเหมือนแบกโลกแบกจักรวาลไว้บนบ่าทั้งใบอ่ะโดยไม่รู้ตัวให้นึกถึงคนแบบนี้เอาไว้นะคะมันเลยเป็นที่มาว่าทำไมเขาเข้าใจอารมณ์ความรู้สึกเพื่อนๆดีมากทำไมเพื่อนๆรู้สึกอบอุ่นทำไมรู้สึกว่ามองตาเธอก็เข้าใจความรู้สึกฉันแล้วเพราะนี่คือที่มาเขาแบกจักรวาลเอาไว้ในใจบนบ่าของตัวเองนะคะนิสัยนี้บางครั้งมันก็ทำให้เขาเหนื่อยเองนะคะเบิร์นเอาเอง คือแบบเศร้ากับทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยฟังเพลงเกาหลีแบบหน้าอุ้ยเศร้าร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยก็อย่างที่บอกนะคะหันไปแบบอุ้ยใบไม้หลุดออกจากต้นไม้อุ้ยเศร้าใบไม้หลุดออกจากต้นไม้อ่ะมันเติบโตอยู่กับต้นไม้ผูกพันกันมานานไหมก็ไม่รู้ต้องมาหลุดออกจากต้นไม้อุ้ยเนี่ยบางทีเขาก็แบกอะไรเยอะเกินนะคะ อยู่กับเนื้อคู่เพื่อนๆอาจจะต้องอยู่ในตำแหน่งแบบไปสะกิดเขานิดนึงอะว่าปล่อยต้นไม้ก้อนหินไปบ้างก็ได้หัวมันฝรั่งมันจะมีบางหัวที่โตไม่เต็มที่ก็มันเป็นธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยเราต้องเป็นฝ่ายไปสะกิดเขาอะนะคะบางครั้งได้พลังงานของ The Tower ออกมาตรงเนี้ยน่าสนใจนะคะมันมีพลังงานของการที่เนื้อคู่เพื่อนๆอะจะมาสร้างความเปลี่ยนแปลงในชีวิตเพื่อนๆแบบครั้งใหญ่กระทันหันเหมือนทำให้เพื่อนๆได้เริ่มต้นชีวิตบทใหม่ได้ลืมตาตื่นมองชีวิตในมุมมองใหม่ในแบบที่ไม่เคยมองมาก่อนการเปลี่ยนแปลงนี้มันจะเสมือนกับการให้เพื่อนๆเริ่มต้นชีวิตบทใหม่เหมือนกอบกู้ชีวิตเพื่อนๆเลยอะเพื่อนๆเหมือนกับเป็นผู้ชายในภาพอะที่ยื้อผมผู้หญิงคนนี้เอาไว้อะเพื่อนๆอาจจะอยู่ในจุดที่เหมือนกำลังแย่กำลังแบบเซ็งอะไรบางอย่างที่เราแบบไม่พอใจกับจุดนี้ในชีวิตอะแล้วเนื้อคู่เพื่อนๆอาจจะเข้ามาแบบฉุดเพื่อนๆกลับขึ้นมาให้เริ่มต้นชีวิตบทใหม่ได้เขาอาจจะมาเข้าใจอะไรเพื่อนๆได้ในแบบที่คนอื่นไม่เข้าใจมันเลยกอบกู้เพื่อนๆขึ้นมาได้อะเรารู้สึกว่า
เฮ้ยเราไม่ได้คิดเยอะไปเองเราไม่ได้ผิดเราต้องไม่โทษตัวเองเนี่ยมันมีคนเข้าใจเราแบบนี้อยู่มันมีการกอบกู้เกิดขึ้นมานะคะแล้วอยู่กับเนื้อคู่เพื่อนๆอย่างที่บอกจะมีมุมมองชีวิตใหม่ในแบบที่ไม่เคยมองมาก่อนเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่อะนะคะเช่น100 วันพันปีเพื่อนๆอาจจะไม่เคยสงสารก้อนหินใบไม้หัวมันฝรั่งเดี๋ยวจะได้สนใจแล้วเดี๋ยวจะได้เริ่มคิดแล้วว่าแบบหรือหัวมันฝรั่งมันก็น่าสงสารแท้อะไรอย่างเงี้ยหรือแบบเฮ้ยคนเราสามารถเทคแคร์ดูแลคนอื่นได้มากขนาดนี้เลยเหรอการที่เรารู้จักดูแลเทคแคร์คนอื่นขนาดนี้มันทำให้เราแบบเข้าใจความเป็นมนุษย์มากขึ้นในแบบที่เราไม่เคยเข้าใจมาก่อนอย่างเงี้ยอันนี้ยกตัวอย่างให้เห็นภาพนะคะว่าเนื้อคู่เพื่อนๆเหมือนจะทำให้เพื่อนมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เรื่องมุมมองชีวิตนะคะถัดมาได้พลังงานของ Four of Pentacles นะคะดูแล้วเนื้อคู่เพื่อนๆเป็นคนที่เก็บอะไรอยู่กับตัวเยอะจริงนะคะคืออารมณ์ความรู้สึกเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องวางแผนชีวิตอะไรเก็บอยู่กับตัวเยอะมากนะคะมันเลยมีไพ่10 ไม้เท้าออกมาเขาแบกทุกอย่างไว้กับตัวนะคะแล้วจากไพ่ Four of Pentacles สำหรับนี้ดูแล้วเนื้อคู่เพื่อนๆเป็นคนที่แคร์เรื่องคนรักครอบครัวสูงมากจะแบกเรื่องเนี้ยเยอะที่สุดเพราะฉะนั้นเนื้อคู่เพื่อนๆอาจจะอยู่ในตำแหน่งเป็นเสาหลักของครอบครัวนะคะแล้วได้ The Tower ติดกับ Four of Pentacles ดูแล้วเนื้อคู่เพื่อนๆจะเป็นคนที่ทำให้เพื่อนๆได้ก้าวออกมาจาก Comfort Zone นี่คือคีย์เวิร์ดนะคะจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เลยถ้าเพื่อนๆเคยคิดว่าเราไม่กล้าทำอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะกล้าเดินทางกล้าริเริ่มพอเนื้อคู่เพื่อนๆแบบแบ็กอัพเพื่อนๆได้ดีมากนะคะได้ fertility ดูแล้วคอนเฟิร์มนะคะเนื้อคู่เพื่อนๆเหมือนกับเป็นคนที่มีความเป็นนักสร้างในตัวนะคะมีได้รับความไว้วางใจเชื่อใจจากผู้คนรอบตัวให้แบบเป็นผู้นำให้แบบสร้างอะไรบางอย่างแล้วเจ้าตัวสร้างได้ดีนะคะเพราะมีอารมณ์ร่วมในการสร้างอย่างที่เราอ่านไปอะไรก็ตามที่เนื้อคู่เพื่อนๆสร้างแล้วตัดสินใจจะสำเร็จมักจะสร้างได้จริงๆหว่านเมล็ดอะไรไปออกดอกออกผลออกมาดีเสมอนะคะแล้วได้ fertility ออกมานะคะแล้วแก้วรู้สึกตาสะดุดกับเบบีใน Four Pentacles ดูแล้วเพื่อนๆกับเนื้อคู่มีโอกาสได้สร้างครอบครัวแล้วมีเบบีด้วยกันเนาะปรบมือแล้วดูแล้วมันมีพลังงานของความอุดมสมบูรณ์ออกมาเยอะอะนะคะมันมีเหมือนพลังงานเนื้อคู่เพื่อนๆอาจจะซีเรียสเรื่องอุดมสมบูรณ์แบบยั่งยืนระยะยาวก็เลยเป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นคนลงทุนเรื่องที่ดินทำสวนทำผลไม้ปลูกผักเองอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเป็นคนแบบมองว่าการเกษตรถ้าสร้างเองได้มันยั่งยืนระยะยาวมันมีคีย์เวิร์ดนี้ออกมานะคะและต้องย้ำนะคะสีแดงนี่คือขยันออกมามากเนื้อคู่เพื่อนๆเป็นอะไรบางอย่างกับสีแดงหรือสีโทนอุ่นโทนร้อนอะแต่งตัวแนวนี้ขึ้นนะคะเดี๋ยวต่อมาดูลูกเต๋าเพื่อดูข้อมูลเพิ่มเติมกันได้น็อตโหนดพฤษภแล้วก็ได้เรือนที่10ออกมานะคะดูแล้วนะคะเนื้อคู่เพื่อนๆเป็นคนทำงานเก่งนะคะมีชื่อเสียงตำแหน่งหน้าที่การงานมั่นคงมากจากเรือนที่10เป็นเจ้าคนในคนหรืออย่างน้อยก็อย่างที่บอกนะคะเป็นมือซ้ายมือขวาของหัวหน้าดูแล้วการงานไปได้ดีมากจนแบบมั่นคงสูงมากอยู่กับเนื้อคู่เพื่อนๆไม่ต้องกังวลเรื่องนี้เลยอะไม่ต้องกังวลเรื่องงานเงินอะไรคือมั่นคงมากมีกินมีใช้นะคะแล้วดูแล้วเจ้าตัวเป็นคนที่วางแผนเรื่องงานและบริหารเงินเป๊ะมากเขาจะมีมุมเปย์เพื่อนๆแต่เปย์ยังไงก็แบบอยู่ในขอบเขตเป็นไปตามแผนที่เขาวางเอาไว้พูดง่ายๆเขาไม่ประมาทนะคะเพราะฉะนั้นเพื่อนๆสบายใจได้เลยอยู่กับคนเนี้ยไม่เดือดร้อนนะคะดูแล้วนะคะเนื้อคู่ของเพื่อนๆเหตุผลที่เขาซีเรียสเรื่องคนรักครอบครัวมากอาจจะเป็นเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยครอบครัวเขาอาจจะเคยมีประวัติแบบการงานการเงินไม่มั่นคงมาก่อนคือเคยมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ลำบากนะคะเช่นต้องไปตั้งตัวในถิ่นใหม่แล้วแบบเริ่มต้นจากศูนย์หรือที่บ้านเคยฐานะไม่ดีแล้วผ่านช่วงเวลาลำบากมาด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยเขาเคยมีช่วงเวลาที่ยากอย่างนั้นมาก่อนนะคะเหมือนแบบมันยากจนแบบเคยป่วยกายป่วยใจเคยดำมืดมากอะไรอย่างเงี้ยแต่เนื้อคู่เพื่อนๆอย่างที่บอกเขามีพลังงานราชสีห์ซ่อนอยู่ในตัวต่อให้ไม่ยอมเฉิดฉายเต็มที่ก็ตามแต่เขามีมุมเฉิดฉายอยู่นะคะเป็นคนไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตาก็เลยอาจจะแบบเยียวยาตัวเองให้แบบกลับมาแข็งแกร่งแล้วสามารถพลิกชีวิตให้กลายเป็นความมั่นคงทางการงานการเงินได้นะคะพอมั่นคงได้ปุ๊บก็เลยจริงจังมากว่าวิถีชีวิตความเป็นอยู่บ้านครอบครัวของเราต้องแบบไม่กลับไปแบบยากลำบากเหมือนเมื่อในอดีตอีกแล้วอันนี้อาจจะมีประวัติเชิงนี้นะคะมาดูจุดเด่นหรือสัญญาณที่บอกว่าคนนี้คือเนื้อคู่ของเพื่อนๆกันบ้างนะคะได้ the heart of the matter love who you are แล้วก็ได้ like attract likes นะคะ the heart of the matter ใบเนี้ยแกจะย้ำไปเรื่อยๆเนื้อคู่เพื่อนๆ เป็นคนที่เหมือนมีเซนส์ดีสัญชาตญาณดีแล้วมักจะฝันเห็นอะไรบางอย่างแบบมีนัยสำคัญพูดง่ายๆเนื้อคู่เพื่อนๆเป็นคนตอบติดกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาจักรวาลได้
เขาเป็นคนมีความเชื่อเรื่องนี้เป็นทุนเดิมเหมือนเป็นคนเชื่อเรื่องเซนส์เรื่องจิตวิญญาณอย่างเงี้ยแล้วเหมือนมันเลยทำให้เขาร่วมมือกับเทวดาจักรวาลได้ดีอะต่อติดได้ดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาจักรวาลส่งสัญญาณอะไรมาเขาจะเก็ตอะ จะมีนิสัยแบบนี้เพราะฉะนั้นตอนอยู่กับเนื้อคู่มันจะมีสักแวบเนี่ยที่เพื่อนๆเหมือนกับแอบงงเขาว่าทำไมวันดีคืนดีตื่นขึ้นมาแล้วทำสิ่งนี้ทำไมแบบวันดีคืนดีโดนบันดาลใจให้ไปทำสิ่งนั้นอะไรอย่างเงี้ยเพราะเหมือนเขาต่อติดอะไรของเขาอยู่อะนะคะมี2ออกมานะคะ2มันเป็นพลังงานของความเป็นคู่ความฮาร์โมนีมันยิ่งคอนเฟิร์มอะว่าเนื้อคู่ของเพื่อนๆกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาจักรวาลนี่คือต่อติดกันเข้ากันได้ดีมากเหมือนเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแล้วอะต่อติดกันได้ดีถึงขนาดนั้นนะคะแล้วดูแล้วนะคะมีพลังงานของความปกป้องออกมาสูงเนื้อคู่ของเพื่อนๆนะคะดูแล้วเขาจะเป็นคนที่มีนิสัยอย่างที่บอกเลยปกป้องคนรักครอบครัวดีมากเพื่อนๆสามารถนอนตาหลับได้สบายใจเหมือนกับเนี่ยเหมือนเด็กคนเนี้ยนอนได้เลยปิดตาแล้วหลับได้แบบสบายใจมากไม่ต้องกังวลว่ามันจะปลอดภัยไหมมันจะอันตรายไหมคนนี้จะทำร้ายเราไหมไม่ต้องกังวลนะคะคือคนนี้เขามีพลังงานปกป้องสูงเป็นที่ปลอดภัยสบายใจให้กับเพื่อนๆได้เขาจะดูแลเพื่อนๆดีมากนี่คือคีย์เวิร์ดนะคะได้2ออกมามันเป็นพลังงานคู่นะคะอย่างที่บอกดูแล้วเพื่อนๆกับเนื้อคู่คีย์เวิร์ดนึงคือเข้ากันได้ดีมากจะเข้ากันได้ดีสุดๆพูดคุยอะไรก็เข้าใจกันได้ดีมากต่อให้ความเห็นต่างกันก็จะมีจุดที่ประนีประนอมมาตรงกลางได้จะเป็นคู่ที่มีจุดเด่นที่ไม่ทะเลาะไม่ท็อกซิกไม่ดราม่าไม่เถียงไม่เอาชนะนะคะคือเป็นคู่ที่เหมือนโอเคถ้ามันคิดไม่เหมือนกันจริงๆพยายามมาตรงกลางประนีประนอมใจเย็นนะคะถ้าหากอีกฝ่ายมีนิสัยลักษณะนี้อาจจะเป็นสัญญาณว่าฮ่าเขาคือเนื้อคู่ของเพื่อนๆนะคะแล้ว2ออกมาอย่างนี้บวกกันได้4เป็นพลังงานของ foundation รากฐานที่มั่นคงนะคะการงานการเงินบ้านครอบครัวมีโอกาสสูงนะคะที่เพื่อนๆกับเนื้อคู่จะได้สร้างครอบครัวด้วยกันได้พลังงานของ Love Who You Are ออกมานะคะจุดเด่นของเนื้อคู่เพื่อนๆคือดูแล้วเขาจะรักเพื่อนๆในแบบที่เพื่อนๆเป็นเพื่อนๆจะเห็นเองอะว่าตั้งแต่อยู่กับคนนี้เขาไม่พยายามเปลี่ยนอะไรในตัวเพื่อนๆเลยเราเป็นคนที่มีจุดแข็งจุดอ่อนอย่างนี้จุดเด่นอย่างนี้เราชอบอันนี้เราไม่ชอบอันนี้ก็เป็นไปตามนั้นนะคืออย่างที่บอกเขามีพลังงานประนีประนอมสูงเขาไม่ได้มาพยายามแบบหักหาน้ำใจบังคับบงการเพื่อนๆว่าต้องเป็นไปอย่างนั้นอย่างนี้มีกฎเกณฑ์อย่างนี้เห็นต่างกันเขาต้องแบบเอาชนะให้เพื่อนๆเปลี่ยนเป็นแบบที่เขาชอบให้ได้อะไรอย่างเงี้ยไม่มีนะคะคือเพื่อนๆเป็นแบบไหนก็เป็นแบบนั้นอะแล้วเขาก็จะชอบเพื่อนๆในแบบนั้นเลยเพราะฉะนั้นอยู่กับเนื้อคู่มันจะมีพลังงานอย่างนึงออกมานะคะเพื่อนๆรู้สึกว่าเป็นอิสระภาพมากสบายใจมากความรู้สึกที่เราไม่ต้องฝืนไม่ต้องถูกบังคับบงการให้อึดอัดใจอ่ะมันดีต่อใจอันนี้คือคีย์เวิร์ดนะคะได้พลังงานของ like attracts like นะคะดูแล้วเพื่อนๆกับเนื้อคู่อ่ะจะชอบอะไรเหมือนกันนะคะมีเลข2ออกมาตามนั้นนะคะอย่างที่บอก2มันเป็นพลังงานของคลื่นนะคะความเข้ากันได้ความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันอ่ะเพื่อนๆกับเนื้อคู่อ่ะเข้ากันได้ดีมากเพราะชอบอะไรเหมือนกันเกลียดอะไรก็เหมือนกันเบื่ออะไรก็เหมือนกันหมดอ่ะนะคะเผลอๆจะเหมือนจนเหมือนเป็นเงาสะท้อนเราอ่ะเหมือนจนน่ากลัวนะคะคือจะมีจุดที่ต่างกันบ้างไม่ชอบกันบ้างแต่จุดที่ต่างตรงนั้นอ่ะมันประนีประนอมแล้วมาส่งเสริมเกื้อกูลกันได้แล้วส่วนที่มันไม่ต่างอ่ะก็จะเหมือนเพื่อนๆสุดๆไปเลยเพื่อนๆจะรู้สึกว่าแบบนี่คือเราในอีกเวอร์ชันหนึ่งอ่ะ เนื้อคู่เพื่อนๆจะให้ความรู้สึกอย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นถ้าอีกฝ่ายมีพลังงานอย่างนี้นี่คือสัญญาณว่าเขาคือเนื้อคู่นะคะ I'm so bored I love to smirk I'm so extrovert นะคะและใช่แล้ว3ใบนี้นะคะถ้าเพื่อนๆรู้สึกคุ้นๆเป็นไพ่ที่แก้วทำขึ้นมาเองนะคะเพื่อใช้เป็นการส่วนตัวเวลาแบบแก้วอยากอ่านไพ่อะไรอย่างนี้นะคะอันนี้บอกเฉยๆนะคะเผื่อเพื่อนๆรู้สึกคุ้นๆแฮะแมวชมพูนี้ ไพ่แก้วเองนะคะดูแล้วนะคะสัญญาณที่บอกว่าคนนี้คือเนื้อคู่เพื่อนๆก็คือเขาแวบแรกอ่ะมันจะเหมือนกับเขาเป็นคนน่าเบื่อเพื่อนๆอาจจะรู้สึกว่าคนนี้ดูใช้ชีวิตน่าเบื่อหรือคนรอบข้างอาจจะมองว่าเขาน่าเบื่อเพราะเขาจะเหมือนมีมุมแบบเฟดตัวเข้าแสงสลัวเงามืดเป็นมอสสปิริตอย่างที่เราอ่านไปตอนแรกอ่ะเขาจะนิ่งๆอ่ะนะคะมีอะไรก็เก็บไว้กับตัวไม่เฉิดฉายเกินไปอะไรอย่างเงี้ยดูแบบนี้ไม่ค่อยมีสีสันแต่ I love to smirk ออกมา อย่าประมาทเนื้อคู่ ไม่ได้แบบน่าเบื่ออย่างที่ตาเห็นเพราะอย่างที่บอกข้างในเขามีความเป็นราชสีห์มีพลังงานศักยภาพเฉิดฉายอยู่ในตัวนะคะต้องรู้จักเขาถึงจุดหนึ่งแล้วเพื่อนๆจะเริ่มสังเกตเห็นว่าเฮ้ยคนนี้เหมือนเป็นคนรูปโฉมงามมีศักยภาพโดดเด่นได้
แต่แค่ทำตัวให้กลมกลืนไปกับความเงียบเฉยๆเฮ้ยเราประมาทคนนี้ไปเยอะเนี่ยมันจะมีคีย์เวิร์ดนี้ออกมานะคะเราได้ I'm so extrovert อันเนี้ยสนุกรู้จักจริงๆไม่น่าเบื่ออย่างที่คิดนะคะเนี่ยมันตรงกันข้ามเลย I'm so bored คือแบบเบื่อมาก I'm so extrovert คือมันเป็นไปได้ว่าเนื้อคู่เพื่อนๆมี2ด้านอยู่ในตัวจริงๆอ่ะด้านแรกคือเขาจะชอบทำตัวเหมือนกับเขารู้สึกเบื่อกับทุกอย่างบนโลกใบนี้ทำให้บุคลิกเขาดูนิ่งดูน่าเบื่อตามไปด้วยเรารู้สึกว่าเขาดูน่าเบื่อแต่พอรู้จักจริงๆจะมีอีกบุคลิกนึงคือสนุกมากเป็นคนที่เผลอๆนะคะร้องเพลงเก่งเต้นเก่งหัวเราะเสียงดังเป็นคนสนุกเวลาจะเข้าสังคมคือจะมีบุคลิกเข้าสังคมโดยเฉพาะหรือถ้าเขาไว้วางใจเพื่อนๆมากอินเลิฟกับเพื่อนๆมากเขาจะเป็นคนบันเทิงมากชวนเพื่อนๆแบบไปเที่ยวพักผ่อนในที่ที่มีความสุขสงบแต่ในที่ที่มีความสุขสงบนั้นน่ะเพื่อนๆกับเขาจะสนุกกันสุดเหวี่ยงอย่างเงี้ยงงไหมเหมือนกันไปในที่ที่แบบแหล่งน้ำดูนิ่งสงบแต่กิจกรรมที่ทำคือสนุกมากหัวเราะอะไรอย่างเงี้ยปาร์ตี้เต้นอะไรอย่างงี้กัน2คนเนี่ยจะมีคาแรคเตอร์แบบนี้นะคะถ้าเขาทำให้เพื่อนๆเซอร์ไพรส์ในเชิงนี้ก็อาจจะเป็นสัญญาณว่าเขาคือเนื้อคู่นะคะเดี๋ยวต่อมาดูลูกเต๋าเพื่อดูข้อมูลเพิ่มเติมกันได้ดาวอังคารได้พฤษภแล้วก็ได้เรือนที่6ออกมานะคะว้าวลัคนาเมษพิจิกพฤษภกันอาจจะมีนัยสำคัญอะไรบางอย่างนะคะสัญญาณที่บอกว่าคนนี้คือเนื้อคู่เพื่อนๆดูแล้วลูกเต๋าย้ำว่าเนื้อคู่เพื่อนๆเป็นคนทำงานเก่งเป็นคนเก่งเรื่องคิดวิเคราะห์วางแผนทำอะไรทุกอย่างเป็นระบบจัดการทุกอย่างเรียบร้อยดีเป็นคนที่ทำอะไรบางอย่างแล้วเกี่ยวกับการดูแลบำบัดรักษาเยียวยาผู้คนหรือเป็นที่ปรึกษาให้ผู้คนหรือมีนิสัยชอบช่วยเหลือคนอื่นได้หรืองานเขามีพลังงานไปบำบัดรักษาเยียวยาอย่างที่อ่านไปนะคะอาจจะเป็นคนดูแลเรื่องความเฮลตี้สุขภาพร่างกายตัวเองดีด้วยนะคะเป็นคนเนียบนะคะบ้านเสื้อผ้าหน้าผมเล็บอะไรเงี้ยดูแล้วมันจะสะอาดมันจะเป๊ะได้พลังงานของดาวอังคารและพฤษภออกมานะคะดูแล้วเขามีนิสัยอย่างหนึ่งคือทำงานหนักทำงานเต็มที่สู้ตายเพื่อให้ชีวิตของตัวเองมีความมั่นคงและอุดมสมบูรณ์อย่างที่บอกนะคะเนื้อคู่เพื่อนๆมีคติที่ว่าจะไม่กลับไปลำบากเหมือนในวัยเด็กวัยเยาว์ในอดีตอีกแล้วคือสู้ตายเพื่อให้ชีวิตมีความมั่นคงอุดมสมบูรณ์ไปตลอดกาล forever and ever เป็นคนมีคติแบบนี้นะคะเดี๋ยวต่อมาดูตัวเลขนำโชคกันได้52-1นะคะ52-1อาจจะเป็นตัวเลขที่มีนัยสำคัญอะไรบางอย่างนะคะตัวเลขวันที่เบอร์โทรอายุได้หมดเลยและนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดที่แก้อ่านได้จากไพ่ค่ะหากเพื่อนๆสนใจดูแบบ extended เพิ่มพิเศษเพื่อดูหัวข้อเพิ่มเติมว่าพลังงานของเพื่อนๆพลังงานของเนื้อคู่และพลังงานของเพื่อนๆเนื้อคู่ตอนอยู่ด้วยกันจะเป็นยังไงสถานการณ์แบบใดที่เพื่อนๆจะได้เจอเนื้อคู่ชอบอะไรในตัวเพื่อนๆจะดึงดูดอะไรเข้ามาในชีวิตเพื่อนๆบ้างตัวเพื่อนๆในอนาคตตอนอยู่กับเนื้อคู่อยู่ในความรักความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงเทวดามีอะไรอยากแนะนำเพื่อนๆบ้างสามารถแอดไลน์ ID มาแจ้งได้นะคะว่าอยากดูไพ่หัวข้อนี้ไพ่กองนี้หลังชำระค่าวิดีโอแล้วแกจะส่งลิงก์ให้ดูนะคะถ้าหากเพื่อนสนใจสั่งซื้อนิยายทำมือของแกนะคะ Original Creature สิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าฆาตกรเราหรือกำไลหินมงคลนะคะหรือเสื้อยืด Anime Studio ที่เป็นร้านของพี่แก้วสามารถสั่งซื้อได้ในลิงก์ข้างล่างนี้นะคะและหากเพื่อนๆสนใจสมัครสมาชิกเพื่อดูคลิปพิเศษที่แก้จะอัพทุกวันที่1และ16ของทุกเดือนสามารถสมัครสมาชิกได้นะคะขอบคุณมากค่ะที่แวะมาอ่านไพ่กับแก้วในวันนี้มีอะไรเกิดขึ้นก็แวะมากระซิบบอกกันได้นะคะขอบคุณมากค่ะบาย